หยิบแบงค์ผิดหรือเปล่าน้องเอาไปอุกนะลูกเดี๋ยวเผื่อมันจะออกเป็นแดงแดงใครไปเปลี่ยนไปใครไปเปลี่ยนลำดับต่อไปจะเป็นกลุ่มคณะจังฟ้อนคนฮักการฟ้อนรำล้านนาประยุกต์นะเจ้าเปิ้นจะมาฟ้อนแหมเปิ้นบอกว่าเปิ้นมาจากเจียงใหม่จะคือฟ้อนน้อยเดียวได้จะใดชื่อการแสดงว่าฟ้อนดอกระมิงแหมกำนึงนะเจ้าแต่ว่าตะกี้เป็นคนลำปางเนาะตอนนี้เป็นคนเจียงใหม่นะเจ้าแล้วก็จะพร้อมกับการฟ้อนใกล้หลายส่งการแสดงพร้อมกันเลยนะเจ้าฟ้อนดอกระมิงอีกครั้งหนึ่งปรบมือให้กับจังฟ้อนตัวเจ้าจังหวัดเชียงใหม่กับลำปางกับไก่กันนะเจ้าปีน้องกันวันนี้เปิดมาให้หอมในเรื่องของบุญและการฟ้อนรำนะเจ้าศรัทธาเดียวกันใช่เจ้าตั้งท่าก่อนเพลงไกด์ไลน์ตะเกียเจ้าการแสดงนี้จะทรงและก็ซอฮือหันถึงเรื่องของการอ่อนช้อยของร่างกายใจเจ้าเป็นพื้นฐานของการรำไกด์ไลน์เป็นแนวทางของการรำทั้งหมดนะครับต้องยอมรับนะจ๊ะแม่ยิงประเดียวมีความเก่งนอกจากจะเป็นเรื่องการฟ้อนรำแล้วลุงเรื่องสู้รบจับศึกกับบัดได้ด้อยประจายเลยเนอะตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันเลยเรื่องของการต่อสู้ของสมัยตะเมินแม่ยิงถือว่าเป็นจ้างเท้าหลังแต่ณปัจจุบันนี่อยู่ด้านข้างนะเจ้าเคียงคู่กับประจายได้ส่งเสริมเพื่อจะคือเป็นชุมชนเป็นสังคมที่มีความสุขนะเจ้าครับคุณพี่บอกว่าเพิ่งได้เจอบัวตองวันนี้เจ้างามมากเลยยินดีเจ้าชมการแสดงไกด์ไลน์กันต่อเจ้าช่างฟ้อนเรารำอย่างมีความสุขกับยิ้มตลอดครับ
จบแล้วปรบมือดังๆแห่งกำนึงนะเจ้าเป็นขวัญกำลังใจให้กับจังฟ้อนเนาะเป็นจังฟ้อนอ่อนช้อยมาจากจังหวัดเชียงใหม่นะเจ้าจบไปกับการฟ้อนดอกระหมิงและฟ้อนใกล้ลายนะเจ้าลุงโบเจ้าจังหวัดลำปางของเฮาถือว่าเป็นจังหวัดที่มีผู้สูงอายุมากที่สุดในประเทศไทยการฟ้อนการรำการออกกำลังกายการออกมาบางคนก็มาสีสล่อซอสึงสมัยทำงานอาจจะยังบ่มีเวลาใช่เดี๋ยวนี้การออกมาก็ทำให้เราแบบสดชื่นขึ้นมีสุขภาพจิตที่ดีใช่แล้วก็บ่มีอัลไซเมอร์ตัวห่างไกลไม่ลืมครับโรคภัยกลุ่มผู้ฟังคลื่นสีขาวหรือ106.50ของเราครับที่ออกอากาศก็สดชื่นไปด้วยฟังรายการของเราลุงโบป้าดาบัวตองพี่แอร์เจ้าและวันนี้เฮากลุ่ม106.50นะเจ้าก็มาที่นี่และเดี๋ยวสักกรรมหนึ่งก็คงจะได้ยินเสียงป้าดาเนาะเสียงพี่แอร์ตอนนี้ฟังเสียงเฮาสองคนอีกสองสาวมีแฟนรายการมาถามว่าอันนี้ข้าเจ้าเป็นไผ่ข้าเจ้าบัวตองเจ้าอันนี้ก็คือลุงโบครับชายหนุ่มในร่างแก่ครับแม่นกะเพิ่นบอกว่าหัวที่มันงอกใช่ผมที่มันขาวนี่เป็นเพราะอย่างก็ต่อมันต่อยครับโดนต่อมันต่อยจังว่าเห็นว่านะเจ้าเขาส่งเสริมและสนับสนุนการฟ้อนการรำอย่างที่บอกนะเจ้านอกจากจะทำให้มีความอ่อนช้อยสวยงามยังเป็นการออกกำลังกายที่ดีนะเจ้าลำดับต่อไปเจ้าจะเป็นการแสดงของกลุ่มแม่บ้านหมู่ที่1บ้านติวกับบ้านตุ้งโป่งจะมาในการแสดงที่ชื่อชุดว่าฟ้อนเพลงประกอบชีวิตชาวนาตอนนี้คือเป็นตั้งแถวกันก่อนของบ้านทุ่งโป่งนะครับเป็นทุ่งที่สัตว์ป่ามากินนะครับโป่งก็คือดินที่เค็มนะครับทุ่งโป่งคือทุ่งนี้เป็นทุ่งที่ดินเค็มเจ้าสัตว์ป่าไม่ว่าช้างไม่ว่าเสือไม่ว่าลิงอะไรมากินที่นี่กินดินที่นี่โป่งกินดินที่นี่นะเจ้าตอนนี้คือเป็นจัดระเบียบให้ก่อนนะเจ้าครับเอาคือตรงๆซื่อๆครับเอาพ่อบ้านอยู่ที่ไหนหลบไปก่อนนะครับเดี๋ยวจะฟ้อนไม่ออกวันนี้แม่บ้านจะงามเป็นพิเศษแต่เจ้าออกบ้านมาเป็นแหนมพ้นประเดี๋ยวนี้พอแล้วพอยังสาวน้อยเป็นว่าจะนั่นนะเจ้าพ่อบ้านสุขิโยมองหลังมาแวดๆนะครับผู้ที่กำกับการแสดงนะจะไปพอกำนึ่งเพลงอาจจะมีปัญหาน้อยนึงนะเจ้าชื่อว่าเพลงชีวิตชาวนาการเป็นชาวนาลุงสมัยเป็นละอ่อนคุณลุงเคยปลูกข้าวปลูกนาก็ว่าเคยครับวิ่งบนคันนาเจ้าใช่มันสุกอ่ะในน้ำมีปลาในนามีข้าวหิวก็ไปเข้านาเจ้าตั้งอะไรตั้งจ้องตั้งอะไรนะทางนี้ตั้งจำกันตั้งจำอย่างตั้งจ้องตั้งจำซ่อปูซ่อปลากินเนาะในน้ำมีป่าในนามีข้าวสมบูรณ์อ่ะยังจังหวัดลำปางของเราเนี่ยถือว่าเป็นจังหวัดที่มีความอุดมสมบูรณ์ครับเขาห่างไกลในเรื่องของแผ่นดินไหวนี่เวลาเป็นมีเหตุร้ายๆกันเขากับบ่มีเป็นจังหวัดที่มีความสุขสบายแล้วเขาจะหันเวลาปลูกข้าวปลูกนานะลุงเนาะเขียวเนี่ยเราขับรถมาสักครู่นะครับเริ่มเหลืองแล้วเขียวแล้วก็เหลืองบางที่แล้วเนาะจะเป็นทุ่งรวงทองแล้วทุ่งโป่งเลยเป็นทุ่งที่สมบูรณ์นะละออนบะเดียวนี่อาจจะมาหู้แล้ววัตกรนี่เป็นตู้บะเดียวควายก็เป็นควายยนต์ควายเหล็กไปแล้วควายเล็กควายรถยนต์ไปแล้วใจเทคโนโลยีเข้ามาควบคุมบะเหมือนตะกอนแม่บ้านของบ้านทุ่งโป่งทุ่งติ้วใช่ไหมเจ้าดูแข็งแรงร่างกายแข็งแรงดูแต่ละคนเพราะว่าเป็นออกกำลังกายเนี่ยกล้ามเป็นมัดๆเลยนะน่ะเจ้าใช่พอบ้านเมามาเนี่ยเอาหัวโขกกับโต๊ะน็อกแต่ละคนอย่างที่บอกนะเจ้าแต่งตัวตั้งแต่เจ้าเพื่อวันนี้เลยนะเจ้ากับงานบุญงานกฐินสามัคคีที่วัดทุ่งโป่งนะเจ้าศักดิ์ศรีของวัดทุ่งโป่งชาวบ้านทุ่งโป่งต้องโชว์ให้เต็มที่เขาช่วยกันคนหนึ่งช่วยอย่างหนึ่งคนหนึ่งช่วยอย่างหนึ่งก็จะทำให้งานออกมาได้อย่างสมบูรณ์นะเจ้าพร้อมแล้วยังน้องนัดพร้อมแล้วยังจังฟ้อนพร้อมแล้วยังแม่พร้อมแล้วยังแม่ลองใส่เอวก่อนนี่ใส่เอวก่อนเดี๋ยวเส้นใส่เอวหน่อยแม่ใส่เอวหน่อยพร้อมแล้วยังแม่เดี๋ยวกันเนอะพร้อมแล้วยังอีแม่พร้อมแล้วเนาะแม่เนาะถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้กับกลุ่มแม่บ้านตัวเจ้า
เอาสายเข้าไว้สายเข้าไว้เฮาลูกสาวนาหลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดินห้วยน้องคือมองหากินภูมิใจในถิ่นบ้านเกิดเกิดนาสายลมพัดมาวอยวอยอยู่เที่ยงน้อยกินนกเขาลอยมาเสียงเขียดเสียงนกไก่นาคือกะบ้าเสียงลำมวนซื่นยามฝนเทลงมาหมูปูปลาลงตรงลงใส่เห็ดปวกเห็ดละโงกเห็ดไข่เห็ดเพาะนางฝ่ายแกงใส่ผักอีตูหอดยามนำคอนแจนากบเขียดพากันเข้าหูกระปูนกจันแวนแจแจนหาคู่บอกให้หูฤดูฝนจะมา พ่อบ้านคงจะเป็นพ่อบ้านที่ถ่ายรูปครับจำเมียตัวเก่าได้หรือเปล่าโอ้โอ้โอ้ฮะโอ้โอ้โอ้นอโอ้นอชีวิตชาวนาอยู่แบบพึ่งพาเบิ่งแยงแบ่งปันออกพรรษาเข้าใหม่ป้ามันแสนสำลานแท้เดหัวใจเกี่ยวข้าวแล้วเอาขึ้นลานเราหากันญาติมิตรชิดไกลปั้นข้าวแล้วก็กินต้มไก่ตั้งวงผ่อนคลายแบบชีวิตชาวนาเสียงฟ้าห้องสั่งนั้นก้องดังตึงไปตึงมาบอกปีหน้าจะมาลาทงนาป่าดงทองไทยวิถีชีวิตชาวนาสืบกันมาแต่ปู่ย่าตายายจงพากันรักษาไว้เฮาภูมิใจเกิดเป็นชาวนา พระมหาสมชาติเตรียมซองไว้แล้ว เตรียมซองไว้แล้วซองเปล่าหรือซองมีกระตัง
กับกลุ่มแม่บ้านบันติวทุ่งโป่งนะเจ้า จะไปกับฟ้อนเพลงประกอบชีวิตชาวนาลำดับต่อไปจะเป็นการมอบรางวัลลุงโบ โอกาสนี้ขอเรียนเชิญผู้ใหญ่สันตินิวันติผู้ใหญ่บ้านบ้านหลวงเมืองปานหมู่ที่เก้านะเจ้าคือเกียรติในการมอบรางวัลให้กับกลุ่มแม่บ้านหมู่ที่หนึ่งบ้านห้วยน้ำเย็นทรงตัวแทนนะเจ้ากลุ่มแม่บ้านหมู่ที่หนึ่งห้วยน้ำเย็นเจ้าทรงตัวแทนมานะเจ้าผัดก็ได้เจ้าทรงตัวแทนมาเพื่อจะรับรางวัลจากผู้ใหญ่สันตินะเจ้าเชิญเลยพี่มาเลยเจ้าแล้วเดี๋ยวสกรรมเขาจะได้ปากับดีเจสาว 2,000 ปีสกรรมนะเจ้าขอบพระคุณผู้ใหญ่สันตินะเจ้าผู้ใหญ่บ้านหลวงเมืองปานหมู่ที่เก้านะเจ้ามอบรางวัลเนาะลำดับต่อไปเจ้าเรียนเชิญท่านสท.แสงจันทร์ป้องกันเจ้าสมาชิกสภาเทศบาลตำบลเมืองปานเขตที่2เจ้ามอบรางวัลให้กับกลุ่มแม่บ้านหมู่ที่หนึ่งบ้านติ้วทุ่งโป่งเจ้าส่งตัวแทนเจ้าตะกี้เปิ้นฟ้อนครับส่งตัวแทนแล้วครับกลุ่มแม่บ้านครับตอนนี้บันทึกภาพกันก่อนนะเจ้าขอบพระคุณเจ้าท่านสท.แสงจันทร์นะเจ้าลำดับต่อไปเจ้าเรียนเชิญท่านสท.ทองพินยะธานะเจ้าสมาชิกสภาเทศบาลตำบลเมืองปานเขตที่2มอบรางวัลให้กับจังฟ้อนจากจังหวัดเชียงใหม่นะเจ้าครับขอเชิญช่างฟ้อนจากเชียงใหม่ครับส่งตัวแทนเจ้าเป็นกลุ่มคณะจังฟ้อนคนฮักการรำลั่นนาประยุกต์นะเจ้าส่งตัวแทนรับรางวัลนะเจ้าช่างฟ้อนเชียงใหม่ครับรับรางวัลครับมารับรางวัลก่อนนับ 1-3 ไม่มาเดี๋ยวพิธีกรจะรับนะครับ 1 2อย่าไปแย่จ้านั่นเดี๋ยวเปิดจะเต่าลุงและเดี๋ยวสักกรรมเจ้าจะมีซอคือหมู่เฮาได้ฟังกันในระหว่างที่ฟังซอนะเจ้าท่านใดที่หิวข้าวเขามีโฮงทานอยู่ตั้งลุ่มปูดนะเจ้าไปกินได้ฟรีนะเจ้าจังฟ้อนทรงตัวแทนกับเจ้าท่านสท.ทองพินยะธาเจ้าสมาชิกสภาเทศบาลตำบลเมืองปานเขตที่2จะเป็นผู้มอบรางวัลนะเจ้าเป็นมาจากจังหวัดเชียงใหม่เนาะขอบพระคุณท่านตัวนะเจ้าเชิญเจ้าทรงตัวแทนเจ้าและลำดับต่อไปจะเป็นท่านสท.บุญเทียมสุรงรักนะเจ้าสมาชิกสภาเทศบาลตำบลเมืองปานเขตที่1นะเจ้าเชิญเจ้าขอบพระคุณท่านสท.ตัวนะเจ้าลำดับต่อไปเจ้าขอเรียนเชิญท่านสท.บุญเทียมสุรงครักษ์นะเจ้าสมาชิกสภาเทศบาลตำบลเมืองปานเขตที่1เจ้ามอบรางวัลให้กับนักเรียนโรงเรียนบ้านทุ่งโป่งฟ้อนไกด์ไลน์ตะกี้นะเจ้าทรงตัวแทนตัวเจ้าคุณครูก็ได้ขอบคุณรับนิมนต์พระคุณเจ้าฉันเพลครับที่บริเวณที่จัดเตรียมไว้ครับที่ข้างศาลาหน้าพระอุโบสถครับขอบพระคุณท่านสท.ตัวนะเจ้าลำดับต่อไปเจ้าเรียนเชิญท่านสท.ธนพัฒน์นิวันติเจ้าสมาชิกสภาเทศบาลของตำบลเมืองปานเขตที่1นะเจ้ามอบรางวัลให้กับนักเรียนโรงเรียนบ้านทุ่งโป่งกับการฟ้อนดาบตะกี้นะเจ้าส่งตัวแทนตัวลูกเป็นนักเรียนกันแล้วกันเนาะส่งตัวแทนมาเลยเจ้าขอบพระคุณท่านสท.นะเจ้าท่านสท.ธนพัฒน์นิวันตินะเจ้า
และลำดับต่อไปนะเจ้า ในระหว่างนี้เนาะลุงเราจะมีซอหรือพ่อแม่พี่น้องตีมาห่วมทำบุญกฐินสามัคคีวัดทุ่งโป่งได้ฟังกันนะเจ้าเป็นซอคณะละออนเวียงละครแม่ครูอัมพรเมืองปานลำปางบ้านเฮาเนี่ยเจ้าเด็กๆของเรานะเราต้องสนับสนุนไว้ต่อยอดโดยเฉพาะช่างซอนี่จะน้อยลงไปต้องมีการสอนกันตัวเนาะวันนี้แม่ครูมาเลยนะเจ้าแม่ครูอัมพรเมืองปานเจ้ากับคณะซอละออนเวียงละครนะเจ้าและในระหว่างที่ฟังซอเจ้าท่านใดที่หิวสามารถไปที่โฮงทานเนาะอยู่ตั้งลุ่มตั้งปุ้นนะเจ้าด้านล่างฟรีสีน้ำเงินนะครับเจ้าฟรีครับเชิญเลยครับเอากับเข้ามากินพอซอฟังซอบนนี้ก็ได้นะเจ้าตอนนี้พร้อมแล้วเนาะหลายคนจังซอพร้อมหรือยังจังซอพร้อมแล้วยังลูกฮะพร้อมแล้วใช่ไหมพร้อมแล้วยังก็เป็นลูกหลานเราเนี่ยครับใจเคยไปแสดงในเมืองลำปางนะถ้าจะใช่นะครับเจ้าโอ้โหคนชอบกันมากเลยครับเจ้าตบรางวัลกันไม่เขาจะมีการทอดกฐินสามัคคีกันตามเวลานี่คือบ่ายโมงครึ่งช่วงบ่ายนะเจ้าพอจะอ่านในช่วงนี้ก็จะมีซ้อมมีการแสดงเนาะคือพ่อแม่พี่น้องที่มาร่วมงานได้ครับชมฮะมีฟ้อนเนี่ยมีฟ้อนอีกเหรอเอ้ามาเพะเตรียมมาแล้วใช่ไหมเตรียมมาแล้วกับมาก่อนอันในระหว่างที่จังซอเปิ้นกำลังเตรียมเนาะมาเลยครับเชิญเลยครับอันนี้ฟ้อนจ้องฟ้อนจ้องจ้องก็คือมองจ้องมองใช่ไหมว่าใจจ้องคือร่มเป็นจากกลมไหนเนี่ยเจ้าในระหว่างที่ครับในช่วงตีล้อนี่เนาะก็จะประกาศผู้ที่ร่วมทำบุญสร้างบุญสร้างกุศลก็มีรายชื่อดังต่อไปนี่นะครับมีเมซ้อนต้อนรับ100 บาทคุณเดชานิวันที่100 บาทนางสาวถิ่นไทยนาอ่อน100 บาทพอสมคิดนางสบายแพรวงสุภา200 บาทพ่ออินคำแม่บัวลอยชมพูพร้อมครอบครัว 1,500 บาทแม่พัดชัยนันตะบ้านเกี่ยวแม่ซุกแจโฮม100 บาทคุณสมบูรณ์คุณมณีราชพูดงามและครอบครัว 1,000 บาทก่อนที่เขาจะฟังซอกันนางสาวกิติพิษจันทนา50 บาทนางสาวบุญศรีสุตา50 บาทคุณลุงโลดจินาวงศ์40 บาทพ่อท้าแม่นงนุชพร้อมครอบครัวขันแก้ววัดเหล่ามนทา100 บาทครับเดี๋ยวเราทำกรรมเนาะแล้วก็พ่อชินวันแม่พรประภาเครือคำพร้อมครอบครัว300 บาทพ่อท้องอินถา100 บาทพ่อสมบูรณ์4 ก้อน100 บาทพ่ออัมพันธ์ตั้งโชคเจริญศีลพร้อมครอบครัว100 บาทผู้ไม่ประสงค์น้ำ100พ่อเนตรกันท่าพร้อมครอบครัว200คุณครูเป็นศรีวิชัย100คุณพรชนะแก้วแสนอุบลศรี200 บาทแม่เทวาวรรณพงษ์จังหวัดลำปาง200 บาทนางพัชรพรงดงามคุณขวัญนรงค์คุณครูปิยวานวงหวาน 1,500 บาทคุณคงศักดิ์คุณจิรพรวิตาพร้อมครอบครัวนางสาวทิติพรยอดเงินนางสาวจิราชยายอดเงินพร้อมครอบครัว 1,000 บาทครับเจ้าเดี๋ยวมารายชื่อกันต่อนะจ๊ะตอนนี้ไปฟังการฟ้อนรำที่ชื่อชุดว่าฟ้อนจองเสียงปรบมือให้กับเจ้า
เจ้า ครับ ประเมินดังๆเลย ปรบมือดังๆเนาะ เจ้าเพื่อกับจังฟ้อนจองนะเจ้าหลายคนอย่างที่บอกนะลุงหมออยู่ที่บ้านจำบ่ได้ แต่ตอนนี้นี่บอกเลย แต่ละคนงามขนาดนะเจ้ามีต่อหำก็แม่เอามีแฮมเพลงหนึ่งนะเอาต่อแฮมเพลงหนึ่งเจ้า ยามลมโชยมาพาใจหน่วงหนัก คิดถึงรักครั้งก่อนนั้นเคยรันจวนก่อนเราอยู่เคียงกันเคยสุขเคยสันชิดใจทวนห่างกันสุดคำครวญหนาวลมกลับหวนรักไกลกันคำคุณรำพันฉันยังคงจำรักใครฝากคำมาจำนั้น แต่คุณกลับลืมคำไม่จดไม่จำช้ำใจพลัน คอยทุกคืนวันเวียนเปลี่ยนพันให้มันคอยนอนยังละเมอถ้าอยู่หนใด วอนลมจะพัดพาคู่รักของข้าคืนจำทนฝืนนอนสะอื่นหนาวสวงในลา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 อยู่แห่งไหนลืมผู้ใจคนเก่าก่อนลมยังครางครวญพาใจปวนปั่นหนาวคราวก่อนนั้นฉันเคียงนอน อกพี่ป้องกันลมเคยสุขเคยสมแสนอาวรณ์ใจร้อนนอนกอดหมอนอยู่เดียวดายจงเอ็นดูใจใครเฝ้าลงคอย วอนลมจะพัดพาคู่รักของข้าคืนจำทนฝืนนอนสะอื่นหนาวสวงในลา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 อยู่แห่งไหนลืมผู้ใจคนเก่าก่อนลมยังครางครวญพาใจปวนปั่นหนาวคราวก่อนนั้นฉันเคียงนอน อกพี่ป้องกันลมเคยสุขเคยสมแสนอาวรณ์ใจร้อนนอนกอดหมอนอยู่เดียวดายจงเอ็นดูใจ ใครเฝ้าลงคอยประมือดังๆให้กับกลุ่มแม่บ้านทุ่งโป่งนะเจ้า ในการแสดงฟ้อนจองและฟ้อนประกอบลีลาเพลงจะไปตะกี้วอนลมฝากรักนะเจ้า และลำดับต่อไปเจ้าจะให้ทุกท่านได้ฟังซอกันเนาะเจ้า ครับ แล้วก็จะมีการ ให้ ประ ฟัง กาศ สอ คนที่ ก่ ร่ อ วน ม ที่ บ จะ ริ ฟั จาง ค สอก็ขอประกาศเนาะผู้ที่ร่วมสร้างบุญสร้างกุศลในกฐินครั้งนี้ก็มีคุณมงคลผู้ใหญ่ฟองคำลาบมากเพิ่นก็ร่วมทำบุญ500 บาท นางวันดีกติกา60 บาท นายกำลนนาง ทองคำการมี100 บาท นางทองฤทธิ์กันทะ100 บาท นางสาวจุติการค้าขาย100 บาทครับต่อจากนี้ไปก็ขอเชิญชมรับฟังนะครับคณะละครสอเนาะสอคณะละอ่อนเวียงละกรของแม่ครูอำพรเชิญได้ละครับ
วัสดีเจ้า หนูชื่อเด็กหญิงเกียรติรัตน์คำฟู อายุได้7 ปี อยู่ป .1 ชื่อเล่นชื่อน้องเฟชชี่ อยู่โรงเรียนไตรภพวิทยาเจ้า วันนี้น้องจะมาสอบแนะนำตัวขอฝากวงเสียงเศร้าเวียงละก่อนตัวนะเจ้า เจ้าก็ในนามทีมงานจังซอเสียงซอเวียงละกรละอ่อนน้อยเมืองปานบ้านเฮานะเจ้าน้องขอกราบนมัสการนะเจ้าพระอาจารย์พระอาจารย์สมชาติชาตปัญโยนะเจ้าซึ่งเปิ้นให้ความเมตตากะละอ่อนนะเจ้าได้ให้โอกาสน้องๆเสียงซอเวียงละกรมาฮับใจปล่อยแม่ในงานบุญกฐินวันนี้แล้วก็ขอกราบนมัสการพระเถรานุเถระทุกรูปทุกองค์นะเจ้าตีเข้ามาร่วมงานบุญกฐินวันนี้น้องมาพร้อมกับละออน4-5 คนนะเจ้าบางคนก็กำลังเข้าใหม่เนาะซอยังบัดถูกบัดทิมในจังหวะทำนองเตือนเนาะ10 นิ้วน้องก็ขอกราบสุมาภัยปล่อยแม่ตัวนะเจ้าจะได้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ละออนน้อยบ้านเฮาตัวเนอะน้องพร้อมแล้วยังลูกพร้อมยังเจ้า ของเจ้า หนูขอยกมือไว้แล้วหนูขอไปมือสามพ่อแม่พี่น้องเอาก็ตึงป่อลุงแม่ป้าตีได้ฟังสำเนียงเสียงซอลูกลาหนูมีชื่อว่าน้องเปียรัตน์คำฟูหรือว่าน้องเฟชชี่นี่เป็นชื่อเล่นของหนูส่วนหมัวอาจารย์คุณครูห้องหนูจังซอน้อยบ้านหนูอยู่หินดอยต้องสะแกงคุณเนอร์เจ้าหนูเป็นจังซอฮัดใหม่ก็เปรียบเหมือนไก่ฮันขันเจ๊เจ๊เจ๊แต่หนูจะพยายามทำอย่างซอฮือใดของใหม่หนูก็เอาของเก่าหนูก็ใจตึงกำเมืองกำไทยตึงเสียงเพลงเสียงซอคนเป็นกวนจ้างคนยังอาศัยขอหนูเป็นจังซออาศัย10 สาวเจ้าบ้านบ่เมตตาสงสารเตอวงหวานพี่น้องหนูวอนพ่อแม่พี่น้องและครูบาอาจารย์ได้ช่วยกันสืบสานตำนานข่าวซอยหนูฝากเสียงปีเสียงซึ้งมาตึงเสียงซอเสียงจ้อยทีมงานละอ่อนน้อยเสียงซอเวียงละก่อนวอนได้ช่วยจีแน่และช่วยสั่งด้วยสอนลูกศิษย์แม่อัมพรยกมือสอนน้อมไว้ทุกกำลังใจที่ช่วยกดไลค์กดแชร์หนูฝากเสียงซอเวียงละก่อนละอ่อนน้อยลูกหลานลูกแม่อัมพรเมืองวันขอทุกท่านจงได้มีกินตางานบุญเดินห้องหมูหนูไปหักใจบอกว่าไก่หมูหนูก็ตึงยินดีเปิดว่าแก้วแก่นเพชรมันเจนมีสีน้ำใสเย็นดีปู่ป้าจ้างงอนเสียวซอเวียงและก้อนหมูหนูยินดีมาห้ามใจหนูมาซอวันนี้เปิ้นบ่ไล่หนูวันนี้หนูจะขอโอทีกะรถปีกบ้านหนูอยู่ต้องสะแกงมันไก่เจ๊ล้ำเงินกะรถปีกบ้านหนูก็ยังปอวอนพ่อแม่พี่
ตีใดห่วมกันทำบุญคือการตอนทับและช่วยสนับสนุนขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านที่เมตตาสงสารรางวัลจังสอนน้อยหนูขอบคุณ FC พ่อแม่พี่น้องตั้งหลายที่มอบมาลัยน้ำใจให้ลูกหลานตานเต้าไว้เป็นทุนเรียนการศึกษาแต่เราหมู่จังสอลูกเต้าขอขอบคุณงานงามบทสุดท้ายนี้หนูจะเอาปอนมาปั่นเพื่ออยู่ม่วนกินลำเด้อ13เจ้าบ้านขอลาได้เงินปันขอฝันได้เงินล้านโอละนอได้คน2-3 ล้านโอละนอปันน้องไปฉี่สักล้านโอละนอคอยยอบยามขอบคุณเจ้า เจ้าผ่านไปแล้วนะเจ้าสำหรับบทสอบบทแรกนะเจ้าเป็นการแนะนำตัวทีมงานสังซอเวียงละกรเป็นตัวนะเจ้าบทต่อไปจะเป็นบทอู้เรื่องซองานวัดงานบุญกฐินวันนี้นะเจ้าเอาตั้งต้นเชียงใหม่นะครับไอ้เจงอ้าวพระอาจารย์มาแหกหมานเฮือแล้วลูกเนาะกราบขอบพระคุณพระอาจารย์นังนาคนะเจ้ามานะเจ้าบะหมี่เจ้าเนาะต้องต่อไปเตรียมตัวนะลูกเนอตั้งต้นเชียงใหม่สอนเรื่องงานบุญกฐินนะเจ้าสถาญาติโยมเนอะตอนนี้ทำความเข้าใจกันก่อนก็เดียวหลังจากพระคุณเจ้าครูบาอาจารย์ฉันเพลเรียบร้อยแล้วเนาะก็จะมีการตั้งขบวนประมาณเที่ยงครึ่งเดี๋ยวนี้เวลากี่โมงพอเนอะ11 โมงครึ่งเนาะก็จะมีเวลาแห่งส่วนหนึ่งที่จะฟังซอลูกหลานคนฟังซอนะวันนี้ลูกหลานจะร่วมบุญกับพระป่าโดยแล้วก็เปิ่นมาครบหมดตะกี้ว่ากุเตื้อเขาไปซ้อเขาจะมีคนไปเปิ่นลูกบัดได้อ่ะเขาจะต้องเตียวไปอีกอ่ะบัดเดียวมีเดี๋ยวเขาจะซ้อคนเตียวเอาคนเดียวเขาเนาะเพื่อจะไปหาอีปอยอีแม่มาต้องนักต้องหนาเนอะถ้าจะง่ายๆก็คือใบปันมาต้องแลกนะ ใส่เข้าไปฮันต้องมาถามแลกเขาบอกให้แลกเนาะก็ใส่ให้ลูกให้หลานบาท2 บาทไปจะเป็นทุนการศึกษาส่วนหนึ่งแล้วอีกส่วนหนึ่งเพิ่นจะเอาหอมเป็นพระป่าเป็นบุญของเปิ้นด้วยโอ้อีแม่จะเตียวให้เราโอ้ปรบมือให้แม่กันละสาธุสาธุสาธุอีแม่เตียวเนอะถ้าหานี่แม่ไปใส่เลยนะก่อนที่เปิ้นจะซ้อประเดี๋ยวนี้พอดีน้องเจ้าขุนเปิ้นลุกจากวังเหนือมาแต่เจ้าแล้วขอเพลงเดียวแล้วจะกลับแล้วอีนะเนอะขอเพลงเดียวแล้วจะกลับน้องเจ้าขุนก่อนที่น้องเจ้าขุนจะกลับแล้วจะไปรับนะจะให้อีปอยแม่ฟังเพลงเดียวเพลงประจำตัวของเปิ้นเป็นเพลงที่ทำให้เปิ้นได้มีคนรู้จักทั่วประเทศเปิ้นออกรายการของคุณปัญญาปันสุขเนาะน้องเจ้าคุณน้องเจ้าคุณขยายมาหาตุลุงมีเวลาน้อยมาทางเพแบ่งเวทีให้น้องเจ้าคุณน้อยหนึ่งน้องอย่างเนี้ยนั่งเนี้ยอยู่ด้วยกันเนี้ยน้องเจ้าคุณมาเลยลูกให้เวลา5 นาทีนะอันเนอะร้องเพลงแล้วเปิ้นจะไปรับตื่นตั้งแต่ตี 2แล้วนั่งนี่ลูกนั่งนี่นั่งกับจ้างซอนเนี่ยสวัสดีครับก่อนน้องเจ้าขุนลืมเอาแขนมาตั้งแต่เกิดนะอยู่ไหนลูกแขนหนูอยู่ในต้องอีแม่วะจะปิกไปเอาเปิ้นปิดเห็นแล้วเอามาบ่ได้บ่เดี๋ยวนี้เป็นละอ่อนที่บ่มีแขนแต่เปิ้นบ่เคยน้อยเนื้อต่ำใจนะเปิ้นมีความสุขที่บ่มีแขนเพราะมันเหมือนไผ่เป็นว่า กึดดีเนาะเป็นเพื่อนกันกันจะจองไว้เนอะได้ลูกไปแล้วตุลุงได้ลูกไปแล้วจะให้น้องเจ้าขุนร้องเพลงนึงอันไหนพังมาได้ไงแม่น้ำตันร้องกันเดี๋ยวเปิ้นฮะ
โอ้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวคนละขันเดี๋ยวมันจะปนกันนะจองไว้นะน้องเจ้าคุณตอนนี้คือน้องเจ้าขุนร้องให้จบก่อนบัดต้าเดี๋ยวนะห้ามมาถ้ามาบัดได้ร้องไหนอย่าบอกให้ห้ามลุกน้องเจ้าขุนเขาเหมือนให้ลุกได้หน่อยอีแม่ฟังมาเด้อน้องเจ้าขุนจะร้องเพลงน้องเจ้าขุนอู้คนเดียวตุลุงขี้ข้านอู้โอ้ห้ามมาคนอื่นห้ามมา2 คนนี่เขาจะปรับ500ให้น้องไปร้องเพลงก่อนเดี๋ยวจะหมดเวลาอีกไหมหันหน้าไปเวลามีน้อยใจสอยประหยัดกำคนเดียวอู้คนเดียวเจออย่างมาจากไหนไผเป็นคนป้ามาบ้านอยู่ไหนคนทำไมนักอะสวัสดีครับผมชื่อเด็กชายรัตกิจป้อศิลาครับชื่อเล่นชื่อน้องเจ้าขุนครับสวัสดีครับผมชื่อเด็กชายรัตกิจป้อศิลาอยู่ชั้นป .2 เลขที่16อยู่โรงเรียนเส้นมาริยาครับผมนั่งตามสบายเลยลูกเอานั่งตามสบายเลยเนาะเดี๋ยวแม่จำให้ครับผมเต็มที่เลยลูกแม่ไม่จำให้แม่จำเอา ชื่อเล่นชื่อน้องเจ้าขุนครับน้องเจ้าขุนจะห้องเพลงกันยังครับเรียงความเรื่องแหม่ครับพอดีมีแม่จริงครับมีแม่จริงกับปอจริงพอดีปอจริงกับแม่จริงเลิกกันไปแล้วครับหรือว่าแยกทางกันไปแล้วครับก็เลยมาอยู่กับคนหนึ่งชื่อว่าแม่โดกับปอนุชนะครับปอนุชก็ชื่อจริงว่าปราณีวัฒนาสวัสดิ์วัฒนาปอนดวัฒนาสวัสดิ์นะครับแยกกันมาประมาณ5 ปีแล้วครับตอนนี้ก็เลยปะไม่ต่อยตีวัดศรี2 เมืองนะครับไม่ต่อยนั่นวันนี้มาก็ลูกวันนี้มาครับนั่นคนวันนี้เจ้าไม่ต่อยเจ้าแม่ดออยู่ปุ้นนั่นค่ะนะแล้วก็วันนั้นได้เสียชีวิตมาแล้วครับเสียชีวิตเมื่อวันเดือนเมษาครับประนุชวัฒนาสวัสดิ์หรือปอนุชนั่นนะครับปอนุชเสียชีวิตแล้วใช่ครับครับผมแล้วตอนนี้ผมอยู่กับแม่ต้อยอยู่กับแม่ต้อยกับแม่โดตอนนี้อยู่กับแม่ต้อยแล้วตอนวันนี้จะไปอยู่กับแม่โดครับผมเอาเลยลูกร้องเลยเนาะนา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 คุณครูสั่งให้เขียนเรียงความเรื่องแม่ฉันบอกให้ส่งให้ท่านวันพรุ่งนี้มันยากจังทำไม่ไหวหนูแม่ไม่มีแล้วจะเขียนให้ดีไงเป็นห่วงก็ไม่รู้ดูแลก็ไม่คุ้นกอดแม่อุ่นจริงๆมันจริงไหมร้อนหน้ากันทานอาหารเคยมีแค่ฝันไปไม่แรงกำใจไม่มีห่มผ้าไม่เคยอุ่นเลยกอดหมอนไม่เคยอุ่นใจนอนหลับไปอย่างเดียวได้ทุกทีไม่มีอะไรจะเขียนให้ครูได้อ่านพรุ่งนี้บนหน้ากระดาษก็เลิกน้ำตาถ้าแม่ฟังอยู่ไม่ว่าแม่อยู่ไหนไม่ว่าแม่เป็นใครช่วยส่งรักกลับมา
จบแล้วกันค่ะเอาตบมือน้องแรงๆน้อยนะเจ้าน้องอดน้ำตาบ่ได้เนาะเจ้าเนาะฟังชีวิตของน้องนะเจ้าน้องเก่งมากๆเลยเจ้าน้องบัดน้อยเนื้อตามใจในโชคชะตาที่น้องมีมาแต่น้องสุดยอดเจ้าน้องสู้ชีวิตลูกพ่อไว้นะลูกเนอพ่อน้องเป็นตัวอย่างนะลูกครับผมขอบคุณที่น้องมาวันนี้นะครับเอาใส่ไหนนี่ เดินไปคนเดียวเลยอันนี้น้องเจ้าขุนจะเดินไปคนเดียวถ้าสตังค์เต็มที่ไหนเอาถงให้มันเนอะวันก่อนไปเชียงใหม่เต็มถงเขาไปฮับตาลในปันป่ายมันได้8,000 บาทการน้ำมันก็ของเขาว่าแบ่งเกิงเป็นวันบัดได้ติ๊กบัดได้จ่ายไปได้ลุกไปเลยไปแอวฟังจังซอเดี๋ยวฟังจังซอไปเลยนี่ก็พี่จิพร้อมแล้วเจ้าน้องๆพร้อมแล้วครับอันนี้เป็นหัวข้อดนตรีปลุกเป็นใจเต้นเลยเนาะใจเย็นๆลูกฟ้อนรอลูกฟ้อนรอเนาะนี่บอกแม่หันหมูน้องๆฟ้อนแล้วก็จะมีกำลังใจเจ้าทุกคนฟ้อนหับคุณหับการกระถิ่นวันนี้เนาะ เ
มัสการพระอาจารย์สมชาติท่านได้เป่าประกาศว่าต้องปกจะมีงานบุญกฐินเป็นบุญหลวงบุญใหญ่ท่านได้เอาใจใส่ตึงป่อน้อยป่อนานป่อบ้านแม่บ้านคณะกรรมการตึงครูบาอาจารย์ห้องใจกันวันนี้มาห่วมทำบุญกฐินนาตาแล้วรวดมาฟังจากซอลูกหลานเนื้อเจ้างานบุญกฐินปีในก็มีข้างไผ่ก็อวดก็อ้างอย่าเป็นนักเป็นนะปั้นกำหนดไว้หลังออกพรรษาช่วงเดือนตุลาพฤศจิกาว่าอันหลังจากพระภิกษุท่านได้จำพรรษาเป็นเวลา3 เดือนเต้าอันพอออกพรรษาละข้าเจ้าแล้วนั่นได้ทำกฐินนาตาลแถม1 เดือนวันนี้วันดีสีใสสว่างวันพญาเจ้าจ้างสนั่งแต่นคำเหลืองเจ้าคือทายวันไหนบ่อเปียงขอรุ่งเรืองตั้งต่อนี้ไปนาสันได้มันจะดีมาสอวันนี้เราจะช่วยกันว่านี่แหละนอซอตัวปีน้ำฟ้าเราจะเจอกันซอนะเจ้าปีน้ำฟ้าคนกำลูกจะขอขอบคุณตึงอีป้ออีแม่คนเฒ่าคนแก่ที่มาฟังลูกหลานเป็นจ้างซอน้อยเยืมเพอเมืองปันขอฝากตัวเป็นลูกหลานกับ10 สาวเจ้าบ้านขอไผจะไปจังลูกหลานได้มาสอห้ำนี่แหละน้องบอกค่ะวัดว่าอารามสถานที่งามมดใสมาเกิดเป็นใจใดคนบ่ใครไปวัดก็เป็นแต่กิเลสตัณหามันมีนักคนเลยบ่ฮู้จักลักธรรมคำสอนพระเจ้าก็ศาสนาพุทธเขาจะสุดเสื่อมโทรมเพราะคนไปลุ่มหลงหันเป็นชอบล้างห้องกะปอเท่าเที่ยวปอว่าวหัวปองออกว่าเกยกำกันดอกเขาวาดเขาว่าสินธรรมพระเจ้าตึงบอกกึดใจหอดบอกเกยกำนักเขาตอกดอกไม้ไปไว้สาหอดวันพระวันสินก็อ้างว่ามีเวลาเลือกตั้งศาสนาวัดว่าเลยบ่ฮู้คือเอาตัวอย่างบ้านนี้เตอะนานาเขาวัดเขาวาเนอสถาตั้งหลายเนอเจ้าวัดวาอารามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นที่สงบจิตเป็นที่สงบใจเป็นที่ฟังเทศน์ฟังธรรมเนอนายเป็นที่เปิ่งตั้งใจของศรัทธาเจ้าบ้านเขาควรเลิกละตั้งกิเลสตัณหาเพราะว่าศาสนาของเฮาจะแตกบ้านสิ่งที่บ่ดีเขาควรหนีห่างแล้วมาช่วยกันสร้าง ความดีประกันหันหน้าเขาว่าเขาวัดช่วยกันเป็นรักปฏิบัติคัดสีที่มันสำนึกก็ดีทำดีชีวิตจะบ่มีราคีห่วงเศร้าแล้วจะได้
บ่ถูกต้องตัดใดหนูขอสุมาอาภัยถึงบ่นานบ่น้อยจริงและน้องมาอาภัยล่วงหน้าไว้ก่อนลูกหลานละอ่อนขอยกมือไหว้สาสวัสดีวันที่ได้มาสวัสดีถึงบ่ตาแม่แก้วสวัสดีถึงบ่ติบแม่จันแม่ก็นางมันก็มาถึงแล้วอยู่ไกลเป็นรักใจมาแล้วขอเจอทางไหนมาแล้วขอเจอเข้าไปทางไหนนะคะละอ่อนขอยินดีต้อนรับขอสวัสดีครับพ่อแม่ตั้งหลายมาแล้วขอเจอต่างในคือแปลงจิตใจมดใจของแถววันนี้ละอ่อนเอากำปากมาหอมเสียงพอเวียงแล้วก็ลูกกาแล้วจี เสียงปีเสียงซอเริ่มขึ้นแล้วเจ้าขอพ่อแม่แกเข้าช่วยเป็นกำลังใจถ้าบุญกันแล้วจะไปฟังไปไหนอยู่เป็นกำลังใจคือจังซอลูกเต่าวันนี้ตั้งใจมาซองตาลูกจากเมืองปานมากันจัดเจ้าได้มาร่วมทำบุญกับพ่อแม่แก่เท่าลูกเต่ากราบครองพระคุณ เปิ้นว่ากินข้าวบ่ฮื้อได้จางปากคนเฒ่าเกี่ยวหมากบ่ฮื้อได้จางปูนวันนี้ทุกท่านมาช่วยสร้างผลบุญกราบขอบพระคุณ13เจ้าบ้าน อยู่ที่ไหนก็หลั่งไหลกันมาน้ำใจศรัทธายิ่งกว่าสายแม่น้ำจริง น้ำใจศรัทธายิ่งกว่าสายแม่น้ำหาตั้งจอกตั้งบ้านเปิ้นมานักมาหลายเมื่อพ่อแม่พี่น้องมาพร้อมหน้าริยายอายจะชวนนายเฮามาช่วยกันว่า วันนี้คนมาลักมาลายน้องที่จ้าตัวนายขอน้องอย่าได้ประมาทเปิ้นมาฟังซอติงตั้งหลังตั้งหน้าคือน้องลาคอยสาวัดดีเล่นไปค่อยๆง่ายเนอะ บางเตือเจ้าผาดบ่ทันได้ถามได้ตักพอคนมานักไข่ไปฟังลักหนีจนมานั่งฟังกอนอ่อนหน้าเวทีเพื่อแปลงใจดีอย่าได้มีมองเศร้านั่งขัดตกบกพร่องทักของตัดใดลูกจะขออภัยแต่เจ้าภาพเก่าจีและน้องเสียงเขาเวียงแล้วก็ลูกหลานละอ่อนหอนยกมือน้องฝากตัวเป็นลูกหลานพ่อแม่พี่น้องขอภัยจะไปจ้างขอลูกหลานทองงานปีนี้มีงานเปิ้นก็มาฮือง้อเหงาเปิ้นก็มาเว้าตึงซอตึงปีได้มาฟังซอลูกหลานวันนี้ขอพ่อแม่น้องพี่จะไปจ้าง เพราะว่าบางกรรมหนูยังปากว่าเธอมาหนังสือบอกหัวใส่ความจำผิดพร่องถูกพร่องขอบ่อดใจฟังจังสอลูกหลานยังเฟซละอ่อนน้อยกับกูบ่ปอหากำปากบ่บอกอลูกแม่พอสมองยังบ่เต็มร้อยขอบคุณใจจริงสมองยังบ่เต็มร้อยสมองอ่องอ้อลูกยังบ่เต็มร้อยอดเอาตาลูกน้อยเปิ้นเรื่องบ่พายังจังฟ้าละอ่อนได้มาซ้อมตานให้ลูกยกมือสานไว้พ่อแม่แก่เฒ่าและความสาธุพระอธิการพระหักชงชาติตาปัญญ
นหอมต่อม่วนม่วนกันจากลายตึงยิงตึงใจมากินหอมต่อม่วนถึงบอกว่าคนใหญ่ละอ่อนก็อุ้ยแม่มอนหญิงใจฐานะจังซอเป็นตัวแทนเจ้าภาพน้องขอยกมือกราบขอบพระคุณหลายหลายที่ทุกท่านมีน้ำจิตน้ำใจตากันหลั่งไหลมาทำบุญกันที่นี่ตัวแทนเจ้าภาพหนูกราบขอบพระคุณทุกท่านที่มาทำบุญด้วยกันวันนี้จริงแม่รอ ทำบุญด้วยใจก็ได้บุญไปล้นล้นมาทำบุญกับละอ่อนก็ได้บุญเหมือนกันวันพ่อแม่พี่น้องเขาเมตตาสงสารจังสะน้อยเมืองปานลูกหลานหมู่นี้เป็นละอ่อนน้อยยังเราเรียนศึกษาปิดเทอมพอมาหักจากซอเข้าปีวันนี้มาซองงานบุญบ้านนี้พลังว่าจะมีรางวัลปารางวัลจังสะน้อยตัวนะเจ้า พอปอสงสารตะวันวันพี่น้องบ่ฮักจังซอละอ่อนไว้เป็นลูกเป็นหลานวันนี้หมู่หนูต่างมาสืบสานวัฒนธรรมปีซอพื้นบ้านวอนทุกท่านก็ช่วยกันส่งเสริมไปละของเก่าของเดิมเมื่อได้เป็นงานเมื่อได้เป็นงานไปละหน้าดอนเมื่อได้เป็นต้องห้างขอวอนทุกท่านได้เป็นกำลังใจจังซอละอ่อนมีตึงยิงตึงใจมาขอกำลังใจกับพ่อแม่พี่น้องกันว่าหนูสอนถูกอกถูกใจบ่ฮือมาไล่น้ำใจหมู่ห้องเพื่อทุนการศึกษาจ้างซอละอ่อนรับรองพี่น้องจะได้บุญทำบุญย่อมได้บุญเจ้า ทุกท่านที่ให้ทุนการศึกษาละอ่อนขอยกมือขึ้นต้อมขอบุญจะเกื้อหนุนนาทำบุญย่อมจะได้บุญหนูขอขอบคุณพ่อแม่แก่เท่าทำบุญกับละอ่อนรับรองว่าหายสูญท่านปู่บรรนุตึงว่าเป็นกระเป๋า ขอบคุณเจ้าขอบคุณน้าเจ้า วันนี้มีการก็มีงานกับวัดแสนจะคึกคักคนมานักมาหลายคนพื้นบ้านกัดเจินไปแถบ วันนี้มีการก็มีงานกับวัดแสนจะคึกคักคนมานักมาหลายคนพื้นบ้านกัดเจินก็ไปแผ่ไปถ่ายบอกพี่น้องยิ่งใจกระเดินคนเฒ่าคนแก่เจิญเปิ้นมาคว่ำกินคว่ำตาลมาสนุกสนานมาแห่แหนแต่มาตีกองตีกองมาตีมองตีแช่เจิญมาช่วยกันแห่ครัวตาม วันนี้วันต้องโกเขากินใหญ่ตานใหญ่เจอพี่น้องเหนือใต้ก็มาร่วมสร้างสรรค์เปิ้นก็มากันหมดถึงป่อหลวงกันนั้นครูบาอาจารย์ถึงพระสงฆ์องค์เจ้าต่างคนต่างมีจิตใจศรัทธาเปิ้นก็ปากันมาร่วมเป็นเจ้าภาพเก่า ก็อยู่ที่หมู่เฮาเจ้าบุญตั้งนั้น10สาวเจ้าบ้านต้องเป็นกลุ่มเป็นเดียวหล่อหลอมจิตใจเพื่อเป็นหนึ่งเดียว จะต้องกลมเกลียวกันไปตลอดพระศาสนาวัดวาอารามเป็นที่สถานศักดิ์สิทธิ์สุดยอดเป็นศูนย์ล้อมใจของพ่อออกแม่ออก
ลุงแม่ป้ามีงานกับวัดมันนัดกันมาทำบุญหวังกุศลได้กำจุนไปในภายภาคหน้าขอบุญกุศลได้ส่งพ่อลุงแม่ป้าได้ป้องกันญาตินะน้องกันขอบคุณไม่ควรนักนะเจ้าที่มาแม่ตาละอ่อนนะเจ้าจะเกิดมาชาติใดก็ขอให้ได้ไปพบขอกุศลไล่พวกแล้วได้มาพบกันเพราะว่าชาตินี้ได้กินห่วมกันหามได้พาธนามาห่วมกันมันตึงดีเสียทันเกิดมาชาติใดถ้าได้เกิดมาเป็นคนขอกุศลช่วยโดนได้พบกันแถมพรางได้กินข้าวห่วมคันได้กินน้ำห่วมแก้วทำบุญห่วมกันแล้วคงบอกเขาได้พบกันกุศลผมบุญจะกำจุนหนุนนำคือได้พบกันถึงชาตินี้ชาติหน้าเพราะว่าวันนี้สร้างบุญห่วมกันกุศลจะเพิ่มพูนนะกว่าลุงแม่ป้าบุญวาสนาจะบ่ตกต่ำจ้าทั้งตัวตึงขาหน้าใจ ร่วมกันทำบุญลงทุนบริจาคคน10 บาท20 บาทก็สูญหายไปไหนขอเพียงเราทำด้วยความจริงใจ มีเต้าได้ก็ทำไปเต้าอันยกมือขึ้นไว้ตั้งใจอธิษฐานทำบุญทำการเต้าได้ก็ได้ทั้งนั้นแม่น้อง ร่วมกันทำบุญไว้กับว่ากับวัดน้ำมันจะมีจะไว้เป็นน้ำประจำใจกันให้กันหอมละคนทั้งใบสองใบแล้วแต่กินใจจะหอมนักหอมหน่อยวันนี้มีกินการงานบุญร่วมลงทุนก็นานก็น้อยจักใส่บางคนเปิ้นบะมีสตางค์ย่อยโดยจบแม่500อ้อม เพราะว่าวันเฮาได้กินใหญ่กันไงเดือนพี่น้องเหนือใต้ก็มาร่วมฉลองเปิ้นก็พากันมาหลายบ้านหลายจองมาให้มาหอมเงินทองว่าอันคน10 บาท20 บาทก็บริจาคกันไปเอาเป็นจตุปัจจัยให้หอมไปตามนั้นหาแล้วนะ เอาเป็นจตุปัจจัยให้หอมเป็นแต่ตั้งจะหอมน้อยหอมนักก็สุดแล้วแต่ใจพ่อแม่พี่น้องจะให้หอมเต้าใดสุดแล้วแต่ใจบ่มีไผบังคับเพราะการทำบุญมันอยู่ที่เจตนาเนื่องจากความศรัทธาจะหอมน้อยหอมนักเรื่องการทำบุญบ่มีไผบังคับก็สุดแล้วแต่ใจไผมัน เอาไว้ก็ได้นะลูกเนาะตามใจแรงศรัทธานะเจ้า หอมนักก็ได้บุญหอมน้อยก็ได้บุญปกปางไปแล้วก็ได้บุญเต้ากันคะแน่ว่าเฮานั้นเต็มใจตาจะตาเต้าได้มันก็ตึงได้หอมนักก็ได้บุญหอมน้อยก็ได้บุญรับรองว่าหายสูญเฮาสร้างบุญไว้แม่น้อง อาการทำบุญมันตึงประสูญหายเปล่าถูกมันเต้ายังอุ่นใจได้กินผลเหมือนพี่น้องศรัทธาปากันมาทำบุญก็เปรียบเหมันเฮาลงทุนซื้อเอาของไปกาลงทุนไว้ก่อนหวังกำให้เมื่อลูนถัดมาทำบุญก็หวังกุศลไปมากุศลผลบุญจะส่งต่อลูกแม่ป้าจะได้ขึ้นจักฟ้าเมื่อเฮาตายไป เพราะมันบ่มีภัยจะอยู่ได้กับฟ้าถึงก่อนลงแม่ป้าถึงเวลาจะต้องตายมาเฮายังคนยังอยู่สุขสบายก็สร้างบุญกุศลก็เอาไว้ไปหน้าเวลาเฮาบ่นิดหมดฤทธิ์สังขารหน้าบุญสมบานจะบังสารขึ้นฟ้า นิสัยของคนไทยไทยก็ตึงงูมันเป็นคนชอบสู้เรื่องงานบุญกุศลผู้กีฬาตายเหมือนกันกู้คนใจบุญกุศลตึงละอ่อนคนใหญ่ บอกว่าแต่บอกว่างานอุปอยเขาสั่งก็ว่าขึ้นบ้านใหม่ เหนื
วันนี้มีงานบุญกุศลเปิ้นก็ได้เชิญชวนบอกป่อลุงแม่ป้าเพื่อมาทำบุญพร้อมกันทวนหน้ามาถึงแม่ป้าป่อลุงพี่น้องศรัทธาปักกันมายุบลบศาสนาพุทธดึงบสุดเสื่อมสูงต่างคนต่างมาร่วมกันทำบุญจะขอขอบคุณศิษย์สาวชาวบ้านบทต่อไปนี้จะสอบประวัติกฐินขอให้จังปีเปลี่ยนทำนองก่อนนะเปลี่ยนทำนองเป็นเพลงพม่านะเจ้ามาเลยนะเอาน้องๆไปห้องน้ำก็ไปเลยเนอะตะกี้พระอาจารย์เปิ่นมาบอกว่าให้น้องๆสอตึกเที่ยงเสาห้านะเจ้าบัดเดี๋ยวนี้มัน75แล้วนะเจ้าน้องๆไปเข้าห้องน้ำจะสอเรื่องประวัติการกฐินนะเจ้าก็คงใจเวลาประมาณ20 กว่านาทีนะเจ้าก็คงบัดตันจบนะเจ้าเนาะก็คงพักเสียงซอไว้เจ้าอี้เนาะพระอาจารย์เนาะเจ้าเดี๋ยวทำพิธีเสร็จก็มาว่ากันทำไมนะเจ้าเดี๋ยวสอแตน ถ้ามึงเก่งใจครูบาอาจารย์ลูกเจียงใหม่มาเขาจะซอใช่กันได้ปู่ซอกับอีแม่กับป่อเขาก็อยู่นั่นคือน้องสาวของป่อประเดี๋ยวนี้ครอบครัวของป่อเหลือคนเดียวนะเป็นจังซอชื่อว่าแม่รัตดาคณะแก้วกะหลงพ่อแก้วกะหลงอยู่ไหนพ่อกะหลงนั่นพ่อกะหลงพ่อมาเพชรละมาเพชรกำมาเพชรกำพ่อกะหลงแม่รัตดาเดินได้กำได้เดินได้ละยากละเจ้าโหกลับเลยเพื่อนกำลังจะม่วนบ่เฮ้ยไปเดี๋ยวฟังฮะบอกไปเดี๋ยวบอกขอรอกำ5 นาทีประเดี๋ยวจะแห่แล้วครับบัจใจนะถ้าได้แห่ถ้าองค์กฐินเข้ามาเขาได้หันแล้วมันปลื้มใจรอกำไผ่กระพังไปเนอะมาเฮ้ยสักบาทไผ่มานี่ไปนะเขาจะแจกเหรียญของดีเขาจะแจกกำเดียวนี้นะพอกำถ้าเป็นผุยบะนาวแล้วไปไหนกับเปเตอร์กำนี้บอกเลยบอกเขาเมื่อไปไผ่ไปแต่งยางมาแล้วเฮ้ยเทวดาไล่แต่งยางตะกนไปเขาจะแจงตะกนไปแต่งยางกันเลยอันนี้ปออีปอนั่งอีปอนั่งนี่เขายืนนั่งไปว่าสักเดียวอันนี้ปอแก้วกะหลงเป็นคณะเดียวกับปอค่ายปอเขานี่จื่อปอประธานเป็นหัวหน้าจังซอปอเปิ่นมีพญาจังซอนี่เขานี่บ่เอาเขาอายปอแก้มปูดอยู่บนเวทีเขาว่าพี่พอปอคือนี่นะเลยบักกาอีแม่เสียดายตั้งแต่เดียวนี้นะอันนี้ปอเปิ่นก็อยู่ในทีมเดียวกันแม่รัตดานั่งอยู่ปุ้นแม่รัตดานี่เป็นแม่ของพี่นานเป็นตู้เจ้าอยู่นี่ที่ปออีแม่นั่งอยู่นี่ปื้นนี่เปิ่นเนี้ยนะหอละครั้งวิหารทุกสิ่งทุกอย่างที่หันงามตานี่นะเปิ่นเนี้ยไว้แล้วเปิ่นซึกไว้แล้วเนาะอันนั้นตู้น้องเฮาอันนี้แม่เปิ่นอยู่ด้านหลังยกมือหน่อยนั่นหัวปู่ชุนบุญนะบักกรลัดดาซอที่ไหนนี่นะเวทีแต่เขาตีหัวกันว่าเดียวไผ่จะเอาอันนั้นนะถ้ามันหมดอายุการใช้งานไผ่กระตึ้มใครได้อีแม่เอ๋ยเนาะวันนี้เอาเฮ้ยอีปอมาหันกระเดียวนี่ภาคบ่ายหลังจากแห่กฐินต้านกฐินเรียบร้อยแล้วมีจังซอแหม2 คณะแม่คำมามณีวงนี่จำเป็นนอนนี่นะ
อีแม่ฮื้อจังซอ500เขาว่าจะซอครับกลุ่ม500นะนะแล้วก็ภาคบ่ายนี่จะเจอก็อีป่อเดี๋ยวจะหาแม่ระดามานั่งนี่ห้าวเหี่ยเพลงหนึ่งแล้วเปิดจะซอให้ฟังอันนี้ของเก่ายิ่งเก่ายิ่งมันเนาะยิ่งเก่ายิ่งเก่งยิ่งดีเดี๋ยวจะให้เปิดได้ซอแต่ตอนนี้เนี่ยให้เปิดหันหน้าหันตาก่อนอันนี้ป่อเขามาอยู่แล้วก็เนี่ยเป็นป่อเป็นแม่เนาะแล้วก็ศรัทธาพี่น้องตัววันนี้ตอนก็เดียวกฐินเข้ามาเดี๋ยวเขาจะแห่กฐิน10ตอนนี้คณะกรรมการเตรียมเลยเนอะพี่น้องที่จะแห่ไปแห่ออกไปเลยเอาแห่มาจากนครพนมอันนี้สั่งมาจากนครพนมนะบ้านเขาอยู่ปุ้นแต่มาเอาเมียแม่เมาะมันกับลูกแม่เมาะเนี่ยมาเนาะกันนี้วันนี้ก็จะม่วนเต็มที่เลยบอกเปิ้นว่าบอกคือมาบ่เจ้าบ่มาเกิงวันหายไปแล้วประเดี๋ยวนี้เกิงวันป่ายนี่จะเฮือไปถึงมันแรงจะเอาแม่บ้านเต้นประชาทุลุมขอตานกฐินแล้วกำเดเป็นพินอีสานที่เปิ้นจะนำแห่มาแห่แล้วกำเดียวอีปอยแม่ตีมีผุยบะนาวนะก็ผุยบะนาวตั้งวันออกอยู่ทางเพศตั้งวันออกอยู่ทางเพศเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเปิ้นจะแห่วนออกมาที่โรงเรียนแล้วก็จะขึ้นนี่มาแล้วเขาจะผุยบะนาวนี้เนาะอันนี้บอกคือการหู้ปุ๋ยบะนาวห้ามเอามาหินปนนะมันจะตกใส่หัวละออนกรรมการที่จัดขบวนเนอะท่านสทน้องหนุ่ยช่วยพอนะจัดขบวนอันนี้ตอนนี้กล่องไปแล้วยังแห่ไปเลยเนอะพี่น้องจ้างฟ้อนเขาที่แต่งตัวมาตะกี้จ้างคน500อันนั้นแต่งตัวอยู่ยังเก่าแล้วก็ฟ้อนด้วยกันมาบัดเดี๋ยวนี้จะขอศรัทธาเท่าแก่ที่เดินได้พี่น้องบ้านเรามณฑา10 คนช่วยเอาบริวารกฐินชุดกฐินอย่างนั้นช่วยกันอีป้อกำกฐินป้อทรงปินตาเปียแม่น้อยอินยาสีป้อทรงปินตาเปียแม่น้อยอินยาสีอีแม่ลูกแม่น้อยอินยาสีอยู่ไหนอีแม่ต้นสตังบ่ต้องกำอีแม่มากำกฐินเพ่ท่านผู้ใหญ่แจกเนอะจ้างฟ้อนเชียงใหม่3 คนที่จ้างมาไม่ได้ ถืออันยังก็ได้ที่เขาถือแล้วงามไปเอาคนเดียวที่เขาถือแล้วงามเอาคนเดียวนั้นจ้างฟ้อนเชียงใหม่จ้างมาคนละ30เอาช่วยกันถือกำนี้เตรียมเลยนะไปเลยบัดเดียวนี้เที่ยงเกิงแห่ตุ้มมาเลยไปเลยนะตอนนี้กินข้าวแล้วดิกะกินข้าวมาบลื้นกับปอกะน้ำก็ไปกินตัวไปบลื้นพี่น้องเรามณฑาช่วยกันเรามณฑามาเอาพี่น้องวังเหนือท่าก็แม่สมพินพี่สมพินแม่สวยท่าก็ป้าบัวลอยจากแม่ขจารเวียงป่าเป้ามาอีแม่พี่น้องบ้านห้วยฮีมาช่วยกันพี่น้องบ้านห้วยฮีพี่น้องโถกหัวจ้างโถกหัวจ้างอยู่ไหนแม่มาลีลุกบ่ไหวแล้วปะแล้ว อีแม่เดินไหวไหมแม่ไหวไหมไหวหยิบอะไรไปชิ้นหนึ่งเอาผ้าไปผืนหนึ่งเดินเข้าขบวนเลยเปิ้นถ่ายทอดสดด้วยนะอันนี้ถ่ายทอดสดอยู่ก็เดี๋ยวจะถ่ายทอดสดตัวไปถ่ายแล้วก็เข้ามานี่จะถ่ายทอดสดหมดเอาไผ่ที่ลูกใดเดินใดสามารถช่วยกันหอบหิ้วบริขารเอาเลยเนอะผ้าไตรมีเยอะนะช่วยกันจะได้บุญด้วยกันเนอะช่วยกันไผ่เอาต้นสตังมาเอามาเลยเอามาเลยเนอะเอาจังฟ้อนน้องพองพินเขาจะฟ้อนนำก่อนหมู่เฮาฟ้อนนำล่ะสาธุแม่ฮะโอ้สาธุโอ้ดีใจขนาดเนอะเอาสาธุอันนั้นอย่างของไผ่อันนี้นะฮะโอ้ของมันโถกหอยจ้างกับพวกกันไปที่กล่องด้วยกันเอาไปใส่กล่องด้วยกันหมดเลยเอาสักบะเอาเฮือปุ่นเลยเอากล่องอำนวยการอย่างเดียวเต็มทงแล้วเบาเนี่ยเอาไปแก้วท่านเจ้ากะหลงเอาเฮือปุ่นแต่ของเขาเอาใส่กระถินหมดเลยของเขามีกระถินวันนี้นะเอาไปจังฟ้อนคนงามไปเลยไปอยู่โฮมหน้าเพิ่นไปเกิกเพิ่นท่านไป เพิ่นจะเข้าไปเอาว่าจะได้ผู้ใหญ่บอกไว้ใจโอเคเอาแต่บริวารกฐินเนอะต้น
เจ้าภาพที่เอามาเนาะชุดของวัดอันนี้เนาะที่เป็นรับผิดชอบได้เอาไปเลยชุดของวัดเหล่ามณฑาเปิ่นดูแลอยู่เปิ่นอยู่ได้จะต้นสตังติดต้นใหญ่ๆถ้าหามไปบ่ได้ก็บ่ต้องหามเนอะเดี๋ยวมันจะเจ้าโอเคเจ้ากำธงกำอย่างตัวไปนะธงจะเคจะเคินนะเอาไปเนอะช่วยกันหลายๆมาพี่น้องหมู่เฮาพี่น้องหงตาลสวะถวยซอจอนเลยมาเพพี่น้องดังลุ่มเนอะเปิ่นจะแห่แล้วขจายเอาเร็วๆนั้นเร่งเวลาแล้วเพราะเวลามันน้อยกะเดียวจะเข้าพิธีอยู่ญาติโยมท่านมหาเดวขออนุญาตกันถวายความเคารพครับศรัทธาเหล่ามนทากับที่มากับครูบาอาจารย์เชียงใหม่โดยหล่อนี่เฮาเกียมขบวนที่เต็นท์ลงทานตังลุ่มนี่หมู่ที่แห่ลุกตังนอกวัดมาก็มาซุบกันที่เต็นท์ลงทานนี่เนอะศรัทธาเหล่ามนทาโดยรอแล้วก็นิมนต์ครูบาอาจารย์ไปรอที่เต็นท์ลงทานเต็นท์ที่สีน้ำเงินที่ลานจอดรถจันลุ่มอันนี้เอาต้นกับครัวบริวารกฐินต้นของศรัทธาเหล่ามนทาไปรอท่าแล้วก็พี่น้องตั้งแห่ที่เต็นท์สีน้ำเงินเนอะนิมนต์บริหารจัดการตั้งพุ่นไปเลยครับนิมนต์ตามที่อาจารย์เป็นว่าเนอะน้องวรมนทาจะอยู่ลุมนี่นะเดี๋ยวมาพร้อมกับเปิ้ลเลยอาจารย์เป็นอินโดคนเท่ามาลูกเรามนทามาหลายว่าฮือไปไกลขอพี่น้องช่วยกันเนอะเอาบริขารกฐินนะทั้งหมดเลยเนอะเอาไปเลยเอาไปแห่ด้วยกันเข้าขบวนด้วยกันพี่น้องหมู่เฮาที่นั่งอยู่ดีพอลูกไหวนะอีแม่ไหวอยู่เนี่ยอีพี่น้องตรงหัวจังกินกาแฟอยู่ไหมมะเข้าใจช่วยกันเนอะพี่น้องเรามนทาไปนี่เป็นเพื่อไปไก่เดี๋ยวเขากว่าจะตั้งเขาตก30,000นะตกไปสาวยุ่งเลยนะนับบอกครบอยู่ลุมฮันอยู่ติดเต้นลุมฮันก็ว่าจะยืนกลางแดดท่าก็ได้เพี้ยนสีผสมคงคานี่ก็ต้องไปฟ้อนเดี๋ยวเพื่อนพูดขอบริขารเนอะอีปออีแม่ที่อยู่ในศาลาให้นายไผ่เดินได้ช่วยกันอันนี้กฐินของหมู่เฮาหมดนะผ้าไตรนั่นน่ะผ้าไตรช่วยกันหอบกันหิ้วไปแม่หลวงปานฟ้าเข้าไปแม่น้อยเหรอนั่งอยู่ในศาลาอีแม่ลุกมาเลยมาช่วยกันอุ้มผ้าไตรไปคนชุดเขาถวายพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าด้วยกันไผ่เดินได้ลุกเลยนะมันถ้าเขาบั่นลูกเขาจ้ามันก็เวลาจะเสียไปเนอะขอกรรมตั้งในลูกเลยคนเท่านะเปิงกรรมผ้าไตรเนอะผ้าไตรบริขารช่วยกันเลยเอาคนอย่างเอาคนอย่างเลยละออนจ้างซอช่วยบ่ละออนจ้างซอไปช่วยกันกรรมบริขารไปลูกป่ะวันนี้จะใช้งานให้เต็มที่เลยเป็นน้องเฮาเนอไปช่วยกันป่ะเอาคนผืนเนอบาทล้อไผ่สปายบาทอีปอทรงเอาไปแล้วล่ะอันนั้นสปายบาทเนอไผ่สปายบาทนี่จะได้บุญนักนะไปอีแม่ไปเอาไปยิบแล้วเจ้าภาพต้นกฐินที่อยู่ทั้งลุ่มอันนี้เปิดของวัดเหล่ามนทาเดี๋ยวเปิดจะสวมพันมาหมู่บ้านเฮาเนาะเอาไปช่วยกันแม่นั่นผ้าอยู่ฮะน่ะผ้าอยู่โต๊ะให้แม่บอกให้เปิ้ลช่วยกันผ้าเอาผ้าออกมาเลยหมดเลยเอาเนื้อขจายเอาจัดแถวตั้งปุ้นนกหวีดอยู่ตั้งนาเป่าไปเลยเอากำพวได้เปิ้ลเนี่ยงามนี่ลูกชุดแม่ครูกับไปด้วยเขาไปโอ้แม่ครูของเขาต้องกระสอบนะเอาไปเลยเนอะเอาละเปิ้ลจะแห่อีปีไปช่วยกำผ้าไตรได้ตัวนุ่มอยู่น่ะไปช่วยกำผ้าไตรจิมเอาเนอะช่วยกันเนอะช่วยกันเอาโตเพิ่นก็จะไปแห่ด้วยนะโตก็จะแห่มาด้วยไปม่วนกันเข้ามาเนอะขอบคุณโตเพิ่นใครแสดงแต่เจ้าเราบอกว่าโตเอาตั้งลุ่มนี่ก็ได้เนอะไปไก่เพิ่นจะอิดเนาะเอาตั้งลุ่มขึ้นมานี่ก็ได้ตั้งโตเพิ่นก็จะแห่ด้วยฮะอันนี้บ่ใจอันนี้ไว้ให้อาจารย์ถวายให้อาจารย์ไป
เนอะเอาละเอาช่วยกันคนละชิ้นละชิ้นมีอย่างบนโต๊ะเก็บไปหมดเลยเดี๋ยวมาไว้ที่เก่าได้แห่เข้าไปเนอะเอาละศรัทธาช่วยกันช่วยกันช่วยกันเนอะช่วยกันตั้งเพเอาประจานนันดีประหลวงอาจารย์นันดีเนอะเอาไม้นี้ของประจานต่อไปนี้ก็จะเป็นรอบประจานละสำหรับศรัทธาญาติโยมท่านอาจารย์เสน่ห์กาหลงตนนี้นะอาจารย์มานี่สมัติมาอาจารย์อู้นี่ผมจะเป็นเตียวพุ่นอาจารย์อู้นี่จะข้าวจะซ้อยจะว่าไปแล้วข้าวอันกระถินขอเจริญพรเนอะใบสาคุบาสังฆะจุตูนจุองค์เนอะที่เดินทางมาจากนครพิงค์เชียงใหม่ครูบาอาจารย์เจ้าแล้วก็ทั้งลำปางของกูโคกูคอนอีปล่อยแม่เนาะได้หันตัวแต่แล้วก็เสน่ห์กาหลงเสาะหากันแวดวัดตะกี้นะห้องนั้นหลากมาต้องปุ่นได้เห็นน้อยห้องหลากมาต้องเฮ่ได้หันตัวแต่ดิ ตัวน้อยๆพองามเขียวดำขลุ่นะพองว่าเขียวขาวจั๊วขาวไก่กับพอนี่ เกี่ยวหมากว่านี่มันได้เกี่ยวนะฮะผู้ชมปากเรามาจะนี่มันไม่ตีมันไม่ตีคล้ายแม่เนาะเนี่ยเสน่ห์การหลงไข่หันหน้าพออย่าไม่บอกไข่นะยินดีแม่โทรหานี่ไข่หัวในเสียงไข่หัวในจำได้ ถ้าจะไปวันที่3หอมเด็กก็ได้ถ้าจะหอมวันนี้ก็ตามใจเหรอ นั่นน่ะเอานี่ตัวแต่ไม่บอกไข่นี่แฟนครับประจำโทรหาตลอดคนอื่นตึ้มตันนี่เขาว่า คนอื่นตึ้มตันเลยน่ะเขียวดึงดำดำอย่างแกมเต้าเอ้เกี่ยวแต่อายุ13ล่ะเกี่ยวมากนะเกี่ยวเหมือนน้อยๆเลยแบบจะมาพอเกี่ยวก็มาพอหน้า แม่สีกูลติดข่าวบนหันโยมได้ฮือกำเตียอันนี้หันหน้ากันยะนี่แม่บ่ไข่นี่แม่สีกูลเอาไปดึงกันตกหันนะคืนนั้นแต่หันได้ยินกับเสียงกันนะนี่แม่สีกูลขอข่าวอย่างไว้หันก็ได้ฮือตั้มเดียวนะเขาขอน้อยค่าแม่อ้อมหยังจ้อยมันหยังจะให้จ้อยมันหยังอันนี้แม่แต่งไว้แหละจะให้ว่ากะมาได้เท่าไรนี่หรออันนี้แม่ยังติดยาลงทานไปแม่อ้อยเนี่ยแม่อ้อยอันนี้เนี่ยหันกันเนี่ยนะเขาอันอย่างก็แฟนครับอันนี้แม่อ้อยจะเอาลงทานไปวันที่3อันนี้แม่สีกูลแม่อ้อยน่ะแม่บัวไข่โอ๊ตกนะแม่ก้อยมันลงคากขนาดแม่เป็นคากเด้อแล้วมาแบ๊บางท่านเป็นโจทย์นะอันนี้นะอันนี้แม่อ้อยบรรทุกขาประจำจ้อยอีเนาะจ้อยอย่างนี้จะว่าให้ฟังได้ของแม่บัวไข่เนาะแต่ให้เล่าไอ้เนาะเอาข้าวจ้อยเป็นเพลงเพื่อนบ้านเมืองเหนือไทยยวนข้าวมีหลายอย่างอันนี้มันเป็นกรรมได้แม่เป็นกรรมอันนี้บาได้เป็นกรรมบอกลักษณะได้จอเป็นการครับหญิงหรือชายได้อันนี้เป็นห้องว่าเป็นกรรมอันนี้ได้ของท่านเอาใจจ้อยเหนียววันนี้ซอกับปันเลออันนี้กันลูกซิดลูกหาเรื่องนั้นนี่แม่ติมาซอเนี่ยนะอีแม่ในท่มตันโมเนาะไปก่อนเด้อยกหาก่อนข้าวเอามากับเอามาหมูนี่จ้อยอย่างพ่อคุณแม่จ้อยอันยังต้องกินเลี้ยงตันนี่เนาะเอาหวานอย่างเนาะมาจวนแต้มอีกกับกึ่นออมกันนะนี่ก่อนเลยปล่อยไปพอดีตั้งอาจารย์มากำลังไปตั้งขบวนเนาะ
เอาจ้อยหำตุกนะบ่เอาง่ายดีเนาะสตาร์ทแรกที่จัดรายการจ้อยเลี้ยงหำตุกจำได้ก่อน ห้างแรกแต่จัดรายการเกิดมาตำตุกกำคืดบอกกายให้เปิ้งไผ่คนใดตันใจแห่งข้าความทุกข์ตั้งหลายมากมายเป็นตาติดตามด้วยมาผูกมัดแม่เท่าหงหินตุกอยู่เมืองยักษ์บัดทุกเต่าข้าปอดใจตุกแต่ตุกตักตุกนักเหลือหลายตุกเหลือกว่าควายไส้กินยาหินตุกเหลือกว่าปลาถูกไส้งาปีนตุกเหลือกว่าลิงถูกว่องตุกเหลือกันหาจาลีน้องถูกความผู้เท่าลาวีตุกเหลืองวันน้อเขาเชียนบุบมาตีเหลือนางมาทีให้หาลูกเต้าอ้อยเราได้ที่สังเวช เหลือแม่ผ้าขาวเตียวตังแดนฮ้อนบ่มีห่มจองเงาบังตุกแต่ตุกตักตุกนักหนาน้ำตุกเหลือแม่มานั่งขี้คำโกนที่เรามันตุกนะขี้ผมกันใหญ่สมัยก่อนเขาจะว่าอีปอยแม่น่ะสุมาแต่ขี้ห้อยขี้ขอนมีส่วมนะโอ้ถ้าได้นั่งมันจะนั่งยังเพิ่นนะมันมีสักโขกยำเดียวนี่ตุกแต่เนี่ยประวัติตุกไอ้ปอยแม่น่ะเนี่ยได้หันตัวแต่เนาะได้ยินเสียงจ้อยสดวันนี้เนาะเนี่ยเสน่ห์กาหลงนาตะกี้เปิ่นลากกันไปลากกันมานาตะกี้บันสีหมดเกาวันห้วยหีนาตะกี้เนาะเอาทั้งบ้านนากวางนาฟานปิกแล้วก็โอ้นาปิกแล้วก็ปิกบ้านนาฟานนากวางยกมือขึ้นโอ้ยังอยู่3-4 ท่าน5-6 ท่าน ตะกี้บ้านหลายบ้านหลายจ้องอีปล่อยแม่น่ะถ้าจะมาห้ามนี่เสียงในถุงนี่แม่นถึงนั่นนะเตี่ยวพากไปหอมบุญน่ะอนุโมทนาก็อีปล่อยแม่เนอะเราต้องยกความดีคือพระอาจารย์สมศาสตร์เพราะว่าจริงๆกฐินบ้านอัตมาภาพนิ่มมีอ่ะนะดักมา4-5 ปีแล้วโอ้อาจารย์บรรทามอาจารย์จะตอดกฐินได้มันก็บอกมีครับอาจารย์ได้เนี่ยมันนี่4-5 ปีตั้งแต่โควิดเข้าซ้ำให้น่ะเอ็นดูเจ้าบ้านนี่น่ะโอ้อาจารย์เป็นยังครับนี่ล่ะตั้งขึ้นไว้พระอาจารย์เดี๋ยวผมจะรวบรวมนี่หรอกกัดเตียวสะอาจารย์กันดีเอ็นดูพระอาจารย์สมศักดิ์ไปขับผิดขับข่อยอีปล่อยแม่เนาะแต่จัดตานาบุญแต่เรื่องกินเรื่องตานวันนี้เนาะก็เป็นจัดตานาบุญตีเนี่ยเขามาปบปะกันอันตีได้ยินกับเสียงกันในโทรศัพท์ได้ยินกันในวิทยุเนาะแม่อ้อยแม่สีกุลแม่บัวไข่เนาะแม่สมบูรณ์มานะถ้ามาบางคนอนาคาประจำเนาะแม่สมบูรณ์ได้ยินว่าเจ็บหัวเข่าเจ็บหัวเข่า ไปวัดก็ไปไหนหัวรถถีไปสลบสแลบตรงไหนหัวก็จะได้หัวนาดีเอ็นดูเหมือนกันเอาแต่เจ้าไปฟังรายการว่างตันอากาศมาพี่เจ้าตันอยู่ล่ะโอ้แต่เจ้าเนี่ยตันครับเนาะแต่เจ้าจัด2 โตนลำเดียวนี่ทุกวันอังคารจะจัด2 โตนเนาะอีแม่เนอะเปลี่ยนเวลาลำเดียววันติด6 โมงถึง 1 ทุ่มพระอาจารย์ดนุพลพระ1 ทุ่มถึง 2 ทุ่มพระเสน่ห์กาหลงสดๆนะวันอาทิตย์1 ทุ่มถึง 2 ทุ่มอันนั้นประจำกุฏิจัดคนเดียว2 เวลา3 เวลาพระอาจารย์เปิดก็มีหลายโตนอีบ่อยแม่กระปันเพื่อเปิดผ่องคนเขาต่างมีความรู้ต่างมีภูมินะลักธรรมองค์สัมมาสัมพุทธเจ้ามีนักนะเขาก็จะเอามาตีแผ่คนเดียวกับเป็นการพอนว่าทู่คนเดียวลวกคนเดียวเนาะเป็นไปเหมือนได้พิยาฝ่ายด้วยโอพระอาจารย์หนักจัดรายการหนักเลยอีบ่อยแม่เลิศทั้งเชียงใหม่หลวงพ่อพระครู2 ลูก 3 ตนตุลุงยองเห็นไปทางใดหมดตุลุงยองปะได้มาปะศรัทธาคนฟังแล้วครับตุลุงไปทางใดเหียเขาไข่หานถ้าตุลุงได้ยินเจิญมาตั้งนาผามซ้อกันเด้อสาธุนี่แม่ยังก็โอ้แม่ลาใจแก้วแดงหนอบ้านตุงเนาะบ้านหัวตุงอนุโมทนาเด้แม่เนอะอันนี้ฝากกฐินเนอะจะเอาไปปักบนหมดอีแม่ที่หอมมันตีโอนมากับประมาณ
ได้หลายอยู่เนอในบัญชีเนาะถ้าเรื่องการจัดรายการก็ได้มานี่เดือน2 เดือนเนาะก็เป็นที่ฮู้จักก็ขออนุโมทนาขอบอกขอบใจกับอีพ่ออีแม่คนเฒ่าคนแก่ที่ฟังคืนสีขาวมาก่อนฟังคืนของมจรลำปางเฮาแหมอาตมาภาพก็ได้มาเป็นองค์จัดรายการ1 รูป 1 องค์แต่เปิ้นมีนักทั้งวันนี้พระอาจารย์หลวงพ่อพระครูมหานพดลนี่ประธานใหญ่ก็มาอาจารย์หลายๆรูปหลายๆองค์นะอีพ่ออีแม่เนาะเรื่องกินเรื่องตานเขาว่าไปเรื่องเดี๋ยวประกันลังตั้งองค์กฐินตะกี้พระอาจารย์ดนุพลก็อยู่นี่แต่ปิกไปพุ่นเหียตะกี้มันได้มาปะนาคณะสถากรรมฝั่งปิกไปเหียมีการมีงานเนาะอีพ่ออีแม่เนาะหลายจ้องหลายบ้านเขาก็ฝากบุญกินบุญตานตัวอนุโมทนาได้เอาอันข่าวกฐินมาสักคำกูเตียเต็บเน็บโถงมัดตะวามันซื้อไปเตะตีวัดสารใจแม่แล้วปออาจารย์เปิ่นไปเหียอันนั้นกับคณะศรัทธาเนาะคณะศรัทธาเปิ่นก็ได้หันตัวใครหันหน้าเตะเพียไปเตะปุ๊บเป็นโตนนี่ก็มาเตะเราเตือบ้านเฮาอีหลบหวานนะไปเล่นละครทำนะอีพ่ออีแม่เนาะมันกับวันที่อันยาวที่5 ปีหน้าก็ได้รับงานไว้เหมือนกันครับอันเดือนกุมภาณวัดสารใจเหมือนกันอันนั้นแสดงพระเวสสันดรชาดกเนาะมีทั้งหมดจังจ้อยจังซอจังปีตุเจ้าอันนั้นเป็นเตศแบบทรงเครื่องเนาะวันที่6นี่ก็จะไปเล่นที่อำเภอวังเหนือวันที่6ช่วงเจ้านั่นเตศทรงเครื่องเหมือนกันเป็นคณะแรกเป็นคณะแรกก็ว่าได้มาหรือว่าเป็นองค์แรกที่เตศทรงเครื่องนะมีตีเดียวว่าในภาคเหนือนี่นะถึงภาคเหนือเนอะคณะเสน่ห์การลงได้ตั้งขึ้นจัดทำขึ้นมาเราจะมาได้ซ้ำซากตะกอนใจตัวเจ้า13 ตนขึ้นลงเตศเดียวนี่1 วันเฮือแล้วไปเลยเตศทรงเครื่องเนาะเดี๋ยวนี้รอตั้งขบวนเนาะกำลังตั้งตนขบวนแห่อันที่คนเฮาคนแก่เดินไหวลุกหยากนั่งหยากกันนั่งฟ้อนเอากันได้นะอีปอยแม่เนอะแต่วันสื่อหัวพอดีกันนั่งห้อนพอดีแต่บนว่าการทำกินทำตานมันจะไปยี่อีปอยแม่หนอตานแม่เตอะมีน้อยเฮือน้อยมีหนักเฮือหนักตินนาบานเป็นคนเฮือตานที่ได้โอเรื่องกระถินวันนั้นพ่องก็ว่าโอ้มาเข้าใจวันนั้นไผหลักให้หัวเป็นโทมานะไผหัวหลักให้เอ็นดูที่ว่าขายเสียตัวเก่าไปเอาอันตองแห้งมาหนุ่งนะโอ้เขามาพ่องก็ให้เอ็นดูตินนาบานอันนั้นคือผู้ที่ได้สร้างบุญสร้างองค์กฐินเนาะได้ตานกฐินตั้งแค่5 มาซกหรือ1 บาทไทยต่ออันนี่ได้เฮือกินเฮือตานฝันว่านะสร้างห่มมุ้งหัวแปลงขัวไก่ข้ามแปลงโหนตั้งเตียวบ่อน้ำสิ่งมันนี่ดีที่สุดห่มมุ้งหัวเนาะเปิดสร้างศาลาเขาสร้างศาลาเปิดสร้างวิหารอันนำแจกกะหัวเขาหัวพระเจ้าหัวตัวเจ้าเนี่ยออกแม่ออกลุกไปจัตุรทิศทั้ง4 คนได้มาก็ได้พักผ้าอาศัยเนี่ยสร้างห่มมุ้งหัวสร้างขัวไก่ข้ามแปลงหัวแปลงขวาแปลงหนตาหนตังข้ามน้ำข้ามหนองเขาก็ได้สร้างได้จ่วยเหมือนกับมัคคะมานพที่ได้อ่านข่าวไปหน่อยช่วงรายการนั้นหน่อยกำเนิดพระอินทร์สร้างโหนตังเตียวบ่อน้ำเลยกินเย็นที่สุดคนเฮานี่มนุษย์ขาดน้ำนี่3 วันต่ออันตายขาดข้าวใน7 วันยังได้11 วัน15 วันยังได้อยู่ฟองเขาหลวงแพะได้กินน้ำก็ถือว่ายังดีอยู่นี่รอเลี้ยงชีวิตร่างกายเขาได้อยู่อีพ่ออีแม่เนาะสร้างโหนตังเตียวบ่อน้ำนี่เขาได้เฮือตานทุกอย่างเฮือทุกอย่างเป็นสิ่งที่ดีตานด้วยใจทำบุญด้วยใจตานอันใดก็กินอันนั่นนี่เนาะคนว่าการทำบุญเนี่ยเฮือตานโดยวัตถุสิ่งที่เฮาพอใจสิ่งที่เฮาบัดนักกว่าตัวเฮาบัดน้อยกว่าตัวเฮาบัดต่ำบัดด้อยค่ากว่าตัวเฮาเป็นบุญมหาศาลขนาดตัวตานน้ำพริกเลือกกินจิ้นปลาตัวตานถั่วงาแล้วกินพริกแห้งน้ำพริกแห้งมันกำดีเป็นว่านะตัวตานน้ำพริกงั้นเราไปกินจิ้นปลาเอาน้ำพริกไปส่งวัดอันนี้ยำยันจ้อพักขาดอันนี้น้ำพริกน้ำพักตัวกินเนี่ยจิ้นปิ้งจิ้นเผาคนนี้น่ะเป็นห้องกินของที่มีค่ากินน้ำพริกละตานถั่วงานี่ละกินจิ้นปิ้งนี่มันดีก็ถือว่าเฮาฮือตานอย่างใดอย่างอันมันมีในสมัยพุทธกาลนี่แม่นางวิสาขาจะไปตานอย่างเงี้ยจะไปตานอย่างอีปอยแม่ตานกฐินจดใส่หัดหนักใส่สายคอค้ำใส่แหวน
เปิ่นแห่ก็ตานเขาวัดโอ้ของตานน่ะมีกาน้อยเลยของกูจะไปต้นพระป่าอีเดนต้นกระถินมีกาอยู่แค่หมื่นกูใส่สร้อยใส่แหวนหนักเดี๋ยวนั่นก่อนเอาไปตานโอ้ของกูมีกาและของตานเป็นไปมันในปดละไว้เอาไปย้องไว้พนักหรือว่าข้างฝาวิหารปดไว้ทำบุญลำตาลละหมดลืมนี่ลืมอีบ่อยแม่ไหวพระครับศีลละหมดลาไปบ้านใจคนใจไปพอโอ้ตะกี้แม่นายลืมสายห่างคำสายหนักลืมซอยไว้หันถ้าว่ามีอยู่หันเฮือเก็บมาเฮือแม่เตอะถ้าว่ามั่มอยู่หันแล้วแสดงว่าเป็นของวัดไปเหียนี่นางวิสาขาได้สั่งคนใจไปพอทุเจ้าก็หวังดีโอ้นางวิสาขาเป็นแม่ออกเก่ากำวัดกำวาสร้างวิหารสร้างศาลาถวายผ้ากันถินเป็นองค์แหลกถวายผ้าอาบน้ำฝนเป็นคนแหลกเป็นแม่ออกเก่าอย่างเงี้ยที่ทำบุญทำทานเอ็นดูเก๋ไปห้อยฝาไปเฮือไหวตีตำได้กว่าหายเอาไปห้อยไปปุ๊บนางคนใจกระสือไปพอโอ้อยู่หันไหมนะตีว่าย้องอยู่หันบ่ย้องอ่ะห้อยอยู่หันกับปิกไปบอกนางว่าโอ้เสียดายกว่าเปิดมีคนค่ายตีแล้วมีพระหรือมีไผ่เก็บไว้แล้วกำเป็นอย่างยกอนุโมทนาทานเนี่ยนี่เปิ้นกลัวว่าของทานเปิ้นอ่ะน้อยกว่าสิ่งที่ประดับกายนี่เป็นสองที่ว่าน่ะอีปล่อยแม่ตีว่าตะกี้นะตัวทานน้ำพริกแล้วกินจิ้นปลาเนี่ยตัวทานถั่วงาแล้วกินจิ้นปิ้งมันบ่ดีเอ็นมันว่านะเขามีน้ำพริกทานน้ำพริกเขาใส่บาตรน้ำพริกเขาก็กินอันนั้นน่ะเห็นน่ะมันบัดนักบัดน้อยเปิ้นฮอดเสมอเต๋อเคืองกันอีปล่อยแม่จะได้บุญอันนี้สูงกระย่อมเกิดน้อยแหละถ้าวัดตุกตันกับของดีๆตันกับของที่มีกาและตัวกินของด้อยค่ะอันนั้นก็ทำให้ตุกตัวให้มาตันจิ่นตันปลาปิ้งปลาเผาจิ่นปิ้งจิ่นย่างตัวกินน้ำพริกเงี้ยกินข้าวกับน้ำตาลเนี่ยกินข้าวกับนมข้นเนี่ยมันก็สีน้อยเนื้อตำใจพันว่านะเสมอตัวอีปล่อยแม่ตันเนี่ยมาถ้าเสียดายร้อยหมอกห้อมเสียดายปั้นหมอกห้อมเสียดายถ้าเท้าเขาเสียดายตายไม่ได้ยังลังเลสงสัยอยู่เกิดถีนามิทะในตัวในตนโอ้ตุเจ้าเปิดเอาไปจะกุมหลังคากำกุมหัวจะกุมเพดานกำกุมหัวมาเป็นยังบัดเราเป็นนึกนี่เขาได้ตานแล้วสนะตานแล้วด้วยใจเปิ้นจะเอาแปลงยังจ่างเปิ้นเขากะได้อนุโมทนาสาธุตะอันเนี่ยโอ้ได้บุญเต็มกาเต็มศีลเลยปล่อยแม่เนอะแค่เป็นสิ่งที่ดีกำลังจะมาหันลักกะเนาะอ่อนกับไปปุ่นยำได้ซ้ออย่างกำจะเห็นตัวเจ้าซ้อมซ้อกะละอ่อนบนนอซ้อปอกคูมันแต่ซ้อมันมีสองคณะไอ้แม่อันนี้แม่อัมพรนะแม่อัมพรนี่ตะกอนหากินด้วยกันเนี่ยนะเล่นละครด้วยกันเป็นนางเอกในคณะนาตะกอนนำเดียวมันเท่ามันนะ เลยมันจะว่าเยคณะเนอะไอ้แม่เนอะคือเปิ่นกะตั้งคณะเปิ่นเป็นเวียงละกรของเขาเป็นคณะเสน่ห์กาหลงแต่ว่าถ้าว่าจะไปที่ไหนยืมตัวกันไปจะไปซ้อหรือไปอย่างนะโอ้แม่อันนี้ว่างในห้องเป็นแม่ว่าประกาศดุลแม่อัมพรเนี่ยนะก็คือไปต่างคนสลับกันไปที่แรกอาจารย์ขอละอ่อนเขามาซ้อวันนี้ผมบอกโอ้มได้ครับว่าอาจารย์วันผูกจะไปซ้อเมืองเปเปิ่นจะฟังลูกนิมิตนี่นะแล้วก็ถ้าว่าลาโรงเรียนวันนี้วันผูกกำได้ลาเขาก็ห้ามงานเปิ่นปุ่นแล้วเดี๋ยวคนตั้งโรงเรียนครูเปิ่นจะด่ากันเลยคือดังเปิดกันเลยติดต่อแม่อัมพรมาแสดงวันผูกเขาไปแสดงที่เมืองเปนี่สลับกันไปวันที่3เด้อถ้าคนใดไปก็จะมีซ้อคือกูนะอันนั้นกูใหญ่หน่อยกู30อายุประมาณ30อันนั้นนะก็ไปข้ามงานแหมงานเหมือนกันแต่ก็เอามาซ้ออุ่นงานเหมือนกันเนาะฝากจัดตานาบุญกับอีป่ออีแม่เนาะโอ้เป็นตีดีอกดีใจพระอาจารย์เป็นได้จัดได้ทำทางครูบาอาจารย์ก็เริ่มมาแล้วเนอะเดินขบวนมาละพระอาจารย์เดินกันมาไอ้จ้องกับได้กลางให้รู้อาจารย์ซุปกุ๊บกำเปิงอะซุปกุ๊บกำเปิงอันนั้นเริ่มแห่แล้วจะตั้งขบวนอีบ่อยแม่เนอะเขากับมีอย่างกับอนุโมทนาไว้อยู่ในเต้นนี่ก็ได้สาธุนี่ก็ได้นี่เขาจะได้บุญตั้งได้หมดตั้งออกวัดตั้งเหลียววัดเติมเดี๋ยวนี้หลงเด้อต้นสตังไหลขึ้นเหลียวบนเลี่ยล่ะตั้งปุ่นก็แห่มาตั้งปุ่นก็เอามาตั้งได้หมดพระอาจารย์มาซุบกันก็จะได้หมดเอาเปิ่นว่าวันนี้ของบ้านตุงโป่งเขาเนาะ
นั่นน่ะตั้งปนตั้งหน้าตั้งปนตั้งหลังเด้อเอาพระอาจารย์ว่าโอ้ถ้าไอ้แม่เอาเฮือนี่ก็จะเอาไปเนี่ยกะตะกี้แม่อย่างตานฮะตะกี้ไม่กิงนะตานคนละชุดก็ไม่กิงกะโอ้พระอาจารย์มันจะไปอยู่โมไหมเขาว่าจะได้เดี๋ยวถามพระอาจารย์ก่อนเนาะครับอยู่เนี่ยจะอยู่ในศาลานี่อะไรไหมล่ะโอ้ค่ะแบ่งเป็น2 กองนะแม่เนาะครับอ๋อสาธุมันเป็นยังไงเราอ่อนอย่างซ้อไม่ต้องได้เหี่ยมโหนะถีซ้อคนเท่าพอดี ไปแห่บนเหียน่ะเอามาละเนอะอีปล่อยแม่แฝมีข้าวตอกดอกไม้กับผุยเนอะเป็นการปูจาการถวายเนาะผลหาแก้วหรือผลโบกเขาละปัดตกลงมาเมื่อไม่กินเมื่อตันพระเวสสันดรเอาจังเขาบานเขาเมืองฝนกระตกพระพุทธเจ้าเขาบานเขาเมืองฝนกระตกเหมือนกันเลยเป็นการหินห้อยปูจาถ้ำมีผลโบกเขาละฟัดกับโปยตานอีแม่ไผเอาใส่ในโถงมาเนาะเป็นห้องเหรียญโปยทานกับถวายได้โอ้พระอาจารย์ครูบาสังฆะหลายตนหลายองค์เด้อนำทีมโดยหลายอาจารย์นักจัดรายการตัวลุงยองท่านหนึ่งเนาะคณะหลวงพ่อพระโคน่ะพระโคปฏิภาณนะธรรมทินน่ะจะเอาวาดวัดพระธาตุหันได้สักคำพระครูอภิวัฒนวิกรมเนาะพอเคลื่อนสีขาวเนาะที่ปล่อยแม่ฟังประจำเนาะหลายตนหลายองค์หลายโลกด้วยกันหลวงพ่อพระครูสุจิตรานุรักษ์เจ้าคณะอำเภอฝางวัดพระบาทอุดมน้ำบ่อสาววานะที่ฟังรายการกับคนเฒ่าฟังกันนั่นเนาะละอ่อนตอนเต้นจะได้ซ้อนกับลูกนี่เอาปัญหาทั้งได้หมดถ้าเป็นบัตรอาตมาผ่าเถมได้แห่เด้อวิหารน้อยเดี๋ยวไม่ติดกำแพงพุ่นเอาแห่แต่เด้อได้ฟ้อนกับกองดังอยู่ไกลพุ่นเอาเปิดเพลงดีกำล่ะเพลงติดเต้นจะโละหน่อยนะน้องนัดเปิดเพลงก็ได้ลูกคนเฒ่าจะได้เต้นฟังอันนี้ฟ้อนโตนะก็มีเนาะเต้นโตกิ้งกะลาเนาะอันนี้ของทั้งปีนอกทั้งไตพวกอันนี้เนาะมันเฮาเต้นมีกันอ้าวฟ้อนเด้อนั่นเอาดังๆอย่างว่าแล้วป่ะนั่นขอบลืมเท่าละเอาได้ไหมเอาได้จะโลดดอกคาเด้อห้อนกันไปไอ้ปล่อยแม่น่ะมันจังได้เงียบน่ะเอาแต่เอาคนได้ฟ้อนคนนั้นได้เป็นเทวดาเป็นเทวบุตรน่ะคนได้มือตานคนได้ป่วยตานคนนั้นจะได้เป็นเศรษฐีในวันหน้าได้เป็นหีบเป็นห้อยบ้านเฮาบอกน้องนางกลับมาได้ไหมเพราะว่าบ้านเขาเดี๋ยวนี้มีงานประมวลกันใหญ่มาน้องได้ไปอยู่ไหนก็กลับคืนมาครูบาอาจารย์เดินนำนาเนอะอันนี้เป็นศีลจารวัดอันงดงามเนาะขอเสียงในบ้านไม่เร็วแม่ขาวปอขาวตัวกลเนาะตัวเงินตัวทองอีปล่อยแม่ลูกฟ้อนได้กับไว้อนุโมทนาเนอะถ้าตุลุงหลวงพ่อพระครูเปิดมาขายก็สาตุรอบที่1เนาะ3รอบก็3สาตุเขาเดินไหวได้บุญเต่าด้วยกันอีปล่อยแม่เนาะบุญการเฮือตานการอนุโมทนาก็ถือว่าได้บุญนี่ของหลวงพ่อครูบาอาจารย์อันนี้ทั้งสายลำปางเขาก็หลายตน
ครูบาอาจารย์เนาะนี่ปล่อยแม่ได้หันตัวแต่ละเนาะเนี่ยหลวงพ่อพระครูจะเป็นคนโปรยทานเนาะมีมดเตะบาบุตรเตะบาดาเดินมาเป็นสายเนาะตึงยิงตึงใจไหลกันมาตึงเปิ่นตึงเจ้าลูกครูบาอาจารย์สังฆะเนาะเอาละอันตอนแตนก็เก็บไปลูกเนาะโอ้ก่อยได้รอบที่หนึ่งอยู่นะกำลังได้รอบที่หนึ่งอยู่เด้ออีปล่อยแม่เนอะอันนี้นำทีมโดยครูบาสังฆเจ้าทั้งโอ้อาตุลุงหลวงพ่อพระครูว่ารอบเดียวเพาะไอ้แล้วว่าเดี๋ยวจะได้การกฐินมันจะใจเวลาอยู่อีปล่อยแม่เนอะอนุโมทนากับหลายครูหลายคนที่ได้มารวมทำบุญวัดตุงโป่งเฮานี่เป็นต้นกฐินปักไปปักมันก็ดีได้ร่วมกันปักมาก็ดีขอให้ได้บุญคนว่าจะกล้าจะขายอันใดขอให้ได้สมบูรณ์ผลเป็นข้อเจ็บหูเจ็บตาเจ็บปากเจ็บท้องเจ็บง่อนเจ็บเอวเจ็บแผลหน้าผากเจ็บปากเจ็บแก้มเจ็บแม่นเจ็บดีเจ็บมาหลายปีเฮือหนีออกจากพ่อแม่พี่น้องคณะศรัทธานี่ไปจักเนี่ยจะขายอันใดก็ขอให้จับมือถูกจะเพาะจะปลูกให้ได้สมบูรณ์ดีงามคิดอย่างทำอย่างหวังอย่างให้ได้เงินคำใจแจ้อย่าได้ขาดตีนขาดมือแม่นจะเลี้ยงโคเลี้ยงกระบือเลี้ยงหมูเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เงินนั้นปั้นใหญ่ขายได้สตางค์แม่นว่ามีลูกมีหลานอย่าได้เป็นคนขี้ข้านมีรถมีบ้านมีตึกคอนโดเป็นคนมีเงินมีทองเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านเงินทองนั่นไหลมาบ่ขาดเพื่อได้หนังการขายของแม่ขายหนังปองจิ้นส้มกล้วยสาบไข่แกงไข่ลาบไข่ฟักไข่ปลาไข่ตองไข่ยาไข่หมักไข่เมี่ยงเพื่อเป็นปอเลี้ยงแม่เลี้ยงเหมือนกันทีเดียวแม่นจะขายก๋วยเตี๋ยวเพื่อได้ขายเลี้ยวเต็มตีแม่นจะเลี้ยงขายบะหมี่คนมาซื้อมากินขายโอวันตินเพื่อได้ขายไว้ขายว่องขายขนมเส้นขายขนมหลอดจ่องให้ได้ขายกำ10 โล20 โลพุ่นดูมันจะขายขนมสิงคโปร์ชาห่อนชามุกนมแข็งนมเย็นอย่าได้มีหนักเล้งมาแปะมาเจี่ยขายฟ้าขายเสียแหวนเพชรสร้อยทองของจอมของดองเพชรทองแหวนสร้อยนี่ลงทุนไป100ให้ได้เป็นพันนี่งานนี้เขาดูเจ้าเสน่ห์กาหลงตนเนี่ยเด้อ ได้ยินกับเสียงในวิทยุในปล่อยแม่นนะอนุโมทนาเด้อเอาเต็มที่เอาเต็มที่แห่บนแล้วก็ขึ้นวิหารหลวงพ่อว่าหลวงพ่อวันวานรอบเดียวนะอนุโมทนาเด้อกับคณะศรัทธาพ่อแม่คนเฒ่าคนแก่ตั้งผ่อนนานจะไม่ยังโอ้กะจ้าเนาะเข้าห้องน้ำกันเนาะตั้งภาษาสัมพันธ์ตั้งของหมู่บ้านจะภาษาสัมพันธ์อะไรอย่างเนาะล่ำแล้วกันว่าเอา3 รอบมา2 รอบ3 รอบแล้วกันเนาะอนุโมทนาเนาะเอาปานานไม่ยังจะโอ้กะจ้าสี่แจ้งทั้งบ้านเฮาครับก็ขอขอบคุณครับตั้งตุปิตอมบันดอนครับได้ช่วยภาษาสัมพันธ์นะครับเกี่ยวกับเรื่องของงานบุญงานกฐินนะครับเนาะทั้งท่านพระคุณเจ้ามันก็มีลูกศิษย์ลูกหาเนาะเป็นจังซอ
เป็นจางซ้อนะครับก็ไปซ้อกันหลายตีหลายแห่งกับตอนนี้ก็ขบวนกฐินมโหตั้งได้เป็นตั้งเก้าตั้งปลายแล้วพวกเดียวนี้นะจอดกันไปหมดแล้วเนาะโอ้กับวันนี้ก็ดีอกดีใจเนาะเต็มไปด้วยจตุปัจจัยนะครับทายธรรมของบรรดาพ่อแม่พี่น้องนะครับมาจากจตุราทิศทั้งสี่เนาะมาจากบ้านตกบ้านออกของใต้หัวเหนือนะครับนอกพี่น้องบ้านเหนือบ้านใต้นะครับบ้านไกลบ้านไกลนะครับวันนี้มากันหลายตีหลายตั้งหลายจังหวัดนะครับเนาะวันนี้นะครับพี่น้องลำปางพี่น้องลำพูนพี่น้องเชียงใหม่พี่น้องเชียงรายพี่น้องพะเยามากันมากนาหลายตานะครับน้อมมาร่วมอนุโมทนาของบุญของกุศลนะครับเพราะหนึ่งจากว่าตั้งท่านพระคุณเจ้าเพิ่นนะครับนอกก่อจัดสถานีวิทยุเนาะของคลื่นสีขาวนะครับกระจุยกระจายกันไปหมดนะครับทั่วภาคเหนือบรรดาพี่น้องก็ได้สัมผัสนะครับนอกเกี่ยวกับเรื่องของนำเนียงเสียงปากของท่านพระคุณเจ้านะครับหลายรูปหลายองค์นะครับเนาะแล้วก็ทางท่านพระคุณเจ้าวัดเฮาก็คือท่านพระมหาสมชาตินะครับนอกเพิ่นก็เป็นอยู่ในคณะนะครับในกลุ่มนะครับของคลื่นสีขาวนะครับได้ออกสถานีวิทยุนะครับเราคือการบรรดาพ่อแม่พี่น้องได้ฟังกันนะครับแต่บ้านเฮาก็ยังโจกดีนะครับที่มีสถานีวิทยุนะครับอยู่ไกลบ้านเฮาก็คือสถานีวิทยุของขึ้น106นะของเจซ่อนเนาะของเจซ่อนนะครับเพิ่นได้ถ่ายทอดมาหมู่เฮาได้ดินได้ยินเสียงดังทั้งชาติดีนะครับเอาครับวันนี้ก็มีหมู่แห่ของเสียงแค้นวันนี้ได้ยินเสียงแค้นนะครับเนาะเปิดว่ามาจากนครพนมแต่ว่ามีครอบครัวอยู่ที่แม่เมาะวันนี้ก็โมแม่เมาะนะครับรับเปิดกับมานะครับเพราะว่าแม่เมาะเขานี่มีคนหลายตีหลายตั้งนะครับเนาะหลายจังหวัดนะครับหลายสาขาอาชีพนะครับมาอยู่ที่โรงไฟฟ้าแม่เมาะเขานี่นะครับเนาะก็มากันนักนะครับมีจำนวนคนนักเนาะกันเดี๋ยวรอพอตั้งนาโบสถ์กันแล้วกันเนาะแต่หากว่าถ้าพระคุณเจ้าผลกวักเขานะครับเนาะต้นมันอยู่ที่ไหนนะครับเดี๋ยวนี้มันจอดกันไปหมดแล้วเนาะถ้าหากว่าอยู่ตัดได้ก็เดี๋ยวทำพระคุณเจ้าบอกเดี๋ยวคงจะกวักเขาตั้งในโบสถ์นะครับสำหรับต้นเงินนะครับเนาะก็คงจะเข้าไปในโบสถ์มาได้นะครับคำเดี๋ยวก็ตั้งกรรมการของเขาก็จัดสถานที่วางเลยต้นเงินนะครับต้นเงินต้นทองเนี่ยจะเอาเข้าไปในโบสถ์มาได้นะครับเพราะว่าสถานที่คับแคบนะครับทางในโบสถ์มีน้อยเดียวนะครับจะเป็นตีหนังของท่านพระสงฆ์องค์เจ้าเป็นส่วนใหญ่คนคือส่วนใหญ่ตีในโบสถ์นะครับนอกจากคับแคบนะครับต้นเงินนะครับนอกกรรมการเนี่ยให้ผลไว้หน้าตีตรงไหนนะครับนอกก็หรือว่าจะมาไว้ตีเดิมนะครับแต่ว่าบริขารนะครับบริขารเอาข้อตั้งไหนเนาะโปรยทานโปรยกันเต็มที่นะครับมีแต่เฮือตีไหนก็ขัดใจโปรยหนาคำเดียวมดคำเดียวมดหล่อแต่มั่วอย่าไปโปรยตีไหนเนาะวันนี้โปรยทานนะครับมีจำนวนเงินอยู่หลายหมื่นโปรยทานกันไปเนาะวันนี้ม่วนเต็มที่ของเงินหมู่พี่น้องนะครับเนาะได้ยินเสียงพินเสียงแค้นบทเตียงเขาจะหันในจากในโทรทัศน์นะครับเนาะในโทรศัพท์นะครับของบรรดาพ่อแม่พี่น้องท่านนะครับวันนี้มาหันตัวจริงละนะครับแห่ตัวจริงกำลังสนุกสนานกันอยู่ฮ้อนบ่เป็นอย่างเนาะอดเอาฮ้อนก็อดเอาต้นเงินวางนี่เนาะผู้ใหญ่เนาะต้นเงินวางที่เดิมนะครับเนาะเพราะว่าเข้าไปไหนหมดได้ละจัดสถานที่ตั้งนี้เลยนะครับเนาะนั่นนะสะท้อเจอจัดสถานที่ตัวตั้งหลวงปอก็มาเจอจัดต้นเงินวางตรงนี้เลยครับวางตรงนี้ก็ได้เนาะต้นเงินนะครับวางตัวนี้ก็ได้นะครับตอนนี้ต้นเงินวางตอนนี้ก็ได้เด้อ
จะวางโต๊ะนี้ได้ก็ได้นะครับต้นเงินของพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะวางไว้ในโต๊ะนี่เลยนะครับติดหล่อปดตั้งไว้ตั้งหน้าไว้ตั้งหน้าโบสถ์นี่ก็ได้นะครับเอาไว้ตั้งหน้านี่เลยกรรมการเขาก็ช่วยขยับเข้าไปเลยนะครับเนาะช่วยจัดสถานตีวางนะครับช่วยจัดสถานตีวางหมู่พี่น้องบ้านเฮานะครับเนาะดูตีว่างๆก็ช่วยกันจัดกันอันใดที่มันสมควรจะเอารวบรวมกันได้นะครับค้อนก็ได้ก็ค้อนเข้าไปเลยเนาะเดี๋ยวเขาจะไปวางต้นเงินนะครับแต่สำหรับบริขารเข้าทางในโบสถ์เลยนะครับบริขารเข้าไปในโบสถ์เลยครับเขาจะเป็นลบวนหลายหลอกมาได้นะครับเนาะเพราะว่าสถานที่ของเขามันอาจจะขับแคบไปนะครับความที่กระจัดกว้างนะแต่ว่าบรรดาพี่น้องเขาก็มากันนักกันหลายนะครับเนาะกล่าววันนี้ก็กลางควงแก้วตั้ง3ของวัดตรงปงเขาเต็มไปด้วยต้นเงินนะครับเต็มไปด้วยต้นเงินต้นทองเข้าไปในเนาะต้นเงินวางเรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องก็หาที่นั่งได้ตามสะดวกสบายเนอะก็เดี๋ยวเขาจะได้ประกอบพิธีนะครับในการทำบุญตังไหนเนอะขออนุญาตกองอำนวยการตั้งนอกเจริญพรแม่อมรวรรณเล้ากุลคุณหมอสะอาดข่าวสะอาดโยมบุญชาญจุมนาฝ่ายโยมแม่น้อยแล้วก็พ่อหลวงทรงปินตาเปียท่านนายกประสิทธิ์จำเดิมท่านรองนายกสมควรอุดหนุนและผู้ใหญ่สุริยนต์อุดหนุนเจริญพรเข้าในวิหารณเวลานี้เจริญพรท่านที่มีรายชื่อที่อ่านไปแล้วแม่อมรวรรณเล้ากุลหมอสะอาดข่าวสะอาดโยมบุญชาญจุมนาภายโยมแม่น้อยพ่อหลวงทรงปินตาเปียท่านนายกประสิทธิ์จำเดิมท่านรองสมควรอุดหนุนผู้ใหญ่สุริยนต์อุดหนุนเจริญพรพร้อมคณะเทศบาลตำบลเมืองปานเจริญพรเข้าในวิหารณเวลานี้ขอเจริญพรเวลาแห่งประมาณ10 นาทีก็ขออนุญาตทางกิจกรรมตั้งนอกก็ขอให้ยุติก่อนเวลาประมาณ10 นาทีถ้าคณะแห่ยังบ่เรียบร้อยดีแห่ง10 นาทีก็จะได้เริ่มพิธีช่วงคณะที่ทำพิธีตั้งนอกก็ขออนุญาตได้งดกิจกรรมตั้งนอกก่อนประมาณสัก10 นาทีจากนี้แจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบขอเจริญพรขอเจริญพรแจ้งญาติโยมเจ้าภาพแต่ละสายแถมครั้งหนึ่งเจริญพรแม่อมรวรรณเล้ากุลจากเชียงใหม่คุณหมอสะอาดข่าวสะอาดโยมบุญชาญจุมนาฝายแม่น้อยจากลำปางพระหลวงทรงปินตาเปียท่านนายกประสิทธิ์จำเดิมท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลเมืองปานท่านรองนายกสมควรอุดหนุนผู้ใหญ่สุริยนต์อุดหนุนและทีมงานเทศบาลตำบลเมืองปานเจริญพรในวิหารณเวลานี้จะได้เริ่มพิธีแถม10 นาทีจบจากนี้และกิจกรรมตั้งนอกก็แจ้งประชาสัมพันธ์ก่อนที่จะทำพิธีถ้ามีกิจกรรมคงค้างอยู่แถม10 นาทีนับจากนี้ก็ขอได้ยุติเสียงทุกอย่างตั้งนอกไว้ก่อนขอเจริญพร
หนึ่งสองหนึ่งสองสามครับสำหรับชื่อเสียงในนามนะครับดอตีตังพระคุณเจ้านะครับเปิดได้ประกาศนะครับภาษาสัมพันธ์ไปก็ขอเรียนเชิญนะครับนอกเขาในโบสถ์นะครับเพื่อจะได้ประกอบพิธีนะครับก็กิจกรรมในวันนี้ก็จะได้เรียนเชิญท่านนะครับได้ทำหน้าที่แต่ละท่านนะครับอาจจะมีการจุดธูปจุดเทียนบูชาพระรัตนตรัยวันนี้ก็มีการจุดเทียนหลายดอกนะครับนั่นก็ขอเรียนเชิญเด้อเข้ามานั่งตั้งในโบสถ์เพื่อนะครับพิธีการเรียงต่างๆนะครับทั้งนอกกับเดี๋ยวจบแล้วนะครับนอกขอท่านได้พักผ่อนได้นะครับเดี๋ยวจะได้เริ่มพิธีสำหรับโมแฮนะครับเนาะถ้าหากว่าหลอบโบสถ์นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับก็พักผ่อนก่อนเนาะเดี๋ยวเขาก็จะตั้งจิตตั้งใจร่วมกันประกอบพิธีนะครับเนาะก็จะได้ตั้งอยู่ในความสงบนะครับเพราะว่าเขาจะได้ร่วมประกอบพิธีในการทำบุญวันนี้นะครับถึงจะเป็นยอดบุญยอดกุศลนะครับของการที่เขาได้ครับตอนนี้สำหรับพี่น้องที่คณะของบูแฮนะครับนอกก่อพักผ่อนกันเด้อกับเดี๋ยวเขาก็จะได้เริ่มประกอบพิธีนะครับในการทอดถวายองค์พระกฐินวันนี้เนาะก็เป็นกฐินสามัคคีวันนี้เขาก็จะได้มาหันบรรพสงฆ์องค์เจ้านะครับจากหลายตีหลายตังนะครับได้มาประชุมจุ่มนุมกัน1 2 4กับในสถานที่นี้นะครับที่วัดตรงปงของเขาในวันนี้เนาะภาพอย่างนี้นะครับบรรยากาศอย่างนี้ก็บ่ค่อยจะปรากฏนะครับเนาะกับบรรดาพ่อแม่พี่น้องนะครับได้หารกันนักนะครับวันว่าเป็นบุญเป็นกุศลที่เขาจะได้หารพระสงฆ์องค์เจ้านะครับมากหน้าหลายตามาถึง3 4 5จังหวัดเนาะมารวมกันที่นี่นะครับ
ต่างนอกถ้าเรียบร้อยแล้วก็ได้เจริญพรเชิญทุกท่านได้นั่งที่เก้าอี้จะได้เริ่มพิธีเจ้าหน้าที่ที่จุดเตียนชนวนก็เตรียมตั้งไว้เจ้าหน้าที่ที่จะได้อัญเชิญผ้าไตรก็ดีเจริญพรเตรียมตัวตั้งไว้กราบนิมนต์อาจารย์ท่านพระมหานพดลสุวรรณเมธีเจ้าคณะอำเภอวังเหนือกราบนิมนต์จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยขอกราบนิมนต์ครับเชิญศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้ประนมมือตั้งอกตั้งใจขณะนี้ประธานในพิธีอาจารย์ท่านพระมหานพดลสุวรรณเมธีเจ้าคณะอำเภอวังเหนือได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยคณะกรรมการทั้งนอกก็แจ้งคณะแห่กรรมเนอะขอได้ยุติก่อนเสร็จพิธีแล้วก็แห่เต็มที่ขึ้นแล้วลงยากนะเพลง เทียนจำนวน20เล่มจะนิมนต์พระสงฆ์จำนวน10รูปและเจริญพรฆราวาสญาติโยมจำนวน10ท่านดังต่อไปนี้กราบนิมนต์ท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีเจ้าวาดวัดปากตังสามัคคีม่อนฤาษีอำเภอไดหล่อกราบนิมนต์ครับศรัทธาเฮาอยู่ตั้งนอกก็ตั้งอกตั้งใจเนอะกำลังจุดธูปบูชานิมนต์ท่านพระครูกัลยาณปราโมทย์วัดม่อนห้วยแก้วอำเภอดอยหล่อนิมนต์ท่านพระครูสิริธรรมบัณฑิตวัดมิ่งมูลเมืองมูลท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางขอกราบนิมนต์ครับนิมนต์ท่านชัยวัฒน์นาคเสโนวัดพระธาตุดอยน้อยอำเภอดอยหล่อนิมนต์ท่านพระอาจารย์จำเริญวัดพระธาตุม่อนปิ่นอำเภอฝางนิมนต์ท่านวันใหม่วัดเหล่ามนทาทิพย์อำเภอดอยหล่อนิมนต์ท่านมหาสมชาติชัตตปัญโยและที่เหลือนิมนต์พระลูกวัดพระติดตามวัดม่อนห้วยแก้ว3รูปขอนิมนต์ครับ
หลังจากพระสงฆ์ทำ10 รูปได้จุดเทียนเรียบร้อยแล้ว ต่อไปนี้เป็นฝ่ายฆราวาสจำนวน10 ท่านดังรายชื่อต่อไปนี้เตรียมตัวท่านนายกประสิทธิ์จำเดิมท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลเมืองปานท่านรองนายกท่านสมควรอุดหนุนท่านรองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลเมืองปานผู้ใหญ่สุริยนต์อุดหนุนที่ปรึกษานายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลเมืองปานและท่านเลขานายกสิริมงคลจำลักสท.สังเวียนจำเดิมประธานสภาเทศบาลตำบลเมืองปานท่านสท.ยศกรต้อนรับสท.แสงจันทร์ป้องกันสท.ทองพินยะธาผอ.โชคอนันต์สิทธิโชคท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแพะรักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทุ่งโป่งขอเจริญพรเจริญพรพ่อหลวงทรงปินตาเปี้ยตัวแทนศรัทธาเหล่ามนทาทิพย์ได้ประเคนขันศีลที่ประธานสงฆ์เจริญพรเชิญคุณโยมบุญชาญจุมนาฝ่ายได้ประเคนพัดประธานสงฆ์เจริญพรพระสงฆ์ครูบาอาจารย์ได้จุดเทียนเรียบร้อยจำนวน10 เล่มและคณะผู้บริหารเทศบาลตำบลเมืองปานและทีมงานท่านสท.ตลอดจนถึงตัวแทนศรัทธาญาติโยมประเคนขันศีลและพัดเรียบร้อยตอนนี้ไปเชิญญาติโยมสาธุชนทุกท่านได้ตั้งอกตั้งใจไหว้พระสมาทานศีลพร้อมกันณบัดนี้ครับต่อไปกล่าวคำนมัสการพระรัตนตรัยพร้อมกันเด้อครับเด้ออิมินาสกาเลนะพุทธาอาภิปุชยามิอิมินาสกาเลนะธัมมังอภิปุชยามิอิมินาสกาเลนะสังฆังอภิปุชยามิอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิสาธุมายังพันเตติสารเนนะสหปัญจ
ลานิยาจามาตุติยัมปิมายังวันเตติลาเนนะสาหาปัญจศีรานิยาจามาตาติยัมมายังพันเตติสารเนนะสาหาปัญจลานิยาจามานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาทัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิติสรณะขมานังนิธิตังอามาพันเตปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมามิอาทินนาธนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอาทินนาธนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจารเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยมัชฌัปปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยมัชฌัปปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพุติงยันติตัสสมาสีลังวิโสทะเยสาธุครับต่อไปก็จะได้สุมาควตานในก่อนเนาะเพราะว่าวันนี้ก็มีบรรดาทางท่านสมณสถามูลสถาก็ได้แห่ขวากินขวาตาแห่องค์พระปกติมาร่วมในการทำบุญนี้ก็มากหน้าลายตาบางทีอาจจะคำติดตามได้ย่ำที่สูงได้ปากกล่ำคำเดือจะได้ก็ดีก็จะได้สอดสุมากละว่าขวากินขวาตาเนี่ยก่อนเนอจะยกขันสุมาขวาตานคำเนาะสาธุสาธุสาธุงาหังวันตามีสาปาวัตถุตานังสัพพังโตสังฆมาตามิพันเตสาธุสาธุโอกาสาคาเดสาปะเยื่องขังควาตันตั้งหลายตั้งมวล
นานาหลายลาพร้อมตัวขวากนานาอันมีสมณะมุราสถาผู้คาตั้งหลายตั้งสองกนะกานาตั้งไปไหนก็ไม่มีสาธุเจ้าหลวงปู่พระราชธรรมรังอาการที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค6วัดบุญญาวาสวิงอาหารพระอารามหลวงก็ได้เป็นเป็นเจ้าสมณสถาตานและทัดจากนั้นลงมาก็หมายมีตนนาตัวแห่งหลวงปู่พระราชจินดานายกที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดลำปางวัดพระเจดีย์สาวหลังพระอารามหลวงก็ได้เป็นเป็นเจ้าสมณสถาตานและทัดจากนั้นลงมาก็หมายมีหลวงพ่อพระครูอางาภิวัฒนาวิงาคมผู้อำนวยการสถานีวิทยุเครื่องอาขายขึ้นสีขาวเพื่อชาวประชาก็ได้เป็นเป็นเจ้าสมณสถาตานและอาถานพระคุณเจ้าท่านพระมหาสมชาติสาธาปัญญโยก็ได้เป็นเป็นเจ้าสมณสถาตานและความพร้อมกับโดยพระสงฆ์องค์เจ้าพระเถรานุเถระพระอาทิงาการตลอดถึงอาทานพระคุณเจ้าที่เดินมาทางมาจากขึ้นนาสีขาวจากจังหวัดนาหาจังหวัดก็ได้เป็นเป็นเจ้าสมณสถาตานจงอาตนจุภาองค์วาสานนานแต่ดีหลีและทัดจากนั้นลงมาหนแห่งห้องไปนอกก็ไม่มีตัวแห่งเจ้าก็ว่าเงาสามัญเจ้าก็เงาวามุราสถาผู้คาตั้งงาหลายตั้งวันตกและวันออกตั้งขอกไตและหนเหนือตั้งบ้านเหนือและบ้านใต้ตั้งตีไก่และตีไก่พี่น้องเชียงใหม่ลำปางลำพูนเชียงหายพะเยาก็งานนับว่าได้เป็นเป็นเจ้าสถาตานวาสนานแต่ดีเงียหลีเจ้าสถาผู้คาตั้งงาหลายก็ได้ประการตกแต่งแปลงความพร้อมน้อมนำมายังมาตูบุภาราชาดวงดอกคอตอกดอกไม้ลำเตียนและเครื่องอัฐบริงาขานกฐินนะเพื่อจักได้มาน้อมทางงาไหวถึงตีวัดตรงโป่งในติคาการะวันนานี่ย้ำนี่ในกลางควงแก้วตังงาสามตีนีก็ขอองค์อาสาลีสัพปัญโยพระพุทธเจ้าและพระสาธรรมเจ้าและพระสังฆเจ้าจุมีธรรมะเมตตาไว้นาปาฏิกาหาการัเอาวายังเสื่องปรมามีชาปูจาตั้งหลายมวลผงหมูนี่จิมเจ้าก็เงาสมณสถามุราสถาผู้คาตั้งหลายตีได้มาหือตันในติคาการะวันนี้ย้ำนี่วาสานนานแต่ดีหลีเจ้าสมณสถามุราสถาผู้คาตั้งหลายตีได้มาหือตันในติคากาละวันนี้ย้ำนี่หากมาดแม่นว่าอาจากปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดดังอันก็ดีสมีสาธุก็ขอหือปานอุดมสมสารอุติเสียงจูเยียงจูปาการวาสานนาแต่ดีหลีอันวาสาปะเยื่องเครื่องควาตานตีเจ้าสมณสถาผู้คาตังสมณสถามุราสถาผู้คาตังหลายตีได้มาหือตันในตีกากาละวันนี้ย้ำนี่หากมาดแม่นว่าจักได้คำตีต่ำได้ยามตีสูงได้ตองไก่เตี้ยวไก่ได้กระทำกรรมอันบ่ดีบ่งามยามแม่ตุกแต่งสร้างกึดลำสร้างดาตานบ่ได้แบ่งปานยุดหย่อนหลอนได้กินก่อนตาลุนบ่ได้ปองปูนเป็นส่วนหลอนได้ด่วนยุกเอายางเมื่อมัวเมาทุกแต่งคู่หยาดแข่งเตียวว่ากายของตันตั้งไล่ทุกตามหยอกควรกาดังอ่อนก็ดีลังเตือได้ทุกแต่งได้เน็บห่อบ่ตันได้พอข้าสีได้ดาตีเด็กอ่อนเขาจังมาอืดอ่อนกวนกินหูได้ยินกำออกปากเป็นกำหักรุนแรงตั้งหลายสตาผู้คาตั้งหลายก็ขัวบ่มดบ่ใส่กระซับปะเยืองเครื่องขวาตานตังงาหลายและขวาเป็นหินาตานอันตามอันหยอบอันบ่ประกอบไปด้วยมหานิสังสาคือเป็นทัสตานสหายาตานตุคาตั้งหลายต้องการเฮือเป็นของตานอันบริสุทธิ์ใสผ่องแผ้วจริงได้ปาการทุกแต่งแปลงความพร้อมน้อมนำมายังมาตูบุภาราชาดวงดอกโคตอกดอกไม้ลำเตียนและน้ำสุขันโทตากะน้ำมาอบน้ำหอมน้ำขมิ้นส้มปล่อยตั้งหลายมวลผงหมุนนี่ก็เปื่อว่าจากมาขอสุมากาละว่ายังสาปะยังเครื่องควาตานแต่ดีงาหลีกันราสตาผู้คาตั้งหลายได้สุมากาละว่าเอาน้ำขมิ้นส้มปล่อยนี่หนาไปสลาสาหลวงประผมใส่แล้วก็นับว่าเป็นของตานอันบริสุทธิ์ใสสะอาดปราศจากเสียยังมารมนตินมีพระอานิสงส์อันแก่กาแก่สมณสถามุลสถาผู้คาตั้งหลายจุคูจุคน
ว่าสารหน้าแต่ดีหลีและบัดนี้ผู้ขาเจ้าขอย่อมือ10 นิ้วคืนต่างหวังคิวไว้วันตาขอขมาเป็นนาตาภาษาบาลีว่าสาตุกายะตัวเลวจีตัวเลมโนตัวเลสานจิจาอาสานจิจาอาติตาตัวสังอนาคตาตัวสังปัจจุปันนาตัวสังสปังตัวสังขมันตุโนพระนานอาจารย์ได้กล่าวสมมาควตารตามประเพณีแบบเบ้าล้านนาโบราณต่อไปเราจะได้ถวายผ้ากฐินอาจารย์จำเริญวัดพระธาตุม่อนปิ่นได้นำผ้าไตรมาถวายครูบาอาจารย์4 รูปด้านหน้าคือท่านพระครูสมเมธธรรมเสวีท่านอาจารย์พระมหานพดลสุวรรณเมธีท่านพระครูกัลยาณปราโมทย์และท่านพระครูสิริธรรมบัณฑิต4 รูปได้ประคองผ้าไตรและจะได้กราบนิมนต์ท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีได้กล่าวนำถวายผ้ากฐินอีก5 ไตรเจริญพรคณะกรรมการได้นำผ้าไตรมาให้คณะเจ้าภาพดังต่อไปนี้นำผ้าไตรมามอบให้กับท่านนายกประสิทธิ์จำเดิมพ่อนานลุกเลยพ่อนานอาจารย์เอาผ้าไตรมือท่านนายกประคองท่านผอ.โชคอนันต์สิทธิโชคผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแพะราชการผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทุ่งโป่งแม่อมรวันเหลากุลจากเชียงใหม่คุณหมอสะอาดขาวสะอาดและนำมอบให้กับโยมบุญชาญโยมบุญมีจุมนาฝ่ายเจริญพรตัวแทนหมู่เฮาทั้งหลาย5 ท่านท่านมหาสมชาติโยมคนไหนช่วยไปบอกโยมที่มีพระไตรเจริญพรมาอยู่ด้านหน้าเลยเจริญพรลุกขึ้นมาเลยทุกคนที่มีผ้าไตรลุกยืนขึ้นท่านนายกประสิทธิ์จำเดิมพอโชคอนันต์สิทธิโชคแม่อมรวันเหลากุลคุณหมอสะอาดข่าวสะอาดและคุณโยมบุญชาญคุณบุญมีจุมนาฝ่ายอันนี้5 ท่านเมื่อทุกท่านได้ถือผ้าไตรเรียบร้อยตอนนี้ไปตั้งอกตั้งใจยืนขึ้นประนมมือกล่าวคำถวายผ้ากฐินตามท่านพระครูสมเมธธรรมเสวีส่วนญาติโยมที่อยู่ในวิหารนี้ก็ดีอยู่ทางนอกก็ดีประนมมือทุกคนเสมือนเราทุกท่านได้ถือผ้าไตรเหมือนกันเจริญพรณบัดนี้นะโมพร้อมกันนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมังพันเตสะปริวารังกัตถินะจีวรทุตสังสังคัสสะโอโนชยามะสาธุโนพันเตสังโฆอิมังสะปริวารังกัตถินะจีวรทุตสังปฏิคันหาตุปฏิฆเหตวาจะ
อิมินา อิมินา ทุตเสนะ ทศเสนะ กะทินัง กะทินัง อัฏฐารตุ อัฏฐรตุ อัมหากัง อัมหากัง ทีครตัง ทีฆรัตตัง หิตายะ หิตายะ สุขายะ สุขายะ ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ขอน้อมถวาย ผ้ากฐินจีวร ผ้ากฐินจีวร กับทั้งบริวารนนี้ กับทั้งบริวารนนี้ แด่พระสงฆ์ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์ ขอพระสงฆ์ จงรับ จงรับ ผ้ากฐินจีวร ผ้ากฐินจีวร กับทั้งบริวารนนี้ กับทั้งบริวารนนี้ ของข้าพระเจ้าทั้งหลาย ของข้าพระเจ้าทั้งหลาย ครั้นรับแล้ว ครั้นรับแล้ว จงกลานกฐิน จงกรานกฐิน ด้วยผ้านี้ ด้วยผ้านี้ เพื่อประโยชน์ เพื่อประโยชน์ และความสุข และความสุข แก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย แก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเธอญ ตลอดกาลละนานเทินนิมนต์นำผ้าทอดทำกลางระหว่างสงฆ์ทั้งสี่ไตร และเชิญตัวแทนคณะเจ้าภาพทั้งหลาย5 ท่านนำผ้าไตรทอดระหว่างสงฆ์ตามลำดับไปเจริญพรทุกท่าน หลังจากตัวแทนคณะเจ้าภาพได้นำผ้าไตรทอดท่ามกลางระหว่างสงฆ์เรียบร้อย พระสงฆ์จะได้อุปโลกรอสักกรรมเนอะศรัทธาหลังจากพระสงฆ์ได้อุปโลกผ้ากฐินเรียบร้อยก็จะเป็นการประเคนบริวารกฐินและสังฆทาน เมื่อได้ประเคนบริวารกฐินสังฆทานเรียบร้อยก่อนที่จะได้รับพรขอกราบนิมนต์ท่านพระมหานพดลสุวรรณเมธีเจ้าคณะอำเภอวังเหนือท่านจะได้กล่าวสัมโมทนียกถาอนุโมทนาขอบคุณในนามคณะสงฆ์และศรัทธาญาติโยมทุกท่านบัดนี้เราทั้งหลายตั้งใจพระสงฆ์จะได้อุปโลกผ้ากฐินขณะที่พระสงฆ์อุปโลกศรัทธาญาติโยมประนมมืออย่างตั้งใจสงบนิ่งขอเจริญพรทุกท่านกราบนิมนต์ครับผ้ากฐินทานกับผ้าอานิสงส์บริวารทั้งปวงนี้เป็นของหลวงปู่พระราชธรรมรังการที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 6 วัดบุญยวาสวิหารพระอารามหลวงหลวงปู่พระราชจินดานายกที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดลำปางวัดเจดีย์สาวรังพระอารามหลวงพระครูอภิวัตรวัฒนวิกรมผู้อำนวยการสถานีวิทยุเครือข่ายขึ้นสีขาวเพื่อชาวบัญชาเจ้าวาดวัดปากทางเจริญอำเภอเดรอจังหวัดเชียงใหม่พระครูปฏิภาณธรรมชินเจ้าวาดพระธาตุจอมพอพระครูวินิจวรการเจ้าคณะอำเภอแจ้ห่มวัดดงนั่งคีรีชัยพระศิรสุทธสิตานุรักษ์เจ้าคณะอำเภอฝางวัดพระธาตุพระบาทอุดมนำบ่อสาวาพระครูวิจารณ์พัทรกิจเจ้าคณะอำเภอสุปราบวัดบ้านจั่วพระมหานพดลสุวรรณเมธีเจ้าคณะอำเภอวังเหนือวัดบรรพตสถิตคณะสงฆ์เผยแพร่และ
ผู้จัดรายการทางสถานีวิทยุในเครือข่ายขึ้นสีขาวสถานีวิทยุ 106.50 วจร.ลำปางพร้อมด้วยญาติโยมสาธุชนทั่วไปในเขตภาคเหนือพร้อมกับศรัทธาบ้านทุ่งโป่งปัจจัยทานดีประกอบด้วยศรัทธาอุตสาหะนำมาพร้อมด้วยญาติมิตรถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้อยู่พรรษาคารท่วนไตรมาสในอาวาสนี้ก็แลผ้ากฐินทานนี้บริสุทธิ์ดุจเลื่อนลอยมาโดยหน้าภากาศแล้วและตกลงณที่ประชุมสงฆ์จะได้เฉพาะเจาะจงภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก่อนนั้นหาไม่ได้ มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่าให้พระสงฆ์เถรานุเถระทั้งปวงพร้อมกันอนุญาตให้แก่พระภิกษุรูปหนึ่งเพื่อจะกระทำกฐินภารกิจตามพระบรมพุทธานุญาตและมีพระคำอรรถาจารย์ผู้รู้พระบรมพุทธาธิบายสังวรณนาไว้ว่าภิกษุรูปใดประกอบด้วยศีลาสุตาธิคุณและมีสติปัญญาฉลาดรู้ธรรม8ประการมีบุพกิจเป็นต้นภิกษุรูปนั้นพึงสมควรเพื่อจะทำกฐินภารกิจบัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวงจะเห็นสมควรแก่พระภิกษุรูปใดจงพร้อมกันยอมอนุญาตให้แก่พระภิกษุรูปนั้นเถิดกฐินทานกับผ้าอานิสังสะบริวารทั้งปวงนี้ข้าพเจ้าพิจารณาแล้วเห็นสมควรแก่พระนวธรโชติปุญโญเป็นผู้มีสติปัญญาสามารถอาจกระทำกฐินภารกิจให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ถ้าพระภิกษุรูปใดเห็นไม่สมควรจงทักท้วงขึ้นท่ามกลางสงฆ์ถ้าเห็นสมควรแล้วไซร้จงให้สันทสัญญาสาธุการขึ้นให้พร้อมกันเถิดบัดนี้คณะสงฆ์ได้อุปโลกผ้ากฐินให้พระภิกษุรูปหนึ่งซึ่งอยู่จำพรรษาท่วนไตรมาสในวัดทุ่งโป่งแห่งนี้เป็นที่เรียบร้อยต่อไปขอเจริญพรตัวแทนศรัทธาญาติโยมเฮาทั้งหลายทุกคนเจริญพรเชิญท่านนายกประสิทธิ์จำเดิมได้ประเคนผ้าไตรขอเจริญพรท่านมหาสมชาตินิมนต์แนะนำท่านนายกประเคนผ้าไตรและบริวารกฐินเป็นต้นนี่กำเดียวก็หลังจากฮับปอนแล้วก็นิมนต์ลุกไปฮับประเคนที่ต้นปุ่นเจ้าหน้าที่เอาสังฆทานไปเลี้ยงป้อนนั้นช่วยกันกรรมการวัดเฮาเอาสังฆทานปัจจัยไปเลี้ยงตั้งไว้ก็จะได้นิมนต์พระสงฆ์และเชิญศรัทธาญาติโยมได้เข้าประเคนตามลำดับกันพระพุทธโดยเนอะกันพระพุทธปุจจานบริวารกฐินก็มีผ้าไตรกับบาทเหียกับปอละประเคน2-3อย่างให้ครบบาทผ้าไตรที่เหลือนั้นก็ตั้งไว้ตรงนั้นเดี๋ยวถ้าจบพิธีก็นิมนต์พระคุณท่านได้ไปรับประเคนคำโต๊ะปุ่นเลยกับนิมนต์ท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีเจ้าวาดวัด
ปากตังสามัคคีมนต์ฤาษีได้ประเคนกันพระพุทธขอกราบนิมนต์ครับจากนั้นสังฆทานถวายพระสงฆ์จำนวน9รูปตามลำดับขอกราบนิมนต์อาจารย์ท่านพระมหานพดลสุวรรณเมธีวัดบรรพตสถิตเจ้าคณะอำเภอวังเหนือได้ประเคนรูปที่1ขอกราบนิมนต์ครับท่านพระครูกัลยาณปราโมทย์วัดม่อนห้วยแก้วรูปที่2ท่านพระครูสิริธรรมบัณฑิตท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางวัดมิ่งเมืองมูลอำเภอเมืองลำปางขอนิมนต์ครับจากนั้นเป็นตัวแทนศรัทธาญาติโยมเฮาท่านทั้งหลายที่จะได้ประเคนตามลำดับดังต่อไปนี้เจริญพรเชิญท่านนายกประสิทธิ์จำเดิมท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลเมืองปานเจริญพรท่านรองนายกสมควรอุดหนุนท่านรองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลเมืองปานท่านผู้ใหญ่สุริยนต์อุดหนุนที่ปรึกษานายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลเมืองปานและท่านเลขาสิริมงคลจำลักษณ์ท่านเลขานายกขอเจริญพรตัวแทนของพี่น้องศรัทธาญาติโยมพ่อหลวงทรงปินตาเปี้ยตัวแทนพี่น้องศรัทธาจากเหล่ามนทาทิพย์โดยหล่อพ่อบุญธรรมเสวิกาพี่น้องศรัทธาจากวังเหนืออันนี้มากับอาจารย์ท่านมหานพดลจากวังเหนือเจริญพรได้เข้าประเคนเหลือแถมรูปจับพอดีก่อนที่จะได้รับพรนั้นเชิญทุกท่านได้ตั้งอกตั้งใจจะได้รับฟังสัมโมทนียกถาอนุโมทนาบุญต่อสมณศรัทธาและมูลศรัทธาต่อคณะสงฆ์และศรัทธาญาติโยมทุกคนกราบนิมนต์ท่านอาจารย์พระมหานพดลสุวรรณเมธีเจ้าคณะอำเภอวังเหนือท่านได้เมตตามาร่วมงานกับพวกเรากราบนิมนต์อาจารย์ได้สัมโมทนีกถาอนุโมทนาขอกราบนิมนต์ครับคารวะกันหลวงพ่อกราบคารวะหลวงพ่อพระครูสุเมธธรรมเสวีวัดม่อนฤาษีท่านอาจารย์พระครูอภิวัตรวัฒนวิกรมวัดปากทางเจริญผู้อำนวยการสถานีวิทยุเครือข่ายวิทยุคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชาอาจารย์พระครูสิริธรรมบัณฑิตวิไลผู้อำนวยการวิไลสงฆ์นครลำปางผู้อำนวยการสถานีวิทยุเพื่อการศึกษาวิไลสงฆ์นครลำปางวัดปุญญวาสวิหารพระเถรานุเถระทุกรูปที่เป็นผู้จัดรายการเครือข่ายคลื่นวิทยุเครือข่ายวิทยุสีขาวเพื่อชาวประชาขอ
เจริญพรมาอย่างคณะสัทธาสาธุชนทุกท่านที่ได้มาร่วมงานบุญงานกุศลเป็นมหาทานเป็นทานบารมีในงานกฐินสามัคคีของวัดทุ่งโป่งของเราวันนี้ก็อาจารย์พระครูอภิวัตรวัฒนวิกรมนะมาได้บอกล่วงหน้าขอพระคุณนะที่พระอาจารย์พระครูได้เกียรติแต่ได้เป็นตัวแทนพระนักจัดรายการวิทยุคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชาในวันนี้ศรัทธาสาธุชนทั้งหลายการที่เราได้มาร่วมบุญที่วัดทุ่งโป่งของเราด้วยการประสานงานของพระอาจารย์สมชาติชาตปัญโยซึ่งก็ได้เป็นลูกหลานบ้านทุ่งโป่งของเราที่นี่ได้เป็นสะพานบุญเนาะก็อยากจะเฮาศรัทธาสาธุชนวัดทุ่งโป่งได้รับรู้เบื้องหลังเนาะว่าการที่พระสงฆ์องค์ข้าเจ้าครูบาอาจารย์เจ้ามาจากต่างถิ่นต่างที่แล้วก็คณะศรัทธาสาธุชนทั้งหลายได้เสียสละเวลามาแสดงกันร่วมกันประสานมิตรรวมกิจผลิตงานที่เป็นบุญกุศลก็ได้เบื้องหลังพระอาจารย์มหาสมชาติได้เป็นลูกหลานแล้วก็ได้ทำงานจิตอาสาเอาถึงได้เครือข่ายจากหลายบ้านหลายจองดังนั้นศรัทธาสาธุชนทั้งหลายว่าเนี่ยการที่เราสักคนหนึ่งในสังคมในชุมชนของเราได้เป็นคนดีทำดีว่าจิตอาสาจิตสาธารณะการทำดีทำชั่วเนี่ยมันเหมือนกับการเฮาตะโกนใส่หน้าธรรมนะศรัทธาสาธุชนทั้งหลายเวลาเฮาตะโกนหน้าธรรมเนี่ยเฮาตะโกนไปสวัสดีครับเสียงที่จะมันสะท้อนมามันก็เป็นเสียงที่เฮาตะโกนไปตะกี้สวัสดีครับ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 แล้วมันไปใจมาครั้งเดียวมันมาหลายครั้งตรงกันข้ามถ้าเฮาตะโกนบ่ดีใส่หน้าธรรมนะทิ้งแน่ก็บะนี่นะมันก็จะปิกมาเหมือนกันนะแต่มันบะขับใส่เฮามันบะใส่เฮานะทิ้งแน่ก็บะมันไปใจบะเดียวเหมือนกันเนาะตีพลังตีศรัทธาสาธุชนได้หันวันนี้ก็อยากเอามาเป็นกรณีศึกษาเฮาทั้งหลายได้หู้ว่าการที่มีพลังนำจิตนำใจบางท่านเนี่ยบ่ได้หู้จักกับเจ้าอาวาสบางท่านก็บ่ได้หู้จักกับผู้นำชุมชนแต่ก็มีลูกหลานของเฮาคือพระอาจารย์มหาสมชาติเพิ่นก็ได้เป็นสะพานบุญแต่ถามว่ากว่าจะได้ผูกมิตรไมตรีกับเครือข่ายพระสงฆ์ก็ดีกับเครือข่ายศรัทธาสาธุชนต่างบ้านต่างจองเพิ่นก็เสียสละเนาะพระอาจารย์มหาสมชาติมีน้ำใจไปจ่วยตลอดถึงออกเสียสละความสุขส่วนตัวออกรายการวิทยุเผยแผ่ข้อคิดดีๆนี่แหละเหมือนกับเฮาตะโกนนาธรรมสวัสดีครับมันอาจจะหายไปสักครู่หนึ่งมันจะไปการทำความดีก็เหมือนกันเนาะศรัทธามันไปเจอว่าเหมือนกับเวลาเราทำในวันนี้บางคนอาจใจห้อนทำดีบ่ได้ดีก็อย่างเฮาตะโกนนาธรรมเนี่ยก็บางทีตะโกนไปจัดเหมือนกว่ามันจะปิกมานะ
ก้อยปิกมาก้องมาหาเอานะนั่นการทำความดีก็สะสมไปเนาะนั่นก็เป็นตีหน้าอนุโมทนาแล้วส่วนหนึ่งรู้สึกประทับใจตีมาตีนี่ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายก็คือเครือข่ายวิทยุสีขาวนี่ก็เป็นชุมชนของเฮาพระอาจารย์เชื่อแน่ว่าจากเดิมเป็นสังคมเล็กๆต่อไปก็จะเป็นสังคมที่ยิ่งใหญ่ได้ยิ่งใหญ่ถึงแม้จะเป็นตัวเล็กๆที่เฮาทำงานด้วยกันเนาะอย่างพระอาจารย์เนี่ยก็ได้รับโอกาสจากอาจารย์พระครูอภิวัตรสนัดปิกรมเนี่ยก็ได้เจอกันที่อำเภอวังเหนือนะไม่ใช่ญาติไม่ใช่เชื้อมีจิตเอื้อเฟื้อก็เหมือนเนื้ออาตมา ถึงเป็นญาติเป็นเชื้อถ้าไม่มีจิตใจเอื้อเฟื้อก็เหมือนเนื้อในป่าอย่างที่นักปราชญ์เพื่อนเขาคิดไว้พระอาจารย์ก็ได้ไปฉันเพลได้ปรารภโดยการแนะนำของพระอาจารย์มหาสมชาตินี่ละก็ได้ได้จากันก็มีโอกาสได้ออกคลื่นสีขาวตัวเปิ่นเนาะ แต่มันดังเหมือนนั้นเสน่ห์การหลงอะนะ เสน่ห์การหลงนี่พระอาจารย์ในฐานะเป็นประธานฝ่ายเผยแผ่ของจังหวัดลำปางก็จะได้หู้ข่าวว่าตู้เจ้าที่ไหนเป็นเก่งตู้เจ้าที่ไหนเป็นมีความสามารถเนาะโดยการนี่แหละพระอาจารย์ก็ได้เชิญจวนเปิ่นไปประชุมนี่อยากจะเล่าเบื้องหลังเนาะติศรัทธาสาธุชนทั้งหลายได้เจอพระดีเจนะพระจัดรายการนี่นะพระอาจารย์ก็ประสานงานกับเครือข่ายของวิไลสงฆ์นครลำปางโดยอย่างตัวเนาะเพราะผมมีสถานีวิทยุก็ได้นิมนต์ตู้เจ้าต่างอำเภอก็เฮาก็อยากตู้เจ้าอำเภอต่างๆในจังหวัดลำปางเนาะได้ญาติโยมทั้งหลายก็จะได้ฟังเทศน์ฟังข้อคิดอรรถรสมันเหมือนก๋วยเตี๋ยวเนาะศรัทธาสาธุชนทั้งหลายคลื่นสีขาวนี่นะพระอาจารย์ว่าก๋วยเตี๋ยวเนี่ยที่มันล้ำก็เพราะมีเครื่องปรุงหลายอย่างมีพริกเอาไว้เผ็ดเพิ่นว่ามีน้ำตาลเอาไว้หวานมีน้ำปลาเอาไว้เค็มมีบะนาวเอาไว้เปรี้ยว มีถั่วเอาไว้มันเพิ่นว่ามาหอมในถ้วยเดียวกันนะมันกลายเป็นว่ารสชาติก๋วยเตี๋ยวมันล้ำมันน่ากินเนาะธรรมะตีคลื่นสีขาวของเฮาก็ดีคลื่นของวิไลสงฆ์นครลำปางของเฮาก็ดีตีศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้ยินได้ฟังก็ครูบาอาจารย์หลายลูกหลายท่านเนาะก็เป็นตีน่ายินดีนะพระอาจารย์ถึงออกทุกครั้งถึงได้ต้องขอบคุณท่านอาจารย์พระครูอภิวัตรธนวิกรมเนี่ยเปิ่นทำคืออยู่เบื้องหลังเสียสละนะอย่างพระอาจารย์นี่เคยมีวิทยุชุมชนเหมือนกันนะศรัทธาสาธุชนทั้งหลายก็โดยภาระกากาสปะนะศรัทธายุบไปอะ ดังนั้นนับถือคลื่นที่เปิ่นมีอยู่เนาะเป็นความเสียสละอย่างสูงมากแล้วก็เป็นประโยชน์แก่ศรัทธาพวกญาติโยมทั้งหลายบ้านไทยบ้านเหนือแม่พระอาจารย์เนี่ยอยู่วังเหนือเนาะกระตึงวันเนี่ยก็เปิ่นมีกำลังจิตกำลังใจมีวิทยุทานนิ้นเนี่ยนะ โอ้จักมดอะหลวงป่อแถวเวียงปะเป้าเนี่ยนะเปิ่นจำมดอะเปิ่นได้ฟังจากเครือข่ายคลื่นสีขาวแล้วก็ยิงจากเวียงปะเป้าไปทางวังเหนือเปิ่นก็ได้ฟังนะแล้วก็พระอาจารย์ไปงานตรงไหนวัดไหนเปิ่นก็ฝากซองมานะวันนั้นก็ไปห้วยกอดก็อยากโยมไปเนี่ยวัดทุ่งโป่งอยากไปนะอันใครไปมีใครไปนำไปพระอาจารย์ไปก็ขอไปด้วยคนเนาะว่านะ พระอาจารย์ก็บอกว่าอันตู้อยู่เวียงบุญนะเนี่ยอยู่คนละตีอันฝากซองไปหน่อยนะเปิ่นกันฝากซองกันมาเนี่ยศรัทธาสาธุชนเนาะดังนั้นเฮารักษาสิ่งดีๆงามไว้
นะสิ่งเนี้ยมันก็จะเป็นหล่อเลี้ยงเพิ่นพระพุทธองค์ตรัสไว้เวลาเฮามีกลิ่นมีตาลน่ะบ่ต้องรอจัดหน้าอานิสงส์ของตาลนี่คือทันทีสุรูปตานะมีรูปงามคำว่ารูปงามเนี่ยบ่ได้หมายความว่าไปรอจัดหน้าคือมันสวยเนอะบ่ใจอย่างอันอย่างเดียวนะจัดหน้าเนี่ยเฮาบ่ต้องรอแต่ว่าคนกินคนตาลมีบุญเนี่ยสุรูปตาก็คือหูปงามนี่หมายความว่ารอยยิ้มเนาะรอยยิ้มอย่างวันเนี้ยศรัทธามานะโตตัวหา ตัวหาไหนตนนั่นเตรียมซองมาถวายยิ้มเนาะเปิ่นก็อิ่มบุญกันนี่เรียกว่าสุรูปตาสุสรตาเสียงบ่ต้องรอว่าจาดหน้าเฮาจะเสียงเพราะเสียงม่วนเวลาเฮามากินมาทานมีความเป็นมิตรคารวะต่อกันตักทายกันอย่างพระอาจารย์มาเจอครูบาอาจารย์เนี่ยมันจะได้เห็นหน้ากันนะวันนี้มาอู้กันแล้วอิ่มบุญได้กัลยาณมิตรเพิ่มกัลยาณมิตรเพิ่มหลายลูกหลายองค์เนี่ยสุรูปตาก็ลองเขาไปลองไปงานดูคอนเสิร์ตป่ะกะคิงบะฮาบะตืบตีนใส่กันตุ่มตั้มนะมันจิมหม่อนแล้วนี่เวลามีงานบุญเนี่ยเขาเรียกว่าสุรูปตารูปงามก็คือบุคลิกหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสสุสะละตาเสียงไพเราะแล้วก็สะปริวาลาสะปริวาโลเป็นเต็มไปด้วยบริวารมิตรสหายเนาะดังนั้นในส่วนเนี่ยการบุญการกุศลแล้วก็บุญที่เฮาทั้งหลายเสียสละกันมาเปิ่นบอกว่าเวลาไฟไหม้บ้านเนี่ยเฮาขนเนี่ยอย่างออกจากบ้านใดเฮาก็ใจสิ่งนั่นน่ะขนผ้าผืนวิ่งออกมาจากบ้านน่ะไฟกำลังไหม้เฮาก็ได้ผ้าผืนเดียวนะมาใจในโลกมนุษย์เปิ่นบอกว่าทรัพย์สินเงินทองจะขนย้ายไปจากโลกมนุษย์ไปสู่โลกอื่นเนี่ยโลกของวิญญาณเนี่ยก็ด้วยฐานไฟไหม้หมายความว่ามรณะภัยเนี่ยการเป็นการตายมันเผาขาดขันเฮาล่มไปแล้วอาศัยอย่างขนสมบัติของเฮาไปได้ก็คือการทำทานขนไปจากโลกนี้ไปสู่ปรโลกเฮาก็ได้กินได้ใจอันนี้เป็นอานิสงส์ของทานบารมีสำหรับงานกฐินเฮาก็ได้อนุเคราะห์สงเคราะห์พระสงฆ์องค์เนนตามพระบรมพุทธานุญาตพระสงฆ์เนี่ยมีข้อจำกัดเรื่องกินเรื่องหนุ่งห่มเรื่องชั้นเรื่องไปรวมหมู่คณะนะก็จะมีอาบัติเล็กๆน้อยๆถ้าบ่ทำตามก็พิษให้เหมาะถ้าบ่ได้รับอันนี้กฐินนะเนี่ยอย่างพระบานของเขาเนี่ยเวลานิมนต์ไปเปิ่นจะฉันเป็นวงเป็นคณะเนาะเป็นโต๊ะถ้าบ่ได้รับกฐินเนี่ยไปฉันจะอันกำได้นะพิษอาบัติให้เหมาะมันเหมือนพระป่าฉันไผ่ฉันมันฉันในบาทเปิ่นบ่ได้รับกฐินเปิ่นกับเดือดร้อนเรื่องพระวินัยแต่พระบานของเขาเนี่ยศรัทธาญาติโยมต้องอนุเคราะห์เปิ่นที่อยากให้เปิ่นได้รับกฐินเกิดเปิ่นไปบ้านไปจองไปฉันเป็นคณะเปิ่นก็จะบ่ได้พิษวินัยข้อที่สองก็คือเกิดเล่งหลีบไปไหนพระไตรบ่ครบสำรับเนี่ยกับพิษให้เหมาะนะแต่ถ้าได้รับกฐินแล้วก็มีข้อยกเว้นก็บ่ต้องพิษจะไปไหนมาไหนบางทีก็บ่ได้บอกตัวลุงตัวเอาออกจากนอกวัดไปตัวลุงตัวเอากับบ่อยู่อีกเนาะเกิดเผลอออกไปก็จะพิษให้เหมาะแต่ถ้าได้รับกฐินก็มีข้อยกเว้นบ่เป็นอย่างแล้วก็ข้อสุดท้ายก็คือมีลาภอดิเรกลาภเกิดขึ้นในอาวาสแห่งนั้นก็ได้รับสิทธิในการพิจารณาในการแบ่งปันถ้าบ่ได้รับกฐินก็สิทธิอันนี้ก็จะตกหล่นไปเนี่ยเป็นวินัยบัญญัติเกี่ยวกับการใจการอยู่วิถีชีวิตของภิกษุเฮาทั้งหลายญาติโยมก็เห็นความลำบากเห็นความยุ่งยากเห็นภัยในเรื่องของเราเนี่ยจะพิษวินัยง่ายๆเฮาก็ได้อนุเคราะห์สงเคราะห์พระสงฆ์ให้เปิ่นได้รับกฐินและรับอานิสงส์ในส่วนของญาติโยมทั้งหลายชุมชนเฮาก็ได้อานิสงส์พร้อยได้รับเรื่องความสมัครสมานสามัคคีความเสียสละรวมแรงรวมใจถ้าภาษาฝรั่งก็เรียกว่า3 ทูเนาะทูแชร์เฮาได้แบ่งปันกันนะ
ตะกี้ญาติโยมจากวังเหนือจากเชียงใหม่จากลำปางมาตั้งลงทานจากแม่เมาะถามดูแล้วหลายบ้านหลายจองนี่ทูแชร์เฉลี่ยแบ่งปันกันแบ่งเบาภาระทั้งชุมชนถุงโป่งผู้แค่ได้เห็นอกเห็นใจทุกเกตเตอร์รวมสุขรวมทุกข์กันได้หันแล้วก็จื่นอกจื่นใจอย่างตีเปิ่นในกระแสแห่งวิธีแห่งบุญนะเห็นเป็นบุญตาเจรจาเป็นบุญปากได้ร่วมอุปถัมภ์อุปถากก็เป็นบุญทางจิตทางใจแต่สุดท้ายเขาก็จะได้อานิสงส์ก็คือบริวารกฐินเนี่ยเขาก็จะได้อุปถากอุปถัมภ์ส่งเสริมพัฒนาวัดวาอารามของเขาวัดเนี่ยเขาก็ต้องทำให้เป็นแหล่งลื่นลมบ่มศีลงามให้ความรู้เชิดชูธรรมะแล้วสอนให้เขาลดละในเรื่องความบดีบงามเป็นศูนย์รวมของกิจกรรมของชุมชนก็ต้องมีสถานที่มั่นคงแล้วก็อำนวยความสะดวกแล้วก็งบประมาณของรัฐก็บ่ได้ใจฮือมาในส่วนนี้เขาพุทธบริษัทบ้านใต้บ้านเหนือก็ต้องช่วยกันเนาะศรัทธาสาธุชนทั้งหลายเอาละก็ขอในนามของคณะสงฆ์ทั้งมวลก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมนะได้ให้โอกาสได้ได้จ้ากับศรัทธาสาธุชนทั้งหลายในส่วนบุญกุศลจนนี้อิมินากตะบุญเยนะโดยบุญกุศลที่เฮาทั้งหลายได้ร่วมกันบำเพ็ญในวันนี้ก็ขอเป็นพละวะปัจจัยอุปนิสัยตามส่งให้พอพุทธบริษัททั้งสี่และมาจากทิศทั้งสี่จุตนจุคนจุคนจะอยู่ก็ขอให้มีใจจะไปก็ขอให้มีโจกมีหลาบปราบแปะสะถูจะยกย่างแห่งหนตำบลใดไก่ไก่ขอให้เป็นตีหักไข่คนหุมอันตพานชุมหมู่ไล่ขอให้ได้หลีกใหญ่หนีไก่ออกจากหมู่เฮาจุผู้จุคนนั่นจุงจักมีเตียงแต่ดีหลีแด่เตอสาธุสาธุสาธุทุกท่านได้เตรียมน้ำหยาดเด้อจะได้ฮับปอนก่อนที่จะฮับปอนขออนุญาตได้แจ้งยอดคร่าวๆยอดคร่าวๆคือยอดที่ขึ้นสีขาวเอามานี่นะแต่ย่ำเปาะศรัทธาเตื้อวันนั้นมาเทศงานศพญาติของท่านพระมหาสมชาติคืนวันนั้นยอดกันเทศก็เอาตั้งต้นเป็นกฐิน 6,580 บาทเฮาทั้งหลายเริ่มต้นจาก 6,580 บาททางวัดเหล่ามนทาทิพย์และวัดม่อนห้วยแก้วมีกฐินที่ม่อนฤาษีวันที่30 ตุลาได้รับกฐินในนามวัดเหล่ามนทาทิพย์ 30,000 บาทวัดม่อนห้วยแก้ว 30,000 บาทแล้วก็อาตมาภาพร่วมบุญส่วนหนึ่งแล้วก็วัดเหล่ามนทาทิพย์ก็ร่วมบุญอีก 10,000 บาทรวมแล้วเป็น 80,000ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายประเมินสายตานี่ญาติโยมว่าเกินหรือว่าต่ำกว่าแสนใครว่าเกินยกมือขึ้นเอาในวิหารเนี่ยถ้าวิทย์เติมเนอะหมูยกมือเนี่ยถ่ายรูปไว้ก่อนใครว่าเกินแสนยกมือขึ้นเอาถ่ายรูปอย่างยกเหลือเกินเดี๋ยวกลัวได้เติมเนาะใครว่าเกิน200,000ยกมือขึ้นอ๋อทางนอกยกนักหรือทางในเอาเป็นว่าเรามนทาขึ้นสีขาวม่อนห้วยแก้วก็ปักมาแล้วเบื้องต้น 80,000 บาทที่เหลือก็ญาติโยมเขาเปาะหอมกันขอให้สมเจตนาให้เกินแสนเนอะญาติโยมว่าเกินแสนก็ถ้าเกินสาธุดังย่ำดังเตื้อทำถึงแสนอนุโมทนาต่อไปตั้งใจปรารถนาโดยบุญโดยกุศลวันนี้ท่านพระครูวิพานสารกิจเจ้าคณะตำบลเมืองปานเจ้าวาดวัดบ้านแพะประธานสงฆ์จะได้ตั้งยาถาพระสงฆ์ทั้งนั้นจะได้คือปอนศรัทธานิมนต์ครับณบัดนี้
ยะถาวาริวังหาปุราปริปุเรนติสากะลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปะริตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรสโสยะถามณิโชติลาโสยะถาสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวันตุตรายโยสุขิธิกายุโกภวะอภิวาทนาสิสเนจังวุฒาปัจจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลังกาเลทะทันติสัพพัญญาวะทันโยเวตมาสรากาเลนะทินนางอาริเยสุจุโพเตสุตติสุวิปัสสันมนาตาสาวิปุราโหติทากินาโหตัตถิอนุโมทันติวัยยาวัจจังกะโลนติวานาเตนะทากินาโอนาเตปิปุญญาสัพพะกิโนตัสมาตเตอะปะติวานาจิตโตยันตตินังมหาภรังปุญญานิปรโรกัสสมิงปฏิตาโหติปานินันติภวตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสตาโสทิภาวันตุเตสาธุสาธุสาธุจนทุกท่านได้ตั้งจิตเป็นสมาธิสงบสักกำหนึ่งขอบคุณอนุโมทนาทุกท่านตั้งใจแผ่เมตตาตามป้อนนานไปเน้อก่อนที่จะได้กล่าวแผ่เมตตาสุมาเกี่ยวทั้งสามคนนะครับ กายนวาจายวาเจตสาวาพุทเตกุกัมมังปะกะตามายายังพุทโธปฏิกันนาตุอาจยันตังกาลันตะเลสังวริตุงวาพุทเทกายนวาจายวาเจตสาวาธัมเมกุกัมมังปะกะตามายายังธ
ธัมโมปฏิกันหาตุอาเจยันตังกาลันตะเลสังวาริตวงวะธัมเมกาเยนวาจาญาวาเจสังเคกุกัมมังปะกตามายายังสังโฆปฏิกันหาตุอาเจยันตังกาลันตะเลสังวาริตวงวะสังเคอิตังตานากัมมังนิพพานาปัจจโยโหนตัวโนนิจังอิตังสีกัมมังนิพพานาปัจจโยโหนตัวโนนิจังอิตังภาวะมังนิพพานาปัจจโยโหนตัวโนนิจาหังยังกินเจกุสาลังกาตากัมมังสัพเพหิกาเตหิกาตังปุญญังโนงานุโมสุนันโตคนโตเยเตวะอัสสามิงทาเนอาติกาตาติกาโยสัตตาโหนตัวสัพพะสัตตาสุขีอัตตานังปาลิหังมาตาปิตาสุขีตาโหนตัวตุกขาปามนจันตัวสัพเพญาติกาสุขีตาโหนตัวตุกขาปามนจันตัวสัพเพอาญาติสุขิตาโหนตัวตุกาปามนจันตัวสัพเพปิสาสัพเพสัพเพเปตาสุขิตาโหนตัวตุกาปามนจันตัวสัพเพนาคาตาสุโหนตัวตุกาปามนจันตัวสัพเพเทวาสุขิตาโหนตัวสัพเพงาจาลิโยปัสสายาสุขิตาโหนตัวตุกาปามนสัพพะสัมปตินังสามิสันตุโวอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิต่อไปลาภะนะครับอันทธานิมะยังพันเตคัจฉามาพาหุกิจจามะยังพาหุกะละนียายัสสธานิตุมเหกาลังมัญญาธาสาธุพันเตสาธุพันเตสาธุพันเตจบพิธีกลับบ้านได้กระเดียวศรัทธาที่มาตัวศรัทธาท่านพระครูกัลยาณปราโมทย์ก็ดีใครจะไปเอวพระธาตุม่อนเวียงก็เดี๋ยวรอสักกรรมเนอะเจริญพรนิมนต์ท่านนวธรอินทปัญโยผู้รักษาการเจ้าวาดวัดทุ่งโป่งผู้ดูแลวัดทุ่งโป่งได้รับประเคนบริวารกฐินทั้งลุ่มครับนิมนต์ตอนนี้ครับที่ต้นปัจจัยนิมนต์ครับท่านนวธรอินทปัญโยได้นิมนต์ไปรับประเคนบริวารกฐินเป็นต้นปัจจัยที่โต๊ะครับนิมนต์ครับพิธีกรโฆษกทั้งนอกก็เจริญพรเลยดำเนินการทั้งนอกได้จะแสดงอย่างเต็มที่ครับก็โดยความเต็มอกโดยความเต็มใจนะครับนอกของบรรดาพ่อแม่พี่น้องนะครับอาศรัทธานักศีลนักบุญเฮาทุกท่านนะครับตอนนี้ก็ต่างหักษาการแทนเจ้าวาดนะครับก็จะได้ไปหาพอกินพอตานต้นเงินนะครับที่บรรดาพ่อแม่พี่น้องนะครับอาศรัทธานักศีลนักบุญเฮานะครับได้มา
รวมนะครับในการทำบุญนะครับวันนี้ทางตุเจ้าไปฮับแล้วเนอะครับต้นเงินของบรรดาพ่อแม่พี่น้องเนาะครับตอนนี้การสำรับนะครับในการพิธีในร้านการตั้งในนะครับก็เป็นอันเสร็จสัดเรียบร้อยนะครับเนาะถ้าโอกาสนี้ขอกราบขอบพระคุณนะครับเนาะกับทางท่านพระคุณเจ้านะครับท่านพระเถระนุเถระนะครับหลวงพ่อที่เดินทางมาร่วมนะครับในการถอดกฐินวันนี้นะครับเนาะหลายผู้หลายท่านหลายรูปหลายองค์นะครับตลอดถึงบรรดาพี่น้องสถานะครับเนาะที่ได้ติดตามลำตัวนะครับท่านพระสงฆ์องค์เจ้ามาวันนี้นะครับเนาะก็มาการหลายที่หลายตั้งหลายบ้านหลายจองหลายตำบลหลายอำเภอนะครับตลอดถึงหลายจังหวัดนะครับที่ได้มาร่วมในการทำบุญอนุโมทนากฐินในวันนี้นะครับเนาะตอนนี้พิธีการในอย่างต่างๆก็เป็นอันเสร็จสัดเรียบร้อยนะครับเนาะก็ขอขอบคุณกับบรรดาพี่น้องนะครับสถานักศิลป์นักบุญเอาทุกท่านนะครับในโอกาสนี้ก็ขออ้างเอาคุณของพระพุทธเจ้านะครับเนาะอ้างเอาคุณของพระสัทธรรมเจ้าอ้างเอาคุณของพระสังฆเจ้านะครับเนาะจงมาเป็นลมเงาพิทักษ์ขอเทวดาอินทราพระลักษมเด็จเจ้าสากลศักดิ์สิทธิ์ต่อทุกสุขทุกแห่งหนตัวทางสากลที่พบโลกลานะครับอายุวันโนสุขโขเจิดจาพระละเก่งกาแข็งแรงสัตว์หูโมมิดเนาะจะได้คิดกำแหงเหมือนมีกำแพงลิกเพชรมาป้องกับก็ขอขอบคุณนะครับเนาะกับตามคุณบุญยศิษย์นะครับเนาะพระยาคบุตรนะครับเนาะในฐานะที่เป็นลูกของท่านสสนะครับกับท่านสสวสิทธิ์นะครับเนาะพระยาคบุตรนะครับวันนี้มีอย่างที่จะมีอย่างที่จะได้ช่วยกันเก็บต้นเงินต้นทองอย่างต่างๆนะครับเนาะก็ช่วยกันนะครับตอนนี้ภารกิจอย่างต่างๆที่เราได้ทำพิธีในการทำบุญวันนี้ก็เป็นอันเสร็จสัดเรียบร้อยนะครับตอนนี้เพิ่งกำลังลุ้นกันอยู่ กว่าจะขึ้น 200,000 ก้อยนะครับเนาะทางพระคุณเจ้าบอกว่าวันนี้จะขึ้น 200,000 ก้อยกำลังล้อลุ้นกันอยู่นะครับแล้วก็ช่วยกันกำนะครับเด้อกับบรรดาพี่น้อง3ยี่กับตอนนี้โมดิพอนมาตะกี้ต้องลงของโมเนาะ ตอนนี้ตั้งแม่บ้านเปิดมีพัดซิวนะครับเนาะมีพัดซิวนะครับเนาะกับบรรดาพ่อแม่พี่น้องคิดที่ไหนเนาะ ก็คิดที่ไหนดีในห้องครัวแหละท่านอาจารย์วันใหม่เดี๋ยวจะมีของฝากอยู่เนอะเดี๋ยวรอกับเอาของฝากนี่ครับลูกหลานมาลูกปะลูกหลานพี่น้องบ้านพี่แม่เดี๋ยวก่อนแม่เดี๋ยวมีของฝากอยู่นี่เอามานี่ชุดหนึ่งของฝากมาทางเพศเนอะเดี๋ยวจะมีของฝากหน่อยมอบเดี๋ยวจังซอบันกิวล่ะบันกิวเดี๋ยวท่านอาจารย์มิจังซอยอมที่จะไปโจยท่านอาจารย์ท่านเอกาลงเนอะมาดิของที่อาจารย์เตรียมไว้แม่โคออกมาเลยเนอะเข้าที่จะฝากไว้วังเหนือใส่อันข้าวหลามเอามาเลยเอามาอาจารย์วันใหม่เดี๋ยวเอาเข้าเขาจะฝากเข้าไปใส่ข้าวหลามเป็นพักเอาขึ้นมาเลยเนอะพี่น้องฟังไปเด้อเนอะเดี๋ยวจะฝากของงานที่จะเอาฝากญาติโยมเนอะเอาขึ้นมาบนเพลเลยเอาไปมาที่หน้าประตูวัดให้เปิดยิบเอาเลยเนอะจะมีอาหารคลีนเป็นพักผลไม้อย่างต่างๆเนอะไอ้แม่มาเพ่น้ำหวานน้ำปลามาเพ่ซอเจ้าแจ้วฟังเสียงซอหนูแล้วทุกท่านอย่าได้หมุนอาจารย์วันไปแจกกัน มาลูกมาเลยเอาพักมาให้เลยบอกเขาช่วยกันคนมาให้มาแล้วแจกไปเลยเสียงนี้เป็นเอาตั้งโต๊ะเล่นสิไม่ใช่จังไฟเสียงเอานี่เอาให้เปิดยิ้มเอาบ้านใดอีแม่มาเอาพักอีแม่ตัวจ้างซอน้อยอยู่มันโต๊ะสแกงวันพี่เจ้าแฟนๆเจ้าอา
ไข่ทับตอนปอดเม็ดตาย ยกเอาไปคนละชุดคนละชุดดีไหมเอา เดี๋ยว เอา จะ ไป มาซอยท้องตุยบัวอาย โอ้ท่านครับนี่เอาละถวายซองไอ้แม่จะเอาอย่าง พี่ เอาวางโต๊ะบน ให้ ให้หน่อย ละก่อนละอ่อน วางโต๊ะ น้อย ไว้ เอาปาด วางโต๊ะอันนี้ออกไป สาย เอา จ้ ไป อยเซิร์ฟ เอาวาง เก่า เอาวาง ตัว เลย กา เอา ผม วาง นี่ เลย จะแน่ ไอ้เปียวมาวางโต๊ะให้เปิดจะเอาอย่างยิบเอาเลยเนาะเอาเข้ามือเอาให้อาจารย์ร้อนไม้แจกปอเอาไปตัวจริงเอาไปใส่ข้าวหลามเข้าห้องอ่ะ ของครูตั้งหลาย เอาแจกกั เพิ่ น น ไป ก็กึดใจได้ อา เปิ้ จาร น ย์ ก็ไปซ้อไซ โอ้ แล้วเอามา คนอ่านบอกเนี่ย ทำจ้อย ของแจกนี่เป็นเอาแจกคน เป็ อ่าน น บ ข อก อ จริง งบ่าเก่าเป็นของพื้นบ้านเจ้าไทยล้านนานาเจ้าแม่นาถ้าเฮาบ่รักษาจะสูญหายไปป่า มีของแจกเพื่อพี่น้องสถานที่มาจากในเมืองก็ดีนะครับเชียงใหม่ละปูนพะเยาก็ดีนะครับเนาะวันนี้ก็ตามพี่น้องสถาวัดตงปงนะครับวันนี้เป็นพักใหม่ใส่เครือนะครับอย่าแจกเนื้อหรอกเดี๋ยวเนอะมีเขาไม่อยากแจก ต้อง หรอก ไปนี่ไว้ให้ลูกเปิ้นแปลงถูกไว้ให้หลานคือเฮาได้สืบสารไปแถวหลานแถวลูก ไปดูถูกคนเฮาสิบ่ฮู้หนังสือที่ตีนที่มือปันยังแต่งไว้ ใจเย็นๆนะพี่น้องเขาใจเย็นๆเนาะโบติเก็บกับเก็บเข้าไปนะครับ บอกว่าของ เก็บเข้าไปทางไหน บอกว่าของใจต้นหมากลากไม้เครื่องใจไม้ซอยเป็นภูมิปัญญาของโบราณมาเก่าเพื่อนปลูกคือเฮาได้พอได้ปอย ดอกก่อขยับนะครับดอกก่อขยับหลอดกันนะครับวันนี้ต้นเงินเข้าไปเนาะมันจะขับแคบเนาะสำหรับพี่น้องเขาก็เจอกันวันละใบแจกวันละมือเนาะ บนหักจารี นะครับเนาะ บางทีบางพี่น้องนะครับที่เปิดมาวันนี้ก็อาจจะให้โหดยักหยอดวันนี้ตัว เป็นสมบัติมรดกของเก่าของเดิมบ้านเมืองบาเดียวกำลังจะเดินไอ้พวกลักเกินเอามาเสริมมาแต่ง ศิลปะปืนบ้านคงบ่มีวันสูญหาย ถ้าพี่น้องตั้งหลายช่วยกันรักษาไว้ เก็บมาเลยนะครับดอกที่มันอยู่หันนะครับ ไปขอภาคอีสานวันนี้หมอลำไว้ไปขอตามภาคใต้มีหนังตะลุงจุงจริงขึ้นมาภาคกลางแสนสนุกพื้นเพลงมีตึงเสียงเพลงลูกทุ่งสตริงฟังแล้วม่วนลำม่วนเหลือขึ้นมาภาคเหนือมีเสียงซ้อเสียงปี จะได้กับเก็บเข้าไปก่อนต่อเดี๋ยวก็ว่า อันนี้เราเล่าว่าธนาทานไทยเจนปู่ย่าตายายเป็นสืบไว้ดังอีสืบตามาทุกวันเดียวนี้คือเจ้าน้องเจ้าพี่ได้ฟังกันม่วนขนาด จากซ้อน้อย นอนนายเขาจะไปละวัฒนธรรมไทยเจนปู่ย่าตายายเป็นคนช้างคนกรุงการงานบ่เดียวซอตึงบ่มีกาดนตรีขาขาวล้อนงอนลูกจะโชว์สะดือขึ้นเต้นร้องมานุ่งเกี่ยวกอมสั้นเปียงเจ้าค่ะอันนี้บ่ใจของแต่ก่อนมันเป็นของละอ่อนยุคพัฒนานาเจ้าแม่นาเขาได้พัฒนาตามมารุ่นละอ่อน สมัยตะก่อนบัดช่อขาอวดไผ่นุ่งสินการคอควายนุ่งเสื้อดำมอหอมไปรุ่นบ่เดียวเขาใจฮ้อนเศรษฐกิจเดือดร้อนหายังต้องเลี้ยงปลาน้อนายตัวน้องที่จ้าบ่ได้ว่าให้ไผ่มันมาตามสมัยห้องละอ่อนวายรุ่นอีพ่ออีแม่เพิ่นเมาค่าเนี่ยการบ่ได้สอนลูกหลานเขาก็เลยบ่ฮู้เสยตะปับบ่มีเวลามานั่งจานั่งอู้เขาก็เลยบ่ฮู้เรื่องน้ำคำคำสอนตื่นเจ้ามาได้มือถือคนเครื่องป่อสอนแม่เขาก็มาทำงอน เล่นเกมพับจีปอลืมกินเข้าตอนเกม ROV แน่นอนเข้าตอนปอบอยากพ่อแม่เนี่ยกา
ใจฟังกำพ่อแม่ห้องอีพ่ออีแม่ถ้าเปิ้นสั่งเปิ้นสอนตัวจะไปจองหองตอกตาอยู่มาตั้งวันก็จะเหมือนที่บ้านดูพ่อแม่แต่ว่าบ่ได้อยู่ได้กินหาเงินมาเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าบุดก็ไปต่างน้ำบุดก็ไปต่างดินพ่อแม่มองหิหาเงินทองถ้าเปิ้นสั่งเปิ้นสอนตัวค่อยเอาใจใส่ตุกขะตุกคงตุกในโลกสงสารตุกเวียกตุกการเขากระป้อทนได้ตุกบ่มีกินตุกบ่มีใจนี่มันอดบ่ได้ต้องซ้อมาหาใจแถมกำหนูเลยตัดสินใจเป็นจังซ้อนั่งถามก่อนจะได้รางวัลจากอีป้ออีแม่น้องเวทีไปเฮียนซอต่อตะเมินแต่ว่าบังเอิญเกิดโควิดโรคร้ายหนูกัดก็อยู่แม่แตงมาต้องสแกงบ่ได้แม่พรก็โทรไปว่าใจเย็นๆลูกเคยพอเปิ้นประกาศบอกว่ามาได้แล้วน้องไปฉี่ก็มาแอวบ้านต้องสแกงจ้าโดยมาบ้านแม่พรก็สอนหนูเลยแต่เมื่อยังบ่เคยก็เลยสอบบ่คล่องหนูปิกมาเห็นโซกับแม่พรเมืองปานไประบำซอนยังบ่ถูกต้องจำซอนหนูก็ซอเปิ้นจำฟ้อนหนูก็ฟ้อนจะแปลงแขนอ่อนๆถ้าว่ามีแบงกี้จักไว้หาไหนช่วยให้ได้ใจหนูพ่อเปิ้นมีความรอบคอบและมีความรอบตัวชีวิตครอบครัวเปิ้นจึงบ่เดือดร้อนบอกเคยเหินเรื่องนุ่งเรื่องย่องอยู่กันอย่างพี่น้องบ่ถือยศถือทาเปิ้นหู้จักการกินการอยู่ชีวิตเปิ้นสู้มาด้วยภูมิปัญญานาเจ้าแม่นาเป็นให้เป็นนาบอกเป็นปันเป็นปันคนมาเดียวมีกะเฮียนหนังสือมีตีนมีมือคนละสองข้างบ่มีความอดทนเปรียบเหมือนคนขี้ค้านเนี่ยยังก็บ่จ้างเขาเอาตังค์เป็นใหญ่เป็นม้วนบ่ต้องไปอู้เรื่องให้เรื่องส่วนไถนาปั้นหลวงซื้อรถมาขี่เข้ามานึกถึงภาพอดีตความหลังมันยังมาไกลกันคนละภาคฟ้า มากกว่าใจคนสมัยไปนะมีแต่คนกล้าคนเก่งบ่มีคุณบ่ตกตึงบ่หูเฮียนหัวไปยกยอคนชั่วหาว่าเป็นคนดีนี่เจ้าแม่นี่ขันแก้วแสนดีหาว่าเป็นคนหัวแล้วจะได้รับแต่ความผิดหวังตามที่ได้หันมาแล้วสลวดบางคนกลับไปเชื่อเจ้าหมู่เจ้าพวกมีแต่ยุยงเรือไปลงทำชั่วมัวเมาบ่เดี๋ยววนฉลาดกลายเป็นคนโง่เขาของนี้บ้านเฮาบ่ดูแล้วใจใสวิถีชีวิตของคนโบราณเปิ้นมีคุณธรรมเปิ้นถึงมาเดือดร้อนมีอะยังมาช่วยกันปกป้องมีความอบอ้อมและมีความเมตตาลูกมาเมื่อเจ้าไม่อุ้ยไปตามเฮาส่วนป้าอุ้ยออกไปปั้นคันนาเลี้ยงควายเอาไว้ไหนาเลี้ยงหมาเปิ้นก็เอาไว้เห่าฮ่องฮ่องฮ่องป้าอุ้ยข้าเจ้าปั้นเป็นคนแข็งแรงส่วนบาแตงเปิ้นยะสวนบาเตาแม่อุ้ยเอาไปให้กาดเมื่อเจ้าเลี้ยงลูกเลี้ยงเตาเปิ้นจนต่อใหญ่ขึ้นมา
ก็หวานเพื่อน้ำอ้อยต้มพักหมูน้อยเปิ้นยังเปิ่งบุญหลัวครอบครัวจะอยู่เย็นเป็นสุขมันก็อยู่ที่หัวหน้าครอบครัวนัวเจ้าแม่นัวเบิดจะดีจะชั่วก็อยู่ที่พ่อที่แม่มันเมนที่ไหนเฮาก็ช่วยกันพิษถ้าที่ไหนมันพิษเฮาก็ช่วยกันแก้เกิดที่พ่อมันมาก่อที่แม่เฮามาช่วยกันแก้หม้อบ่เกินกว่าเหตุนอนนายละอ่อนบาเดียวเป็นละอ่อนสมัยเขาเลยบอกเข้าใจไปในต่างที่ถูกช่วยกันอนุรักษ์ช่วยกันรักษาของพื้นบ้านล้านนาบ่ให้ได้มองต่ำก้อยเขาช่วยกันสืบสานไปเสือเล็กเสือน้อยถามป่อนานป่อน้อยถามครูบาอาจารย์ว่าของเก่าของหลังมันมีอะไรอย่างท่องเขาเป็นละอ่อนต้องถือวัฒนธรรมเขาบ่ดีละหีบของเก่าโบราณประเพณีดีงามช่วยกันสานต่ออย่างเสียงปีเสียงซ้อเสียงสะล้อซ้อซึ้งยิ่งฟังยิ่งซึ้งม่วนใจแต่นอขอฝากไว้ในอ้อมใจแม่ป่อลูกหลาจะบ่ท้อจะขอสานต่อสืบไปขอเพียงสักแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจไปซอที่ไหนเมื่อกำลังใจมาดูห้องน้องไปที่ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่กดแชร์กดไลค์คือจังซอน้อยเพื่อหนูมีแรงใจได้เฮียซอเฮียนจ้อยเพื่อที่ละอ่อนน้อยหนูขอมาสื่อสารศิลปะปืนบ้านเพื่อได้อยู่ต่อหนูขอเป็นจังซอเหมือนแม่อำพรเมืองปานแต่พี่จังซอมีมาเมื่อนานจะโบราณโบราณเจนขอวุ้ยแม่หมอนหนูขอจันจวนพ่อแม่พี่น้องผู้คนและพี่ๆเยาวชนมาช่วยกันสืบสอนเชิญชวนนักเรียนเพื่อนของน้องมาช่วยกันสืบสอนเสียงซอเสียงปีมีมาเมินและผู้ใหญ่ใจดีได้ช่วยกันส่งเสริมมาช่วยกันต่อเติมผู้หนูได้เดินต่อสตังค์พ่อแม่ฮือตึงบ่เอาซื้อกินจะเอาไปจอมออมสินถ้าปิดบ้านหนูนี่บ่ใจน้องน้ำฟ้าหนูจะซับปาลีน้ำฟ้าหนูนี้มาดีอกดีใจหนูเป็นจังซอของผู้หมอกห่างเก่าบ่ใจจะเล่าควันตัวเก่านอนนายเจ้าแม่นายจะว่าเอาเต้าไปขายได้20 บาทหนูขอยกมือไหว้และหนูขอไปมือสาป้าแม่ฮือมาหนูตึง20 บาทกระตังใบนี้จึงบอกเอาไปจ่ายกาดจะเอาไปฝากไว้หยิบที่ดอกแต่น้องมันเอามาปั่นหนูยังบ่ตันได้ขอขวัญจังซอจากพ่อเลี้ยงใหญ่9 บาทก่อตา50 บาทกับพ่อจ่ายแม่แจ้วหักไปขายยังบ่ได้เต้านี้พ่อแม่เอามาปั่นให้หมูจังซอจังปีไอ้ม้อยผมนี่ขอไว้ทุกศอกจุดแชร์ผมเป็นจังซอฮัดใหม่ก็เหมือนกับไก่ฮะแปลได้เท่าไรหมูก็ใจแทกถึงว่าใจใบแดงฝีมือกับปอสาดแม่ของเจ้าบักปอทุกใจแต่น้องมันซอหับจ้างมันบ่จ้างใจหัวกระหมอกบัวใต้น้ำอาศัยหน้าดานล่นตัวก้นเปิ้นกำลุงขอยกมือไหว้กราบขอบพระคุณทุกท่านใจบุญโจกสตังค์มายืน
ใจซื่อเปิ้นตึงจะฮือเฮาเพราะเปิ้นเอ็นดูและอ่อนน้อยต้องตะแกงโอ๊ตไก่แข็งแรงแสดงคือเปิ้นพอพ่อแม่บ้านนี้เปิ้นเป็นคนใจดีเพราะเปิ้นเป็นเศรษฐีมีเงินกันทวนนานอายมันเบกอันนี้มันตกต่ำจ้ามันบ่มีปัญญาจะหาเงินใดเหมือนเปิ้นแถมกำค่าของคนอยู่ที่ผลของงานถ้าอายบอกขยันให้ตื่นยังพอฝึกฮัดบ่เต้นจัดเวทีฟังเสียงดีๆเหมือนเปิ้นมุกมาฮ้องแงงแงงแงงเก็บปักซอยังบ่ถูกคองเดินทำนองซอยังบ่เป็นพอจ้างซอใหม่บ่ได้อัดค่ารถเหมือนคนกินหาหมูกันกับข้าวเย็นเน้นเจ้าแม่เน้นเจ้าว่าโอนก็บ่เป็นเจ้าว่าเห็นก็บ่ใจใครจะปั่นจะยื่นก็บ่ต้องเกรงใจจะฮือกี่ใบมันก็ตึงใดไม่เศร้าเก่าๆสิเหลือกินเหลือใจคือด้วยน้ำใจผมขอไว้ขอกราบปั่นฮือจ้างซอก็บ่ต้องเสียดายไปแอวคาราโอเกะเสียงนักเหลือนี่ก่อนจังซอปลอดใจจับไปฟังมันยังเปิ้นจกบ่ทันไปฟันศูนย์แมงร้อยขอตัวปลอดใจจับไปฟังใจน้อยเป็นจังซอคนน้อยเปิ้นไปกลัวยังหาเปิ้นกำลังตึดว่าจะฮือใครก่อนใจเย็นๆกู้ท่องมันบ่เสียเวลานาเจ้าแม่นาจังซอบ่ได้หาควายนาบ่ได้เจ้าจังซอละอ่อนน้อยไผบ่ให้นิยมว่าจะคารมบ่เหมือนจังซอเก่ากะขึ้นนั่งถามสัญญาณที่เข้ากับซอกะเบาเพราะมันกึดบ่ออกเต้าได้ตั้งเก้ากะมาลืมตั้งปลายกะมองมาใส่เหมือนคอมพิวเตอร์ถ้ามีโอกาสหน้าทางโรงเรียนปิดเทอมแล้วหนูจะมาต่อเติมให้เขาให้ดีกว่านี้ นี่แบบความตั้งใจของน้องเฟรชชี่ขอป้าแม่น้องพี่จะไปฟังลืมหนูปิ๊กมาอยู่บ้านต้งสแกงวอนไม่รักแฟนๆป้าแม่ตาเอ็นดูถ้าหนูสักนิดโปรดได้คิดมุสุน้องปิยาลาดคำสุบุญละหนูจะมาสานต่อเธอสิรับป้าปืนบานเธอได้อยู่กู้เมืองเหนือเป็นจ้อยซ้อเขาเพื่อบ่ให้ได้เสียยี่ห้อหนูจะฮัดเพียงไปตึงว่าได้ยอดเท่ากับเพียงพี่น้องแม่ป้อให้ช่วยกันเสริมส่งทางการทหารน้องเป็นที่ขึ้นสอบนผ่านจะตบมือรังน้องวันหนูพ่อถ้าเปิดจ้างต่อฟ้อนหรือฟ้อนจนแขนฮักดีแล้วมึงเก็บฮักไปขายกันมั่วเมื่อเจ้า ฟ้อนอยู่บนเวทีนี่มันบ่มีไผเล่าหมู่คนแก่คนเฒ่าไผก็ฮู้ก็หันมาเชื่อมึงลองไปฟ้อนกับป่าหมู่คนแก่คนเฒ่าเพิ่นจะลุ่มกันจังกำเจ้าแม่กำมึงฟ้อนดังๆอย่าได้ทำบ่ายเบียงมุดถ้ากลัวไปแห้งมึงจะเสี่ยงก้นพอเตอะพอเลี้ยงแม่เลี้ยงเปิ้นตึงจะกลัวเสี่ยงเปิ้นตึงจะโจกใจต่อนายเต้นอยู่บนเวทีนี่มันบ่มีพี่ไทยไปเต้นกับปอดจ่ายน้ำมันอันตรายน่าเกลียดไปหากินตั้งอื่นข้อมูกกะซ้ำบ่ปอมาหากินตั้งซอกะเจ็บคอเจ็นลำตระกูลเฮาบ่เลิกจำเป็นเพราะขับจ้างรายได้ก็ต่ำมาวิทย์ว่าขาดเกิน
ได้ลูกกินป้าเลี้ยงแม่เลี้ยงเฮายังมาใจหินยังป้อบ่เผื่อยังป้อบ่พายแม่จ๋าแม่ก็ลองนับพอกลูกว่าเป็นจังโซกะตึงไม่ยิ่งป้อใจนานเข้ามันก็จะซ้อนน้อยยิ่งใจกะตึงห้าตึงสี่ตั้งสิบตั้งสาวเศษอยู่นอกกระเป๋าเปิ้นเอามาเฮือเฮาเปิ้นตึงบอกว่าเสียงพอเปิ้นเป็นป้อเลี้ยงแม่เลี้ยงเปิ้นตึงบอกว่าเสียงเปิ้นเอาบุญขอบคุณแม่เลี้ยงที่มาช่วยอุดหนุนมาช่วยกันเป็นทุนการศึกษาฮือลูกสตางค์ป้อเลี้ยงข้าจะกาทบโตโอ้โหทำโมยตีเตียวเจ็ดลาเซยตะบกเคยกำแต่รู้ตีนมือป้อสั่นสตางค์ใบนั้นมันเป็นกาหยังแท้สตางค์นี่นักถ้าบ่จกออกใจยังมาอดได้ถ้าบ่กลัวออกหาหน้าเจ้าแม่นาซื้อกินเหล้ากินยาเสียงนับเดี๋ยวนี้ก่อนของกินบ่มักบ่จ้างครับจำของกินบ่ล้ำบ่จ้างกำปอนเปิ้นจะซอก็จะซอเปิ้นเป่าฟ้อนก็จะฟ้อนจะแปลงแทนอ่อนๆถ้าว่ามีแบกี้แต่นะท่านใจบุญให้ทุนการศึกษาน้องมันมีดีนะผมขอไว้ขอกราบหันสตางค์ใบแดงมากายหน้ากายตาน้ำลายน้องน้ำฟ้ามันยังมาลูกโยเต้ยแป๊บแป๊บมุนมีบ่ตายก็แรงมีกรรมสักร้อยน้ำฟ้าละอ่อนน้อยตึงบ่ซื้อกินยังจะเก็บไว้ปูจาบนหิ้งพระเจ้าลูกมาเมื่อเจ้าน้องจะไว้ตึงวันกรรมเจ้าแม่กรรมน้องตึงบ่เอาปานเมื่อหมูจังกินเกิดมาชาติแล้วได้ตานตีนกาได้พาธนามาโซบันนี้ทุกท่านติปันรางวัลวันนี้ซื้อหวยลอตเตอรี่ก็ขอเฮอถูกรางวัลมีแต่ความสุขความสนุกสนานนอนรับฝันหวานให้กินข้าวลำกูข้าสตางค์สวัสดิ์ได้คนสาวสลึงเข้าว่าฝนตกซึ่งจะไปเมียมันป้อบ่เป้มีก็ขอบคุณจึงอีป้ออีแม่ที่เขาเพื่อเผื่อแผ่เอาสตางค์เมื่อปันถ้ามีการมีงานในวันข้างหน้าหมู่หนูลูกหลาจะไปช่วยซ้องานกำเจ้าแม่กำเป็นป้อยเป็นลางแต่งงานขึ้นบ้านใหม่ขอบคุณเน้อเจ้าที่เอาตังค์มาปันให้ถึกเป็นลูกเป็นหลานป้อใหญ่แม่ใหญ่เสียงโซเวียงละคนมีไปหับใจบอกว่าไก่ว่าไก่หนูยินดีจะมาช่วยแถมกำโทรไปติดต่อหาแม่แอมพรเมืองปานละอ่อนน้อยลูกหลานหมูหนูยินดีจะมาช่วยเอาตังค์ที่จ้างชอบ่อถ้าแปลงหน้ามองพระเวทสันดรเปิ้นยังตานแถวจ้าง ผมมาเป็นจังซออาศัยหน้าด้านขอบคุณเจนล่ำที่เปิ้นเอามาปั่นเอาตังค์ฮื้อละอ่อนเงินเหลือเงินเศษซื้อหวยซื้อเลขก็ขอให้ถูกรางวัลกำเจ้าแม่กำคนใดได้ปั่นฮื้อถูกรางวัลแจ็คพอตเป็นกำลังใจฮื้อกับจ้างซอท่านบ่ละตั้งคอจ้างซอขี้นอกยังมาดีใจอุดใบอุดวอดน้ำใจสุดยอดที่ท่านได้มาเพื่อแต่นะถ้าไผ่ฮื้อแล้วจะไปแฝงหน้างออยู่ใกล้จังซอมันจึงเปลืองสตังค์ย่อยแล้ว
ำเป็นต้องห้างถ้ามีการมีงานคือโทรไปติดต่อแม่อำพรบอกว่าไก่ไปได้แน่นอนเสียงโซเวียแล้วก็หนูยินดีจะมาจูการงานเสร็จเรียบร้อยจังสะน้อยจะลาไปสุขแสนจะอาลัยหาพ่อแม่พี่น้องกาตีมาพ่อมาฟังคือกำลังใจละอ่อนมากินหวานตาลต้มมาทำบุญด้วยกันถึงคนเฒ่าคนแก่ตีมาฮือรางวัลเอาไว้โอกาสหน้าถ้ามีการมีงานหนูจังซ้อมหมูลูกหลานหนูยินดีจะมาจู้ถึงแม้ว่าปั้นบ่หามาซ้อหมูหนูก็จะขอไปช่วยล้างถ้วยจังสะน้อยมึงปานหมูหนูยินดีจะมาช่วยมาร่วมด้วยช่วยกันเต็มที่งานบุญวันนี้หมู่หนูกราบขอบพระคุณทุกท่านที่คือทุนการศึกษาละอ่อนบอกเมื่อปลาน้ำตาก็ลู่ไหลบุญมีบ่อตายก็ลังได้มาแหมพระเสยตะปบกุดยากจังโซจะได้ลาลงทานขอป่อเจ้าแม่จันไปเล่าหน้าจากวันขอรามินรักแฟนๆพริกบันตงสะแกงเขตอำเภอเมืองปานลาป่อลาแม่ลาพี่น้องวงวานลาป่อน้อยป่อหนาลาป่ออุ้ยแม่หมดโบกมือขึ้นบายบายเป็นความหมายว่าต้องลาก่อนลาก่อนลาก่อนวันหน้าจะย้อนปิกมาเห็นใหม่นอได้เขาฝากเสียงปีเสียงโซไว้ในอ้อมใจของคนเราเราจะจากลาไปจะปัดเคาะปัดท้ายวงใยพี่น้องเฮ้ยข้ออันตรายอย่าได้มาเกี่ยวข้องข้อเจ็บอกเจ็บต้องข้อเจ็บแหลกเจ็บหลังข้อเจ็บแข้งเจ็บขาเจ็บบ้าหัวเข่าบ่ข้อโรคเกาเบาหวานความดันข้อเจ็บเกาเมาหัวข้อตามัวตาฟางข้อเจ็บเกี่ยวเจ็บกลางอย่ามาปานน้องพี่นี่สัปปะข้อสัปปะโศกสัปปะโรคสัปปะภัยอย่าได้ปิกมาใจประเทศไทยตัดนี้ข้อโควิดเขาวอดปัดออกมาเดี๋ยวนี้แม่น้องปีจึงอยู่ดีมีโจผู้คนหนูขอให้ทุกท่านจงอยู่สุขเจริญที่เบียร์หาเงินเจริญอย่างไม่มาใต้ตะปบปะจังโซละอ่อนเอามาฝากฝันไว้ขอทุกท่านจงในถูกเลขถูกหวยขอให้รวยขอให้รวยที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีขอให้รวยขอให้รวยของรอทุกคนนะเจ้างานบุญไม่มีอะไรให้มีแต่พรให้สวยๆขอทุกท่านจงร่ำรวยถูกหวยรางวัลติ๊งนั่งสัก5 ใบได้วัน30 ล้านหมอบสบายจะซุกอุ่นตุ่นใจดูตั้งใจดูตั้งใจตัวแทนเจ้าภาพหนูกราบขอบพระคุณทุกท่านที่มาทำบุญไร้สากับน้องเอาตาผู้ผามาลาดอกส้มลูกสิแม่อำพรหนูจะเอาป้อนมาปั่นทุกท่านที่มาร่วมงานบุญวันนี้น่าเตี๋ยวต้องโป่งแหมกำหนูขอคือทุกท่านจงอยู่สุขสำราญลาบได้เงินปันฝันได้เงินมือคิดเงินคือได้เงินคิดทองคือได้ทองจะนั่งจะ
ขอให้ชีวิตพบแต่ความราบรื่นมีเงินแสนเงินหมื่นติดกระเป๋าบ่ขาดตึงวันขอให้มีความสุขความสนุกสนานนอนหลับวันคือกินข้าวลำกูข้าวแม่พี่น้องตั้งใจมาทำบุญขอให้มีเงินทุนไว้เวียนหมุนจ่ายใจใส่ตะเบิกจะนั่งรถลงเรือขึ้นเหนือลงใต้ขอปลอดภัยจากอันตรายตั้งหลายหนูขอให้ทุกท่านได้มีโชคมีลาภเพื่อมีสุขภาพมีพลานามัยทุกท่านจะกึศจะหวังสิ่งใดได้ดังตั้งใจและสังขารในมันเที่ยงมีบ้านมีรถมีอนาคตสดใสมีเงินทองตั้งหลายหลายเสียงคือป้าเลี้ยงแม่เลี้ยงให้เจริญรุ่งเรืองครบเครื่องกู้ยางอันนี้เป็นกำป้อนของจังซอลูกหลานละอ่อนน้อยเมืองปานหนูขอยกมือกราบขอบคุณเจ้า เจ้ามาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะเจ้าเนาะแล้วน้องก็ได้ซ้อนถึงบทสุดท้ายนะเจ้ากราบนมัสการขอบคุณพระอาจารย์สมชาติชาตปัญโยนังนาคนะเจ้าที่ได้ให้โอกาสลูกหลานนะเจ้ามารักษาขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมปืนบ้านประเภทจ้อยซอไว้นะเจ้าก็ขอกราบขอบคุณเอาน้องลูกเอากราบนมัสการพระอาจารย์งามๆมาลูกน้อม เรียนเชิญท่านผู้ใหญ่ฟองคำลาบมากมานอกเพกรรมศรัทธาญาติโยมอีปอยอีแม่ที่อยู่ที่นี่เนาะตอนนี้เนาะลูกหลานที่จังซอเวียงละกอนลูกหลานละอ่อนน้อยของเขาวันนี้ความจริงเปิดโรงเรียนเปิดแล้วแต่ว่าขอเถอะขาดโรงเรียนวันเพื่อตุลุง คนเฒ่าคนแก่ใครฟังซอลูกหลานซึ่งฝึกซอโดยแม่ครูอัมพรนี่นะแม่ช่วง2-3 เดือนก่อนลูกเต้าลูกบ่ได้เปิ้นบอกค่อยสบายจะไปใดบ่ได้บอกฮู้อาจารย์นี่นะก็เลยว่าเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวไก่หมอบก็ฮื้อกำลังใจเปิ้นความที่เปิ้นเป็นคนที่ตั้งใจอนุรักษ์สืบสานให้ลูกหลานได้ฮัดจ้อยฮัดซอละออนโมนี้บ่ใจเฮียนเก่งนะบ่ใจค้นพญาหม้ออย่างแต่ว่าเปิ้นเอามาฝึกฝนจนสามารถเป็นละออนที่สามารถซอได้ไปออกงานวันนั้นไปสันปะตึงได้มาหลายเนาะแบ่งกันยิ้มนะได้มา10,000 ปลายโลมาบ้านเฮาบ่ถึง10,000มาเป็นอย่างเนาะบ่ใจไก่เนาะไปว่าอันว่าอีมานี่ก็อยากจะช่วยแล้วก็อาจารย์ก็ร่วมทำบุญโดยแล้วก็ประเดี๋ยวนี้นะเขาใครซื้อฝากอีแม่กูคนแต่เขามีตังอันนี้ถุง30แล้วคัดอย่างดีนะนุ่มหอมถุงละ30 3 ถุง100โอ้339นะเอา3 ถุง100ตะกี้ถามถุง30นะอันนี้จะลดราคาเหลือ3 ถุง100อีแม่เอากี่ถุง ถ้าผ่านได้จะเอามานี่เขาไปซื้อฮื้อเนาะตอนนี้จะให้ท่านผู้ใหญ่มอบรางวัลให้กับแม่ครูพร้อมกับลูกหลานเนอะบรรนักบรรณาอะไรอย่างแต่ว่าก็คงจะทำให้ลูกหลานได้มีกำลังใจต่อไปมีการมีงานจะเอามาเรื่อยๆเนาะวันหน้าถ้าเป็นสาวจะม่วนปันได้โมอียังม่วนแล้วเอามอบเลยเอาลูกมาฮับด้วยกันมาฮับด้วยกันลูกสาวมาฮับช่างภาพอยู่ไหนประกูลมาถ่ายใกล้ๆเพ่ประกูลมาถ่ายใกล้ๆเพ่มอบรางวัลเนอะพี่น้องมัวเฮาเดี๋ยวมาช่วยกันย้ายตู้ลำโพงให้ลงลุ่มครับเนอะถ่ายรูปก่อนลูกถ่ายรูปเข้าแถวกันอยู่ฮั่นมอบทุนเฮเนอร์มอบเป็นทุนการศึกษาท่านผู้ใหญ่จะควักเปาะแหมก็ได้นะแม่เข้ามาแม่ถอยหน่อยเข้ามาลูกเข้ามาเอาได้แล้วยังได้เอาเข้ามาเอาแหมกำ
สาธุสาธุขอบคุณนักสอม่วนขนาดสอม่วนขนาดเด้อขอบคุณหลายๆขอบคุณแม่ครูอันขันตั้งแห่มชุดนั่นของอันชนีการหลงบ่ได้มากับเนาะของเขาชุดเดียวเนาะขันตั้งไอ้ลักพี่นาลักมาเอาขันตั้งทิ้งอย่า ขันตั้งอันดนตรีแต่เจ้าลืมเอาไปฮื้อสาธุมาเอาไอ้ลักมาขันตั้งได้นะทุลุงปัจจุบันเล่นเหรอขันตั้งได้นะแม่ครูเลือกเอาอันนั้นของแม่ครูล่ะอันนั้นของเขาของเขามีอันบักเป้าอีแม่หมู่นั่นขันตั้งมาเอาลักโอ้เป็นวาดได้ว่าเล่นมาเร็วอันนั้นจะย้ายลงไปลุ่มเพื่อเขามาช่วยขนจิบใจพระอาจารย์เจ้านัดก็ว่าลักหนักลักสองคนนะกันสองคน มาหามไปกันเนี่ยหามเอาเนี่ยหงน่ะขันตั้งน่ะขันตั้งอันนี้ขันตั้งเราเป็นนักดนตรีเราเป็นต้องเลี้ยงไม่ครูด้วยล่ะอีแม่จะจ่ายแหมกะอันนี้มอบเพื่อกับอันตีแห่เด้อหมู่นั้นไปหาหัวหน้าวงเลยเราวงได้ก่อนก้าแล้วอีแม่เดี๋ยวจะย้ายวงลงไปทั้งหลุมนี่เหรออันหลงปุ้นก่อนท่านผู้ใหญ่แหมสองแต่เจ้าอยู่ไหนสองติดตุลงใส่ไปแล้วยังไม่นะสอท้ออยู่ไหนสอท้ออยู่ไหนติด3เนี่ยตุลุงบอกว่าติด3เขียนอยู่ไว้เรียบร้อยเนาะจังเพศเรียบร้อยนะปิดแล้วเดี๋ยวเนาะศรัทธาญาติโยมตอนนี้ ก็ถ้าใดกล้องนี้กันกล้องนี้ลูกหลานนั่งอยู่นี่ก่อนลูกหลานนั่งอยู่นี่ก่อนนั่งอยู่นี่ก่อนตุลุงจะออกรายการก่อนอันนี้มันจะถ่ายทอดไปต่างประเทศปุ๊บมานี่ลูกจ่องซอละอ่อนมานั่งบนนี้ก่อนมานั่งบนนี้ก่อนใจไหมอันนั้นเก็บเลยนั้นเก็บเลยเอาละเอาบิดไปพุ่นหน่อยหรือว่าจะต้องเบาตั้งบนพุ่นนะลูกหลานเนอะจังซอน้อยเนาะวันนี้จะปิดภาพโดยจังซอน้อยเนอะเร็วลงหน่อยกะเบาให้ตัวลงหน่อยกะเสียงมันหอนไว้สถานีพุ่นเลยนะรัศธาญาติโยมเนอะวันนี้ก็เจริญสุขเจริญธรรมกับอีปอยอีแม่ตั้งแต่เจ้ากันมาแล้วฟังการถ่ายทอดสดจากทีมถ่ายทอดของวัดไฟหินซึ่งถ่ายทอดที่วัดทุ่งโป่งเป็นงานกฐินสามัคคีซึ่งตั้งครูบาอาจารย์พระนักเผยแผ่คลื่นสีข่าวเพื่อชาวประชานำโดยท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกองค์ในเครือข่ายคลื่นสีข่าววันนี้ท่านพระครูกัลยาณประโมทท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีท่านพระครูวรธรรมบรรณาถหลวงปู่พระครูปฏิภาณธรรมทินท่านพระอาจารย์มหาเสาแก้วท่านอาจารย์พระครูสิริธรรมบัณฑิตผอ.มจร.วิทยาลัยสงฆ์ท่านอาจารย์พระมหานพดลสุวรรณเมธีครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าในเครือข่ายทุกรูปทุกองค์ได้เมตตามาร่วมงานพร้อมกับคณะศรัทธาญาติโยมเท่าแก่อีป่ออีแม่ทั้งหลายที่เดินทางมาจาก8จังหวัดภาคเหนือโดยเฉพาะพี่น้องจังหวัดลำปางมากันนักกันหลายเนาะซึ่งวันนี้ได้มีน้องๆจังซอน้อยละอ่อนเวียงละกรเนาะโดยทีมงานของแม่ครูอัมพรณเมืองปานเนาะกับลูกหลานตัวน้อยๆนะได้ฝึกจ้อยฝึกซอมาเป็นเวลา 2-3 ปีแล้วบาเดียวฝีไม้ลายมือในการซอก็บักก่อนนี้พิษคีพ่องอย่างพ่องบาเดียวนี้เข้าคีมดแม่ครูร้องเพลงกับม่วนเต้นกับงามเพราะซอกับม่วนฉะนั้นศรัทธาญาติโยมอีป่ออีแม่ที่ฟังอยู่ทางบ้านอีแม่มีงานบอกปอใหญ่เท่าใดนะท่านอาจารย์เอาลูกหลานมาซอให้ได้ก่อยเนอะถ้าบอกหู้จักเบอร์โทรของแม่ครูอัมพรติดต่อมาที่อาตมาก็ได้อันนี้คือลูกหลานที่อาตมาสนับสนุนช่วยเหลืออยู่ก็จะประสานงานผ่านไปหาแม่ครูถ้าเปิ้นว่างติดวันเสาร์วันอาทิตย์นี่โอเคเลยเนาะถ้าบัดใจวันเสาร์วันอาทิตย์ก็ยังว่านะวันนี้นี่ขอโอกาสคุณครูเอาลูกหลานมาก็ยากอยู่พอสมควรแต่ว่าสุดท้ายก็ได้มาต้องขอบคุณแม่ครูกับลูกหลานจังซอน้อยเนอะ
วันหนาจะเอาไปซอเจียงใหม่เจียงไฮ้หลับปูนพุ่นนะไปก่อนรักษาวัฒนธรรมประเพณีหนูบ่ได้ทำเพื่อตัวเก่าคนเดียวนะทำเพื่อคนทั้งประเทศทำเพื่อคนทั้งโลกเพราะอันนี้เป็นศิลปะเป็นภูมิปัญญาของคนเหนือเฮามันม่วนเปิ่นฟังคนเฒ่าคนแก่วันนี้ถ้าบ่มีหลายสิ่งหลายอย่างสูนกันเปิ้นจะจุ่มกันอยู่นี่หมดอะลูกแต่ว่ามันสูนกันเนาะสูนอ่านมีแผ่วพี่น้องจากเผ่าไตเพิ่นมาแต่เจ้าเนาะบ่เป็นอย่างวันหน้าเขาจะต้อมถ้าขึ้นกุฏิใหม่ตุลุงแหมเตียก่อนเนาะขอบคุณแม่ครัวอำพรและน้องๆจังซอน้อยก็ขอลารายการจากศรัทธาญาติโยมทุกท่านขออำนวยพรให้ศรัทธาอีพ่ออีแม่เฒ่าแก่ที่ฟังอยู่ทางบ้านและที่อยู่ที่นี่ทุกท่านทุกคนได้บุญได้กุศลของกฐินทานเหมือนกันกุโกโกพลจัตตารโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังนิพพานังปรมังสุขัง